ถึงแม่เราจะตกนรกเราเป็นลูกก็ช่วยแม่ขึ้นจากนรกได้ด้วยกรรมฐานเพราะกรรมฐานเป็นบุญสูงสุดในพระพุทธศาสนาถ้าเช่นนั้นดิฉันจะลางานมาเข้ากรรมฐานค่ะดีมากโยมอาตมาขออนุโมทนาไม่มีอะไรดีเท่ากรรมฐานแล้วขอให้ช่วยแม่ได้สำเร็จนะท่านรู้ว่ามารดาของอุบาสิกาผู้นี้กำลังรับกรรมอยู่ในนรกเพราะตายขณะจิตมีโทสะคือโกรธฝูงมดที่มารุมกัดนางถ้อยคำของท่านพระครูทำให้สตรีวัย40 เศษรู้สึกสบายใจขึ้นหล่อนตั้งใจว่าจะปฏิบัติอย่างเคร่งครัดที่สุดเพื่อจะได้อุทิศส่วนกุศลผลบุญไปให้มารดาจะขออโหสิกรรมต่อมดที่มารดาได้ล้างผลาญชีวิตของพวกเขาเพราะความเห็นผิดตัวหล่อนเองก็ได้ฆ่ามดมามากมายไม่แพ้มารดาเช่นกันกระนั้นหล่อนก็ยังโชคดีกว่าตรงที่ได้มีโอกาสมาเข้ากรรมฐานและสามารถรู้ด้วยตนเองว่าการกระทำดังกล่าวเป็นบาปหล่อนจึงเลิกฆ่ามดตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาหลวงพ่อคะแล้วดิฉันจะต้องตกนรกไหมคะหล่อนถามเพราะรู้สึกกลัวว่าจะเป็นเช่นมารดาถ้าโยมปฏิบัติกรรมฐานแล้วขออโหสิกรรมแผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศลไปให้พวกเขาโยมก็ไม่ต้องตกนรกเพราะได้ใช้หนี้ใช้สินกันหมดแล้วอย่าลืมว่าหนี้เวรหนี้กรรมต้องใช้ด้วยกรรมฐานเท่านั้นจะใช้ด้วยอย่างอื่นไม่ได้เช่นโยมจะทำบุญเป็นล้านหรือทอดผ้าป่าทอดกฐินเป็น100 ครั้งก็ไม่สามารถใช้หนี้เวรหนี้กรรมได้อาตมาถึงสอนให้ญาติโยมมาเข้ากรรมฐานเพื่อใช้หนี้กรรมไม่ใช่มาปฏิบัติกรรมฐานเพื่อตัดเวรตัดกรรมอย่างที่เข้าใจกันดูอย่างอาตมาถ้าไม่ได้ปฏิบัติกรรมฐานป่านนี้ไปใช้หนี้กรรมในเมืองนรกแล้วหลวงพ่อคะแล้วดิฉันจะทราบได้อย่างไรว่าแม่ขึ้นมาจากนรกแล้วคือดิฉันหมายความว่าเมื่อปฏิบัติครบ7 วันแล้วจะทราบได้อย่างไรว่าแม่ได้รับส่วนกุศลและขึ้นมาจากเมืองนรกได้หล่อนถามอีกเรื่องนั้นไม่ยากเลยโยมเอาเถอะแล้วโยมจะรู้เองข้อสำคัญขอให้ตั้งใจปฏิบัติก็แล้วกันต้องไม่พูดไม่คุยไม่นอนกลางวันแล้วก็ต้องทนต่อเวทนาให้ได้แล้วโยมจะรู้ได้จากเวทนานั่นแหละว่าแม่ของโยมได้รับบุญหรือไม่ได้รับเรื่องอย่างนี้เป็นปัจจัตตังคือรู้ได้เฉพาะตนแต่ถึงกระนั้นอาตมาก็ขอรับรองว่ากรรมฐานใช้หนี้กรรมได้จริงนอกจากอาตมาจะประสบมากับตนเองแล้วอาตมายังได้รวบรวมประสบการณ์ของคนอื่นไว้มากมายจนสามารถตั้งเป็นทฤษฎีได้ว่าการปฏิบัติกรรมฐานที่ได้ผลนั้นต้องทำให้ได้3 ข้อคือ 1. ต้องระลึกชาติได้ 2. เห็นกฎแห่งกรรมที่เราได้ทำไว้และ 3. เกิดปัญญาแก้ปัญหาชีวิตได้อาตมาจะยกตัวอย่างให้ฟังสักเรื่องหนึ่งคือเรื่องของโยมอ่อนถ้าใครไม่อยากฟังให้ยกมือขึ้นท่านสำรวจความต้องการฟังของญาติโยมเมื่อไม่มีผู้ใดยกมือท่านจึงเริ่มต้นเล่าเพราะการได้พูดได้คุยทำให้อาการคันในร่มเฝือกลดน้อยลงตอนที่อาตมายังจำพรรษาอยู่ที่วัดพรหมบุรีอาตมาก็สอนกรรมฐานบ้างตอนนั้นก็มีญาติโยมหลายคนมาฝากตัวเป็นลูกศิษย์ส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุคนแก่นะหรือครับเขาว่าคนแก่สอนยากใช่ไหมครับหลวงพ่อชายหนุ่มคนหนึ่งพูดขึ้นเลยถูกคนแก่หลายคนขว้างค้อนเข้าใส่อย่าไปเรียกคนแก่ต้องเรียกว่าสูงอายุถ้าเรียกคนแก่ฟังแล้วใจฝ่อแฝไม่กระชุ่มกระชวยใช่ไหมโยมท่านถามโยมมารดาแม่จวนยิ้มนิดๆแทนคำตอบโยมเตียงจึงต้องทำหน้าที่แทนด้วยการตอบว่าใช่จ้ะท่านอย่างฉันนี่เวลาใครเรียกคนแก่ใจมันฝ่อแฝอย่างท่านว่าแต่ถ้าเขาเรียกผู้สูงอายุก็ค่อยยังชั่วหน่อยงั้นผมก็ต้องขอโทษคุณป้าด้วยต่อไปผมจะไม่เรียกคนแก่จะเรียกว่าสูงอายุแทนชายหนุ่มขอขมาลาโทษเพราะอยากฟังเรื่องที่ท่านกำลังจะเล่าผู้สูงอายุที่สอนยากก็มีสอนง่ายก็มีแล้วแต่คนจะเหมารวมไปหมดทุกคนไม่ได้อย่างโยมอ่อนนี่แกสอนง่ายตอนแกมาปฏิบัติก็อายุ80แล้วแต่ก็ยังแข็งแรงแกตั้งใจปฏิบัติดีมากแล้วก็ได้ผลคือทำได้ครบทั้ง3 ข้อ
หมายความว่าแกระลึกชาติได้เห็นกฎแห่งกรรมและเกิดปัญญาแก้ปัญหาชีวิตได้อย่างนั้นหรือคะคนถามเป็นสาวน้อยอายุประมาณ17-18หล่อนมากับบิดามารดาเพื่อจะมากราบพระอรหันต์ตามที่หนังสือพิมพ์ประโคมข่าวถูกแล้วเจ้าหนูแกทำได้ตามนั้นจริงๆขนาดอายุ80ก็ยังได้ผลเพราะแกตั้งใจตอนนั้นหลวงพ่ออายุ20เศษแต่มีลูกศิษย์อายุคราวพ่อคราวแม่อย่างโยมอ่อนนี่อายุแก่กว่าโยมพ่อของหลวงพ่อเสียอีกตอนแกปฏิบัติใหม่ๆหลวงพ่อก็ให้แกเดินจงกรมเดิน1 ชั่วโมงนั่ง1 ชั่วโมงสลับกันแต่ปรากฏว่าแกนั่งไม่ได้เดินได้แต่นั่งไม่ได้ทำไมถึงนั่งไม่ได้คะที่จริงน่าจะเดินไม่ได้มากกว่าเพราะแกอายุมากไม่น่าจะเดินไหวสาวน้อยติงมันก็น่าจะเป็นอย่างที่หนูว่ามานั่นแหละตอนนั้นหลวงพ่อก็ยังไม่สำเร็จวิชาเห็นหนอจึงไม่รู้สาเหตุว่าทำไมแกจึงนั่งไม่ได้คือแกบอกว่าเวลานั่งแกจะปวดศีรษะมากปวดแทบระเบิดแกทนไม่ได้ต้องลืมตาพอนั่งสัก10 นาทีก็เริ่มปวดแล้วแกจึงกลัวการนั่งมากหลวงพ่อก็แก้ปัญหาด้วยการให้แกเดินอย่างเดียวแกปฏิบัติได้6 วันพอวันที่7หลวงพ่อเห็นว่าสมาธิแกดีถึงขั้นจะทนต่อเวทนาได้จึงให้แกนั่งหลังจากที่เดินจงกรมแล้วและบอกว่าให้แกอดทนต่อเวทนาแล้วจะระลึกชาติได้แกก็ปฏิบัติตามเมื่อเกิดอาการปวดแกก็กำหนดปวดหนอปวดหนอและตั้งสติสู้กับเวทนาพอความปวดขึ้นถึงขีดสุดแกก็ระลึกชาติได้ทันทีระลึกได้กี่ชาติครับชายหนุ่มคนเดิมถามเดี๋ยวก่อนอาตมาขออธิบายคำว่าระลึกชาติเสียก่อนระลึกชาติในที่นี้หมายถึงระลึกเหตุการณ์ในอดีตได้ถ้าจิตตั้งมั่นเป็นสมาธิและมีสติอยู่ตลอดเวลาจะสามารถระลึกเหตุการณ์ถอยหลังไปในอดีตได้เช่นระลึกถอยหลังไปได้20 ปี30 ปีจนถึง100 ปี1,000 ปีซึ่งถ้าถึงขั้นนี้ก็เท่ากับระลึกอดีตชาติได้ด้วยบางคนระลึกได้ทั้ง7 ชาติถ้าสมาธิดีท่านไม่บอกว่าบุคคลผู้นั้นคือท่านเองโดยไม่ต้องการอวดอุตริมนุสธรรมแล้วโยมอ่อนแกระลึกย้อนได้กี่ปีคะอุบาสิกาที่มารดาถูกมดรุมกัดเป็นผู้ถามได้62 ปีคือแกระลึกได้ว่าตอนอายุ18แกไปยิงเขาตายภาพเหตุการณ์ครั้งนั้นมันมาปรากฏในนิมิตแกก็เล่าให้อาตมาฟังว่าตอนแกเป็นหนุ่มรุ่นแกอาศัยวัดอยู่เพื่อเรียนหนังสือที่ข้างวัดมีโกดังเก็บของของคนจีนทีนี้ก็มีคนขี้ยามาขโมยของในโกดังไปขายเอาเงินไปซื้อฝิ่นสูบเจ้าของโกดังก็โกรธจึงมาจ้างแกไปยิงเอาปืนแก๊ปมาใส่มือแกด้วยแกก็ไปยิงที่ศีรษะของขี้ยาคนนั้นแล้วก็เอาปืนไปคืนเจ้าของโกดังได้ค่าจ้างมา2 บาทแค่2 บาทเองหรือคะหลวงพ่อสาวน้อยกังขา2 บาทสมัยนั้นซื้อทองหนัก2 สลึงได้เลยนะหนูถ้านับถึงตอนนี้ก็88 ปีแล้วหลวงพ่อยังไม่เกิดเลยตอนที่แกอายุ18น่ะแล้วยังไงอีกคะสาวน้อยอยากฟังต่อพอแกระลึกได้ก็ขออโหสิกรรมแล้วก็แผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศลไปให้เขาก็เกิดภาพขึ้นในนิมิตอีกว่าตาขี้ยาคนนั้นไปเกิดใหม่แล้วชื่อนายใจนามสกุลไขว่คว้าบ้านอยู่อำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพอแกออกจากกรรมฐานแกก็เล่าให้หลวงพ่อฟังหลวงพ่อก็เอาสมุดมาจดบันทึกไว้อย่างละเอียดอาการปวดศีรษะของโยมอ่อนก็หายไปพอระลึกชาติได้และใช้หนี้กรรมแล้วแกก็นั่งกรรมฐานได้ตามปกติทีนี้หลวงพ่อเป็นคนชอบวิจัยจึงชวนแกไปอำเภอเสนาเพื่อตามหานายใจก็ไปพบผู้ชายคนหนึ่งชื่อนายใจไขว่คว้าอายุ61 ปีแสดงว่าตาขี้ยาคนนั้นตายปุ๊บก็เกิดทันทีโยมอ่อนก็เล่าเรื่องที่แกยิงตาขี้ยาตายเมื่อ62 ปีที่ผ่านมาแล้วก็รู้จากกรรมฐานว่าตาขี้ยามาเกิดเป็นนายใจพร้อมทั้งขอให้นายใจอโหสิกรรมให้นายใจก็บอกว่าเขาไม่รู้เรื่องหรอกเพราะเขามาเกิดแล้ว
และจำไม่ได้ว่าก่อนมาเกิดเคยเป็นคนขี้ยาแต่ก็อโหสิกรรมให้ถ้าหากว่าโยมอ่อนไปฆ่าเขาไว้จริงนี่แหละอานิสงส์ของการเจริญพระกรรมฐานทำให้สามารถใช้หนี้กรรมได้ถ้าโยมอ่อนไม่มาปฏิบัติกรรมฐานเพื่อใช้หนี้กรรมรับรองว่าต้องไปใช้ในเมืองนรกแล้วก็ต้องใช้ทั้งเงินต้นและดอกเบี้ยถ้าในใจแกปฏิบัติกรรมฐานแกจะรู้ไหมครับว่าชาติที่แล้วแกเป็นขี้ยาและได้ไปขโมยของในโกดังข้างวัดรู้ได้แน่นอนหากปฏิบัติได้ถึงขั้นแล้วแกไม่ไปตกนรกหรือคะที่ผิดศีลข้ออทินนาทานสาวน้อยถามอันนี้หลวงพ่อไม่ทราบแต่ตามหลักกรรมแล้วคนผิดศีลต้องตกนรกแค่อาจไปตกนรกไม่นานแล้วก็ได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกเพราะกรรมดีที่แกเคยทำไว้มาให้ผลก็ได้เรื่องของกรรมมันสลับซับซ้อนนะหนูสัตว์โลกทั้งหลายเวียนว่ายอยู่ในวัฏจักรชีวิตก็ด้วยอำนาจแห่งกรรมบุรุษอายุประมาณ50เศษคลานเข้ามากราบท่านพระครูหลังจากญาติโยมหลายคนพากันลุกออกไปแต่ที่ยังนั่งปักหลักฟังท่านคุยก็มีอีกมากบุรุษนั้นกราบเบญจางคประดิษฐ์3 ครั้งและจึงกราบเรียนว่าหลวงพ่อครับพระอุปัชฌาย์ของผมถูกกองทัพมด5 กองทัพรุมกัดจนสลบอยู่ในถ้ำครับโชคดีที่ผมไปเห็นเข้าจึงอุ้มท่านส่งโรงพยาบาลมดมันกัดกินเนื้อท่านจนแดงไปทั้งร่างถ้าผมไม่บังเอิญไปพบเข้าท่านคงถูกพวกมันกัดกินจนเหลือแต่กระดูกซึ่งนั่นหมายถึงว่าท่านจะต้องมรณภาพอย่างแน่นอนพระอุปัชฌาย์ของผมท่านเป็นพระสุปฏิปันโนไม่เคยก่อกรรมทำเข็ญกับผู้ใดแต่ทำไมท่านจึงต้องมาเป็นเช่นนี้ครับหนุ่มใหญ่ถามเขาอยากรู้ว่าท่านพระครูจะรู้ตรงกับที่พระอุปัชฌาย์ของเขาเล่าให้ฟังหรือไม่หนังสือพิมพ์ลงข่าวว่าท่านเป็นพระอรหันต์ถ้าท่านรู้ก็แปลว่าท่านเป็นพระอรหันต์จริงแต่ถ้าไม่รู้ก็แปลว่าอรหันต์เก๊ท่านพระครูรู้ความคิดของบุรุษตรงหน้าว่าต้องการมาทดสอบท่านเพื่อมิให้เป็นการอวดอุตริมนุสธรรมท่านจึงบอกเขาว่าท่านมิได้เป็นพระอรหันต์อย่างที่หนังสือพิมพ์ลงข่าวถ้าเช่นนั้นหลวงพ่อคงตอบไม่ได้ใช่ไหมครับอาตมาคิดว่าตอบได้ถึงไม่เป็นพระอรหันต์ก็ตอบได้และจะตอบอย่างละเอียดเลยฟังให้ดีนะการที่อุปัชฌาย์ของโยมถูกกองทัพมดรุมกัดถึง5 กองทัพนั้นเพราะท่านเคยมีเวรมีกรรมกับพวกมันมาแต่ครั้งอดีตชาติท่านเคยเกิดเป็นแม่ทัพเอกแห่งกรุงศรีอยุธยาและมดเหล่านั้นก็เกิดเป็นทหารพม่าท่านรบชนะพม่าถึง5 ครั้งและก็ได้ฆ่าทหารพม่าไป5 กองทัพเมื่อท่านตายก็ได้ไปใช้กรรมในเมืองนรกระยะหนึ่งแล้วจึงมาเกิดเป็นมนุษย์ส่วนพวกทหารพม่าก็พากันตกนรกจากนรกก็มาเกิดเป็นมดซึ่งเป็นเดรัจฉานพวกมันจองเวรจองกรรมกับท่านจึงต้องมาใช้เวรกันแต่ท่านไม่ได้สลบหรอกนะท่านรู้ว่าเคยทำกรรมกับมดเหล่านี้ไว้จึงได้เข้าพระสมาบัติเพื่อจะได้ไม่รู้สึกเจ็บปวดขณะที่ถูกกัดและการที่โยมไปพบท่านก็เพราะโยมเคยเป็นทหารคนสนิทของท่านถ้าโยมไม่อุ้มท่านส่งโรงพยาบาลท่านก็ต้องมรณภาพเพราะถูกมดกัดกินเนื้อจนหมดเหลือแต่กระดูกจริงไหมจริงครับหนุ่มใหญ่ยอมรับเพราะท่านเล่าราวกับตาเห็นท่านเล่าเรื่องนี้ให้โยมฟังแล้วนี่นะเล่าหลังจากที่ท่านออกจากโรงพยาบาลแล้วเพียงแต่ท่านไม่ได้บอกกับโยมว่าท่านมิได้สลบแต่ท่านเข้าพระสมาบัติถ้าท่านไม่ทำเช่นนั้นก็จะทนต่อทุกขเวทนาไม่ไหวแล้วหลวงพ่อเชื่อหรือเปล่าครับว่าพวกมดมันยกกองทัพมาถึง5 กองทัพเชื่อสิก็โยมให้ชาวบ้านเอากระบุงมาโกยขนมันออกไปไม่ใช่หรือได้ตั้ง5 กระบุงใช่ไหมล่ะแล้วมดในแต่ละกระบุงก็มีสีต่างๆกันบุรุษวัยกลางคนรู้สึกกังขาว่าท่านรู้ได้อย่างไรกำลังชั่งใจอยู่ว่าจะถามดีหรือไม่ท่านก็ตอบโดยไม่ต้องให้เขาถามท่านตอบว่าอาตมารู้เพราะท่านบอกเองบอกอย่างที่อาตมาเล่ามานี่แหละท่านมาบอกหลวงพ่อเมื่อไรครับท่านจะมาได้อย่างไรตอนนี้ท่านก็ยังนอนพักอยู่ที่วัดเขากังขามากขึ้นท่านไม่จำเป็นต้องมาหรอกโยมท่านเพียงแต่โทรจิตมา
แล้วทำไมท่านถึงต้องบอกหลวงพ่อด้วยครับหรือว่าหลวงพ่อกับท่านคุ้นเคยกันมาก่อนถูกแล้วอาตมากับท่านคุ้นเคยกันมาก่อนท่านไม่จำเป็นต้องบอกว่าคุ้นเคยกันมาตั้งแต่สมัยเป็นแม่ทัพแห่งกรุงศรีอยุธยาด้วยกันประมาณกี่ปีแล้วครับเขายังคงอยากรู้จะกี่ปีอาตมาก็ไม่เคยนับเสียด้วยโยมอย่าไปสนใจเรื่องเวลาเลยนะเอาเป็นว่าอาตมารู้จักกับอดีตอุปัชฌาย์ของโยมก็แล้วกันและที่โยมต้องมาเป็นลูกศิษย์ของท่านก็เพราะโยมเคยเป็นทหารคนสนิทของท่านในชาติที่ท่านเป็นแม่ทัพชีวิตมันเวียนว่ายวกวนคนเราต้องเวียนตายเวียนเกิดหลายภพหลายชาติเป็นวัฏจักรถ้าโยมอยากศึกษาเรื่องวัฏจักรชีวิตก็ต้องปฏิบัติให้มากๆอาตมารู้นะว่าโยมเป็นนักปฏิบัติหลวงพ่อรู้ได้อย่างไรครับเขาถามอีกอาตมาก็รู้ได้จากการปฏิบัติเหมือนกันเรื่องอย่างนี้มันเป็นปัจจัตตังรู้ได้เฉพาะตนอาตมาถึงอยากบอกญาติโยมว่าให้ปฏิบัติมากๆแล้วจะรู้อะไรได้เองแต่อย่าไปอยากรู้ถ้าอยากจะไม่รู้เพราะการปฏิบัติธรรมต้องปล่อยวางดังที่พระพุทธองค์ตรัสสอนว่าสัพเพธัมมานาลังอภินิเวเสยะธรรมทั้งปวงไม่ควรยึดมั่นถือมั่นเมื่อได้สนทนากับท่านพระครูบุรุษวัยกลางคนเกิดความรู้สึกว่าเขาได้มาพบพระอรหันต์แล้วเขาเชื่อมั่นว่าพระอุปัชฌาย์ของเขาเป็นพระอรหันต์เพราะท่านสามารถโทรจิตได้และผู้ที่จะสื่อสารกันด้วยโทรจิตได้จะต้องเป็นพระอรหันต์เหมือนกันท่านจะต้องเป็นพระอรหันต์อย่างแน่นอนอาตมาไม่ได้เป็นพระอรหันต์อย่างที่โยมเข้าใจเอาละไหนๆโยมก็เป็นนักปฏิบัติอาตมาก็จะขอทำความเข้าใจเรื่องพระอรหันต์เพื่อที่โยมจะได้เข้าใจอย่างถูกต้องความเข้าใจผิดเกี่ยวกับเรื่องพระอรหันต์นี่ไม่ใช่ว่าจะเกิดขึ้นในสมัยนี้เท่านั้นแต่เกิดขึ้นมานานแล้วถ้าจะนับเวลาก็ต้องบอกว่าสมัยก่อนพุทธกาลนั่นแหละนานขนาดนั้นเลยหรือครับถูกแล้วสมัยก่อนพุทธกาลยังไม่มีพระอรหันต์เมื่อเจ้าชายสิทธัตถะทรงบรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณภายใต้ต้นอสัตถพฤกษ์จึงมีพระอรหันต์เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติก่อนหน้านี้ไม่มีพระอรหันต์มีแต่ฤาษีดาบสหรือพวกนักบวชผู้ทรงอภิญญาสามารถแสดงฤทธิ์ต่างๆเช่นดำดินได้ห่อเหินเดินอากาศได้และคนก็ไปเข้าใจว่าท่านเหล่านี้เป็นพระอรหันต์แต่ความจริงแล้วไม่ใช่ตอนที่พระพุทธเจ้าเสด็จไปโปรดชดินสามพี่น้องและบริวารพวกชดินก็เข้าใจว่าพวกตนเป็นพระอรหันต์เพราะเอาฤทธิ์มาเป็นเกณฑ์การตัดสินความเป็นพระอรหันต์แต่ในที่สุดพระพุทธเจ้าก็ทรงทำให้พวกชดินเข้าใจถูกต้องและทรงแสดงพระธรรมเทศนาโปรดทำให้ชดินเหล่านั้นบรรลุอรหัตผลเป็นพระอรหันต์ไหนโยมบอกอาตมามาสิว่าพระธรรมเทศนาที่ทรงแสดงแก่พวกชดินนั้นมีชื่อว่าอะไรท่านทดสอบความรู้ทางปริยัติของหนุ่มใหญ่อาทิตตปริยายสูตรครับส่วนพระธรรมเทศนาที่ทรงแสดงโปรดปัญจวัคคีย์ชื่อธรรมจักรปวัตตนสูตรเขาตอบเกินคำถามเพราะเรียนรู้ปริยัติมาอย่างดีถูกต้องอาตมาขออนุโมทนาขอให้โยมปฏิบัติมากๆต่อไปจะได้เป็นกำลังในการเผยแผ่พระศาสนาในอนาคตคฤหัสถ์จะมีบทบาทต่อการเผยแผ่พระศาสนามากกว่าพระสงฆ์ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นครับเพราะพระสงฆ์ท่านมัวแต่แข่งแย่งแข่งขันกันในเรื่องยศเรื่องตำแหน่งนะสิท่านห่วงสมณศักดิ์มากกว่าห่วงพระธรรมคำสอนหลวงพ่อพูดเหมือนกับพระอุปัชฌาย์ของผมเลยนะครับสรุปว่าพระอรหันต์ที่แท้คือผู้ที่หมดกิเลสใช่ไหมครับส่วนผู้ที่แสดงฤทธิ์ได้อาจจะเป็นพระอรหันต์หรือไม่เป็นก็ได้ในทำนองเดียวกันพระอรหันต์อาจแสดงฤทธิ์ได้หรือไม่ได้ก็ได้ผมเข้าใจอย่างนี้ถูกต้องหรือเปล่าครับถูกต้องท่านพระครูพูดยิ้ม
ทที่10คุณหญิงปทุมทิพย์วันรุ่งขึ้นคุณหญิงปทุมทิพย์มาเยี่ยมท่านพระครูที่โรงพยาบาลเธอมากับบุรุษวัยกลางคนและเด็กผู้หญิงหน้าตาน่ารักอายุราว3 ขวบขณะที่คุณหญิงกับบุรุษนั้นทำความเคารพท่านพระครูด้วยการกราบเบญจางคประดิษฐ์หนูน้อยก็ทำตามและกราบได้สวยงามจนท่านพระครูออกปากชมเก่งมากจ้ะหนูใครสอนจ๊ะคุณหญิงแม่สอนเจ้าค่ะเด็กหญิงตอบจะฉานคุณหญิงไปแอบมีลูกไว้ตั้งแต่เมื่อไรท่านพระครูสัพพยอกท่านรู้ว่าเด็กหญิงผู้นี้คือลูกรัฐมนตรีกับเด็กสาวที่คุณหญิงเคยคิดจะเอาน้ำกรดไปสาดแต่ว่าท่านขอบิณฑบาตไว้ก็อย่างที่ท่านเคยทำนายไว้นั่นแหละค่ะว่าดิฉันจะมีลูกตอนแก่และจะรักจะหลงเอามากๆดิฉันยอมรับค่ะว่าหลงยายหนูมากแกน่ารักไม่ดื้อไม่ซนไม่งอแงว่านอนสอนง่ายใช่ไหมลูกประโยคสุดท้ายเธอถามหนูน้อยค่ะคุณหญิงแม่หลวงปู่เจ้าคะคุณหญิงแม่ของหนูนอกจากจะสวยแล้วยังใจดีอีกเจ้าค่ะอย่างนั้นหรือจ๊ะแล้วหนูรักคุณแม่ไหมจ๊ะรักที่สุดในโลกเลยเจ้าค่ะรักมากกว่าคุณพ่อเพราะคุณพ่อเอาแต่นอนไม่เคยลุกมาเล่นกับหนูเลยเด็กหญิงพูดอย่างไร้เดียงสาแกไม่รู้ว่าเป็นพ่อป่วยเป็นอัมพาตเพราะเสียใจที่แม่บังเกิดเกล้าของแกหนีตามชายชู้ไปคุณหญิงจึงรายงานว่าตั้งแต่เด็กคนนั้นหนีไปกับชายอื่นเขาก็ล้มป่วยเป็นอัมพาตเลยค่ะดิฉันอยากให้ผู้ชายเจ้าชู้ประตูดินเป็นอย่างนี้เหมือนกันหมดทุกคนเป็นอัมพาตตอนแก่แล้วก็ไม่มีใครดูแลให้นอนทรมานอยู่อย่างนั้นไปจนกว่าจะตายคุณหญิงยังไม่หายเคืองแค้นหลวงพ่อครับผมมีเรื่องจะเรียนปรึกษาครับตายจริงดิฉันก็ลืมแนะนำนี่คุณเดชาญาติห่างๆของดิฉันค่ะเขาถูกคุณหญิงซึ่งเป็นเพื่อนของดิฉันยักยอกบุษราคำราคาตั้ง3 ล้านคุณหญิงปทุมทิพย์กราบเรียนเรื่องไปยังไงมายังไงล่ะไหนลองเล่าให้อาตมาฟังสิแม้จะอยู่ในภาวะอาพาธเจ็บป่วยหากท่านก็มีจิตเมตตาต่อผู้ที่กำลังตกอยู่ในห้วงทุกข์เพียงเห็นหน้าท่านก็รู้ว่าเขากำลังแบกทุกข์หนักอึ้งจนกินไม่ได้นอนไม่หลับคือผมกับเพื่อนอีก2 คนมีอาชีพค้าพลอยเมื่อเดือนที่แล้วเราไปหาซื้อพลอยที่จันทบุรีด้วยกันก็ไปพบบุตรน้ำโขงสวยมากเจ้าของเขาจะขาย3 ล้านเราจึงลงขันกันคนละล้านซื้อมาคิดว่าขายสัก4.5 ล้านก็จะได้กำไรคนละ500,000โอ้โหแพงขนาดนั้นเชียวหรืออาตมานึกว่ามีแต่เพชรที่ราคาเป็นล้านพลอยก็ราคาเป็นล้านเหมือนกันหรือพลอยสวยๆราคาแพงกว่าเพชรก็มีค่ะท่านอย่างทับทิมสยามถ้าน้ำงามๆก็แพงกว่าเพชรที่น้ำไม่งามค่ะคุณหญิงช่วยสนับสนุนอย่างนั้นหรอกหรือแหมอาตมาก็ไม่เคยซื้อเพชรเสียด้วยพลอยก็ไม่เคยซื้อเลยไม่รู้ว่าพลอยแพงกว่าเพชรก็มีแล้วโยมไปทำยังไงถึงถูกคุณหญิงยักยอกไปล่ะคือแกโทรศัพท์เรียกให้ผมเอาไปให้แกดูที่บ้านครับผมกับเพื่อนอีก2 คนก็ไปกันแกบอกว่าจะเหมาทั้งชุดเลยจะเอาไปทำต่างหูสร้อยแล้วก็แหวนพวกผมก็บอกราคาไปว่า4.5 ล้านแกก็ไม่ต่อแต่ขอคิดดูก่อนและบอกให้ทิ้งของไว้ที่แกอีก3 วันให้มาฟังข่าวว่าแกจะซื้อหรือไม่พวกผมก็มองตากันเพราะของราคาแพงแกก็รีบบอกว่าไม่ต้องกลัวว่าแกจะโกงเพราะแกเป็นถึงภริยารองนายกรัฐมนตรีพวกผมก็ค่อยเบาใจแล้วก็ทิ้งของไว้กับแกพอครบ3 วันก็โทรศัพท์ไปคนรับสายก็บอกว่าคุณหญิงไม่อยู่โทรไปกี่ครั้งก็ได้รับคำตอบแบบเดียวกันพวกผมก็จึงตัดสินใจบุกไปถึงบ้านเจอครับแกก็ทำหน้าตกใจผมก็ถามว่าคุณหญิงตัดสินใจหรือยังถ้าไม่ซื้อผมก็จะขอของคืนแกก็พูดว่าของอะไรฉันไม่รู้เรื่องพวกผมแทบช็อกเมื่อได้ยินที่แกพูดอย่างนี้คุณเดชาเข้ามาปรึกษาดิฉันค่ะเขาอยากให้ดิฉันไปช่วยพูดเพราะเห็นว่าเป็นเพื่อนกันดิฉันไม่กล้าหรอกค่ะ
ดีไม่ดีเขาจะฟ้องดิฉันในข้อหาหมิ่นประมาทแน่นอนถ้าคุณหญิงไปพูดต้องถูกเขาฟ้องแน่ดีแล้วที่ไม่ไปท่านพระครูตอบโดยไม่ต้องใช้เห็นหนอแล้วผมจะทำอย่างไรถึงจะได้ของคืนครับหลวงพ่อเจ้าของพลอยรู้สึกผิดหวังไม่ได้คืนหรอกโยมตอนนี้คุณหญิงเขาเอาไปให้ร้านเพชรที่เขาเป็นขาประจำอยู่ทำเป็นเครื่องประดับแล้วโยมต้องปรงให้ได้ถึงยังไงก็ไม่ได้คืนอาตมารู้ว่าโยมเสียใจและเสียดายถ้าอาตมาเป็นโยมก็ต้องเสียดายเหมือนกันเพราะเงิน3 ล้านใช่ว่าจะหาได้ง่ายๆแต่เชื่ออาตมาสักอย่างนะให้เขาโกงเราดีกว่าเราไปโกงเขาโกงเราเขาก็บาปเราโกงเขาเราก็บาปฉะนั้นให้เขาบาปนะดีแล้วถ้าผมจะจ้างมือปืนไปยิงมันผมจะบาปไหมครับบุรุษวัยกลางคนอยากจะแก้แค้นเขาเรียกคุณหญิงจอมยักยอกว่ามันบาปแน่นอนอย่าได้จองเวรจองกรรมกันเลยโยมเชื่ออาตมาเถอะเขาโกงเราไปเขาก็ไม่มีความสุขหรอกตอนนี้เขาก็กำลังกังวลว่าจะต้องมีคนล่วงรู้การกระทำของเขาพอคิดหนักเข้าก็เกิดความเครียดพอเครียดก็เลยเป็นโรคมะเร็งเขาจะต้องทุกข์ทรมานกับโรคร้ายซึ่งเงิน3 ล้านช่วยไม่ได้เลยคนทำบาปก็ต้องรับบาปคนอื่นจะรู้หรือไม่รู้เขาก็ต้องได้รับโยมไปบอกเพื่อนอีก2 คนให้ทำใจนะยกให้เขาไปถ้าทำใจได้โยมจะรวยยิ่งกว่าเดิมแต่ถ้าทำใจไม่ได้กิจการค้าก็จะล้มเหลวขาดทุนขาดรอนจนถึงขั้นหมดเนื้อหมดตัวเชียวละฟังคำพูดของท่านพระครูนายคชาค่อยสบายใจขึ้นนิดหนึ่งนึกไปถึงความหลังที่เขากับเพื่อนอีก2 คนต้องวิ่งหาเงินกันกว่าจะได้ครบ3 ล้านต้องพี่นอบพี่เท้าพูดกับคุณหญิงท่านอย่างโน้นท่านอย่างนี้คำพูดที่คุณหญิงพูดกับพวกเขาว่าฉันเป็นถึงภริยารองนายกรัฐมนตรีของแค่นี้ฉันไม่โกงหรอกกระทั่งประโยคสุดท้ายที่ว่าของอะไรฉันไม่รู้เรื่องซึ่งทำให้เขากับเพื่อนแทบช็อกจนต้องไปวานคุณหญิงปทุมทิพย์พามาหาพระอรหันต์เขาเห็นจริงกับคำพูดของท่านว่าถ้าเขาทำใจไม่ได้กิจการค้าจะล้มเหลวเขาจะต้องทำใจให้ได้เขาจะต้องรวยยิ่งกว่าเดิมหลวงพ่อครับผมจะทำอย่างไรจึงจะทำใจได้ครับนายขุนทองเข้ามาทันได้ยินพอดีจริงๆตอบว่าต้องเข้ากรรมฐานฮะใครมีปัญหาอะไรมาปรึกษาหลวงลุงของหนูเป็นจับเข้ากรรมฐานหมดแม่จวนทำตาเขียวใส่หลานแต่คนที่คิดว่าตัวเองเป็นผู้หญิงกลับทำเป็นไม่เห็นคุณหญิงปทุมทิพย์มาเจอคู่ปรับเก่าจึงค้อนให้1 ทีอย่างน้อยก็ยังดีกว่าไม่ทำอะไรเสียเลยหลวงปู่เจ้าคะคนนี้เขาเป็นใครทำไมถึงพูดแซงขึ้นขนาดที่ผู้ใหญ่คุยกันแบบนี้เขาเรียกว่าคนไม่มีมัญญาติใช่ไหมเจ้าคะเด็กหญิงวัย3 ขวบพูดขึ้นผู้คนที่นั่งอยู่ณที่นั้นพากันอมยิ้มที่ผู้ใหญ่ถูกเด็กตำหนิใช่แล้วเจ้าหนูไงเจ้าขุนทองถูกเด็กว่าซะแล้วท่านเยาะเย้ยหลานชายที่กลายเป็นหลานสาวนี่เธอน่าเป็นเด็กหัวเท่ากำปั้นถือดียังไงมาว่าผู้ใหญ่อย่างฉันยะนายขุนทองตั้งหลักจะเล่นงานลูกสาวคุณหญิงท่านพระครูจึงต้องรีบห้ามทับขุนทองเธอไปถามหมอให้ทีสิว่าเมื่อไรฉันจะออกจากโรงพยาบาลได้คิดถึงวัดเต็มทีแล้วฮ่าหนูจะไปเดี๋ยวนี้แหละเขารับคำอย่างง่ายดายเพราะคิดดีแล้วว่าหากเถียงแพ้เด็กก็จะต้องอับอายขายพักอีกอย่างก็ไม่ค่อยจะชอบหน้าคุณหญิงปทุมทิพย์สักเท่าไหร่หลานชายออกไปแล้วท่านพระครูจึงพูดเป็นงานเป็นการว่าวิธีทำใจที่ดีที่สุดก็คือการปฏิบัติกรรมฐานโยมเข้ากรรมฐานสัก7 วันออกมารวยแน่ข้อนี้อาตมารับประกันท่านพูดตามที่เห็นเพราะเมื่อนายคชาเข้ากรรมฐานและปฏิบัติอย่างเคร่งครัดจิตใจก็จะสงบลงเมื่อจิตสงบปัญญาก็เกิดเมื่อปัญญาเกิดอะไรก็ดีไปหมดเงินก็ไหลนองทองก็ไหลมาถ้าอย่างนั้นผมจะเข้ากรรมฐานนะครับแต่ก่อนจะเข้าผมขอแก้แค้นยายคุณหญิงตัวแสบก่อนผมจะประจานมันให้คุ้มกับเงิน3 ล้านท่านพระครูยังมิทันได้ออกปากห้ามปรามเขาก็หันไปทางญาติโยมประกาศด้วยเสียงอันดังว่า
พ่อแม่พี่น้องทั้งหลายผมถูกนางคุณหญิงโกงพลอยไป3 ล้านมันเป็นเมียรองนายกรัฐมนตรีแต่มารังแกประชาชนคนเดินดินอย่างผมท่านจำชื่อมันไว้ว่าคนชื่อนี้นามสกุลนี้หน้าด้านโกงคนอื่นซึ่งหน้าต่อให้มันเป็นเมียนายกรัฐมนตรีมันก็ต้องตกนรกจำชื่อมันไว้นะครับอีนางคุณหญิงเขาเอ่ยทั้งชื่อและนามสกุลของคุณหญิงซึ่งท่านพระครูเห็นว่าคุณหญิงเสียชื่อเกินราคาของที่โกงเข้าไปเสียอีกประกาศแล้วเขาก็กล่าวคำขอขมาต่อท่านพระครูแล้วจึงกราบท่าน3 ครั้งเป็นยังไงหายแค้นหรือยังท่านพระครูถามรู้สึกปวดที่คอและคันในร่มเฟือกเพราะห้ามเขาไม่ทันหายไปเกือบหมดแล้วครับเข้ากรรมฐาน7 วันคงหายหมดเขาตอบตามตรงรู้สึกสบายใจที่ได้ระบายความแค้นก่อนลากลับนายคชาได้ถวายปัจจัยท่านจำนวนหนึ่งพร้อมด้วยผลไม้จากต่างประเทศกระเช้าใหญ่คุณหญิงปทุมทิพย์ก็ได้ถวายปัจจัยท่านเช่นกันเด็กหญิงวัย3 ขวบกราบลาท่านอย่างสวยงามอีกครั้งคนทั้ง3ลุกออกไปแล้วท่านพระครูจึงพูดกับญาติโยมว่าดูเอาเถอะเวลาอาตมาดีๆไม่มีใครมาถวายของกินพออาตมากินไม่ได้กลับพากันมาถวายเต็มห้องไปหมดทั้งข้าวของเงินทองและของขบเคี้ยวแต่ก็ดีเหมือนกันเพราะลูกวัดเขาจะได้ฉันอิ่มปากอิ่มท้องเพราะวัดจนมานานแล้วพูดยังไม่ทันขาดคำแม่ชีเจียนกับเพื่อนชีอีก2 คนก็เข้ามารายงานว่าหลวงพ่อข้าวสารหมดกะปิน้ำปลาน้ำมันหอมกระเทียมก็หมดไม่มีอะไรเหลือฉันถึงต้องมาขอเงินหลวงพ่อตั้งแต่หลวงพ่อมาอยู่ที่นี่ไม่มีคนไปทำบุญที่วัดเลยพวกเราอดอยากปากหมองไปตามๆกันรายงานจบจึงพากันกราบท่าน3 ครั้งนี่ขนาดอาตมาป่วยโยมยังมาขอเงินถ้าอาตมาตายพวกโยมไม่ต้องตายตามหรือนี่ท่านประชดก็คงจะอดตายตามหลวงพ่อไปนั่นแหละจ้ะแม่ชีเจียนตอบตามจริงแล้วจึงพูดต่ออีกว่านับเป็นบุญของพวกฉันและพระในวัดที่หลวงพ่อไม่มรณภาพไม่งั้นพวกฉันคงแย่แน่ๆใช่สิเป็นบุญของพวกโยมแต่เป็นกรรมของอาตมาดูเอาเถอะขนาดป่วยไข้ก็ยังต้องหาเลี้ยงพวกโยมท่านบ่นไปอย่างนั้นเองบ่นแล้วก็บอกแม่จวนว่าโยมช่วยเอาเงินให้แม่ชี5,000ด้วยแล้วมีคนมาปฏิบัติมากไหมประโยคสุดท้ายท่านถามแม่ชีก็มากพอสมควรจ้ะพวกฉันก็ทำอาหารเลี้ยงเขาไปตามมีตามเกิดเอาละถ้าอย่างนั้นก็ช่วยกันขนของที่คนเขาเอามาถวายนี่ไปเลี้ยงกันเอาไปให้หมดเลยเพราะอาตมากินไม่ได้ไม่รู้เขาแกล้งเอามาถวายหรือเปล่าท่านพูดยิ้มได้เงินแล้วแม่ชีจึงช่วยกันขนของกินและผลไม้ไปใส่รถของนายสมชายเพื่อนำไปเลี้ยงพระเนรและผู้ปฏิบัติธรรมแม่ชีพากันลากลับแล้วท่านจึงพูดกับญาติโยมในห้องว่าดูเอาเถิดญาติโยมเอ้ยขนาดอาตมาอาพาธจนแทบจะเอาชีวิตไม่รอดก็ยังต้องมารับผิดชอบปากท้องของลูกวัดใครไม่มาเห็นก็ไม่รู้หรอกว่าหัวอกสมภารมันชอกช้ำระกำซวงเพียงใดญาติโยมตั้งจิตอธิษฐานเลยนะว่าเกิดชาติหน้าฉันใดอย่าได้มาเป็นสมภารเหมือนอย่างอาตมาท่านพูดยิ้มแต่ถึงท่านจะยิ้มหากญาติโยมที่นั่งเบียดเสียดกันอยู่ในห้องต่างพากันยิ้มไม่ออกเพราะสงสารท่านเหลือเกินไม่นึกไม่ฝันว่าพระอรหันต์จะตกระกำลำบากถึงปานนี้เสียงผู้ชายคนหนึ่งพูดขึ้นว่าผมอยากสร้างบารมีอยากทำบุญกับพระอรหันต์ผมขอถวายปัจจัยท่าน 2,000 บาทหากใครจะร่วมสร้างทานบารมีกับผมก็เชิญเขาหยิบเงินในกระเป๋าสตางค์ออกมา 2,000 บาทใส่ลงในถุงกระดาษแล้วชูขึ้นญาติโยมต่างเกิดศรัทธาจึงร่วมทำบุญกันคนละ10 บาท20 บาทใครมีมากก็ทำมากใครมีน้อยก็ทำน้อยและแล้วปัจจัยก็ล้นถุงในชั่วพริบตาบุรุษผู้เป็นต้นคิดถือถุงกระดาษคานเข้าไปหาท่านแล้วบอกให้ญาติโยมร่วมกันกล่าวคำถวายโดยเขาเป็นผู้กล่าวนำตั้งนะโม3 จบพร้อมๆกันแล้วว่าตามผมทุกคนตั้งนะโม3 จบพร้อมกันเสียงดังกระหึ่ม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสุทินนังวะตะเมธานังปริสุทธิธานังอาสวัคคยาวหังนิพพานังโหตุกล่าวคำถวายเสร็จบุรุษนั้นจึงประเคนถุงบรรจุปัจจัยแด่ท่านพระครูภิกษุอาพาธรับแล้วจึงกล่าวอนุโมทนาคาถาและพูดกับญาติโยมว่าอาตมาจะนำปัจจัยทั้งหมดที่ได้มานี้ไปใช้จ่ายในการสร้างคนอาตมาให้สัญญากับท้าวเวสสวรรณไว้ว่าหากอาตมายังใช้หนี้มนุษย์ไม่หมดขอให้อาตมาได้มีอายุยืนยาวต่อไปเพื่อใช้หนี้มนุษย์ให้หมดออกจากโรงพยาบาลไปแล้วอาตมาจะสร้างคนโดยการสอนวิปัสสนากรรมฐานอันเป็นวิธีเดียวที่จะใช้หนี้มนุษย์ใครที่เป็นเจ้าหนี้ของอาตมาขอได้โปรดพากันมาเข้ากรรมฐานให้อาตมามีโอกาสได้ใช้หนี้ท่านใช้หนี้หมดเมื่อไรอาตมาก็จะขอลาจะไม่ขอกลับมาเกิดในโลกมนุษย์อีกแล้วทำไมหลวงพ่อถึงไม่กลับมาเกิดอีกคะโลกมนุษย์ไม่ดียังไงหรือโยมอายุประมาณ50เศษถามขึ้นท่านพระครูจึงตอบว่าเพราะโลกมนุษย์เต็มไปด้วยคนขี้เกียจขี้โกงขี้อิจฉาริษยาแต่ไม่ใช่คนในห้องนี้นะเพราะคนในห้องนี้ดีทุกคนท่านพูดยิ้มญาติโยมที่กำลังคิดว่าตนเองถูกว่าเลยโล่งใจและดีใจเพราะที่ท่านว่านั้นไม่ใช่คนในห้องนี้คงจะจริงอย่างที่ท่านว่านะคะเพราะขนาดเป็นถึงเมียรองนายกก็ยังขี้โกงน่าจะไว้หน้าผัวมั่งสตรีผู้หนึ่งให้ความเห็นผัวอาจจะโกงหนักกว่าเมียก็ได้เพราะถ้าผัวดีเมียก็คงไม่โกงไม่แน่นะแต่ผัวอาจจะยุเมียให้โกงพลอยชุดนั้นก็ได้ใครจะไปรู้ผัวกันเมียกันทำอะไรต้องรู้กันสตรีที่นั่งติดกับนางออกความเห็นคนที่นั่งติดอีกคนจึงอดอวดบ้างไม่ได้ว่าหล่อนก็รู้จักคุณหญิงคนนั้นจึงเรียนท่านพระครูว่านอกจากขี้โกงแล้วยังปากจัดอีกจ้าหลวงพ่อด่าเป็นไฟแลบเลยโยมรู้ได้ยังไงล่ะหรือว่าเคยถูกเขาด่ามาแล้วท่านพระครูถามอย่างอารมณ์ดีท่านจะไม่บอกญาติโยมหรอกว่าเมื่อ5 ปีที่ผ่านมาท่านก็เคยถูกคุณหญิงคนนี้ด่ามาแล้วโทษฐานที่ไปขัดคอสามีเขาที่อยากจะปฏิวัติเขาไม่ได้ด่าฉันหรอกจ้าหลวงพ่อเพราะฉันกับเขาไม่เคยรู้จักกันแต่ลูกชายเพื่อนบ้านคนเป็นทหารรับใช้อยู่บ้านเขาเวลาเขาโมโหไม่ว่าคนขับรถหรือคนใช้เขาด่ายกตระกูลเลยจ้ะแต่ต่อหน้าคนอื่นเขาจะทำเป็นผู้ดีนี่ลูกเพื่อนบ้านเขาเล่าให้ฟังนะจ๊ะตอนแรกฉันก็ไม่อยากจะเชื่อเพราะคิดว่าคนเขามีบุญวาสนาเป็นถึงเมียรองนายกรัฐมนตรีจะเป็นอย่างนั้นได้ยังไงแต่พอมาได้ยินคุณคนนั้นแกมาบอกหลวงพ่อว่าถูกคุณหญิงโกงของไปราคาตั้ง3 ล้านฉันก็เลยเชื่อว่าแกร้ายจริงน่าสงสารคุณคนที่มากับคุณหญิงนะแต่ฉันว่าเขายังโชคดีนะที่ตอนเอาของไปให้คุณหญิงดูเขาชวนเพื่อนอีก2 คนไปด้วยขืนไปคนเดียวจะต้องหาเงินมาใช้เพื่อนอีก2 คนด้วยเรียกว่าถูกโกง3 ล้านรวดแล้วแบบนี้คุณหญิงแกจะตกนรกไหมครับหลวงพ่อบุรุษที่ประเคนปัจจัยถามเพราะอยากรู้ถามอาตมาไม่ได้หรอกเพราะอาตมาไม่ใช่โยมบาลถ้าโยมอยากรู้ก็ต้องไปถามโยมบาลโน่นท่านพระครูตั้งใจยวนเพราะอยากให้พวกเขาเลิกพูดถึงคุณหญิงผู้นั้นเสียทีป่านนี้คนที่ถูกพูดถึงคงท้องอืดท้องเฟ้อเรอเหม็นเปรี้ยวไปแล้วถ้าถึงกับต้องไปถามโยมบาลผมไม่อยากรู้ก็ได้ครับที่ถามเพราะอยากรู้ตอนนี้ไม่อยากรู้แล้วครับขุนทองไปนั่งรอนายแพทย์สมมิ่งอยู่เป็นนานหากเขาก็ไม่รู้สึกเดือดเนื้อร้อนใจด้วยว่ามีหมอหนุ่มๆหล่อๆเดินผ่านไปผ่านมาให้เขาได้ชมเป็นอาหารตาครั้นได้รับอนุญาตให้เข้าไปในห้องเขาก็จัดการฟ้องทันทีคุณหมอฮะท่าทางหลวงลุงของหนูจะไม่หายง่ายๆแล้วล่ะเพราะพูดทั้งวันเลย
แถมยังจะให้หนูมาเรียนถามคุณหมออีกว่าเมื่อไหร่จะได้กลับไปอยู่วัดทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะถ้าอยากหายต้องไม่พูดนะแล้วกันก็ญาติโยมมาชวนคุยทุกวันเลยฮะแล้วหลวงลุงของผมก็เอนจอยการพูดเสียด้วยเขาพยายามใช้ภาษาฝรั่งนายแพทย์สมมิ่งจึงหมุนโทรศัพท์ไปหาอาจารย์นายแพทย์ประดิษฐ์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลเลิศศิลป์สวัสดีครับอาจารย์ผมสมมิ่งลูกศิษย์อาจารย์นะครับผมโทรจากโรงพยาบาลสิงห์บุรีอยากขอความช่วยเหลือจากอาจารย์ครับมีอะไรจะให้ช่วยก็ว่ามาเลยอาจารย์เอื้อเฟื้อศิษย์คือมีหลวงพ่อองค์หนึ่งท่านประสบอุบัติเหตุรถคว่ำคอหักแต่ยังไม่มรณภาพผมใส่เฝือกไว้หลายวันแล้วแต่ยังไม่มีทีท่าว่าท่านจะหายเพราะท่านพูดทั้งวันมีเคสแบบนี้ด้วยหรือเอาละพรุ่งนี้ช่วยพามาให้ผมดูหน่อยเดี๋ยวผมจะส่งรถพยาบาลไปรับนะ8 โมงเช้ารถคงถึงขอบคุณครับพรุ่งนี้ผมจะพาท่านมาให้อาจารย์ดูสวัสดีครับบทที่11ไปกทมหลวงลุงฮะหมอใหญ่บอกว่าให้หลวงลุงออกจากโรงพยาบาลพรุ่งนี้ค่ะนายขุนทองรายงานแหมดีจังเอ็งเก่งมากที่ช่วยให้ข้าได้กลับวัดท่านพระครูหลงกลหลานชายหนูไม่เก่งอย่างที่หลวงลุงชมหรอกค่ะแต่ถ้าจะคิดว่าเก่งก็ต้องเก่งกว่าที่ชมเพราะหนูสามารถทำให้หลวงลุงย้ายโรงพยาบาลได้น้ำเสียงส่อแววเย้ยหยันฮะเอ็งว่าอะไรนะท่านพระครูรู้สึกว่าฟังไม่ถนัดหลานชายตัวดีจึงพูดชัดถ้อยชัดคำว่าหนูทำให้หลวงลุงได้ย้ายโรงพยาบาลค่ะย้ายจากโรงพยาบาลสิงห์บุรีไปโรงพยาบาลเลิศศิลป์กทมนู่นเกิดอะไรขึ้นทำไมเอ็งทำกับข้าอย่างนี้ได้ยินถนัดแล้วท่านพระครูรู้สึกผิดหวังอย่างยิ่งยวดก็ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นหรอกค่ะเพียงแค่หนูไปปรึกษาหมอใหญ่ว่าหลวงลุงพูดไม่หยุดเลยจะทำยังไงดีหมอเขาก็โทรศัพท์ไปหาหมอที่กทมหมอกทมก็บอกว่าพรุ่งนี้จะส่งรถพยาบาลมารับหลวงลุงไปกทมค่ะเขาตั้งใจยั่วหลวงลุงด้วยการเน้นย้ำคำว่ากทมหลวงพ่อไปไม่ได้นะจ๊ะประเดี๋ยวคนที่เข้ามาเยี่ยมก็ไม่พบหลวงพ่อสิจ๊ะสตรีผู้หนึ่งออกคำสั่งนายขุนทองเกิดอาการหมั่นไส้ที่หล่อนบังอาจออกคำสั่งกับหลวงลุงของเขาจึงเล่นงานหล่อนด้วยคำพูดขอโทษนะฮะคุณไม่ใช่หมออย่ามาพูดกับหลวงลุงอย่างนั้นถึงอย่างไรท่านก็ไม่ทำตามที่คุณสั่งถ้าท่านจะทำผมก็จะไม่ให้ท่านทำหรือว่าคุณไม่อยากให้ท่านหายถึงได้มาชวนท่านคุยไม่หยุดไม่หย่อนอย่างนี้เขาพยายามแสดงตนว่าเป็นคนสำคัญและใช้สรรพนามแทนตัวเองว่าผมเพื่อข่มขวัญคู่ต่อสู้หลวงพ่อไอ้หมอนี่เป็นใครกันทำไมมันถึงทำใหญ่เกินตัวหลวงพ่อยอมมันได้ยังไงสตรีผู้นั้นพูดฉุนหล่อนคิดว่าตัวเองยิ่งใหญ่แล้วยังมีคนมาทำใหญ่ยิ่งกว่าท่านพระครูยังไม่ทันได้ตอบคำถามของหล่อนหลานชายตัวดีก็แหวะเข้าใส่ไฟนั้นเสียก่อนนี่คุณน่ะใหญ่นักหรือถึงได้มาออกคำสั่งหลวงลุงผมแถมยังจะพูดก้าวร้าวหลานชายท่านอีกใหญ่หรือไม่ใหญ่ฉันก็ใหญ่กว่าผู้ใหญ่หอมแหละเธอรู้จักผู้ใหญ่หอมแห่งหมู่บ้านหนองกระทะหรือเปล่าล่ะแล้วรู้จักเมียผู้ใหญ่หอมไหมฉันนี่แหละหล่อนถือโอกาสแนะนำตัวเองผู้ใหญ่หอมหรือผู้ใหญ่เหม็นผมก็ไม่สนใจทั้งนั้นเวลานี้ผมสนใจอยู่เรื่องเดียวคือทำยังไงจะให้หลวงลุงของผมหายเร็วๆถ้าพวกคุณไม่มาชวนคุยหลวงลุงผมคงหายแล้วก็ได้
คำพูดของนายขุนทองทำให้ญาติโยมในห้องรู้สึกร้อนหนาวบางคนเห็นด้วยกับเขาแต่ก็มีหลายคนที่รู้สึกไม่พอใจท่านพระครูเห็นว่าเรื่องจะลุกลามกันไปใหญ่จึงปรามหลานชายตัวดีว่านี่ขุนทองเอ็งไม่ต้องพูดได้ไหมเอาละเสร็จธุระแล้วก็กลับไปได้ท่านไล่ทางอ้อมหนูยังไม่กลับหรอกค่ะขืนกลับพวกญาติโยมก็จะพากันชวนหลวงลุงคุยจนไม่เป็นอันได้พักผ่อนหลานชายตั้งท่าจะปักหลักสู้แม่จวนจึงต้องออกอุบายว่าขุนทองไปส่งย่าหน่อยย่าอยากกลับบ้านแม่เตียงเรากลับกันเสียทีดีไหมดีเหมือนกันจ้ะจะได้ไปเตรียมตัวพรุ่งนี้จะต้องไปส่งท่านที่กทม.ขอฉันไปส่งท่านด้วยคนนะพี่จวนโยมเตียงขออนุญาตแม่จวนตกลงฉันไม่ทิ้งแม่เตียงอยู่แล้วพรุ่งนี้เราไปรถสมชายกันเองคงไม่ต้องไปหรอกนะขุนทองอยู่เฝ้าวัดดีกว่าเพื่อมีคนมาเยี่ยมจะได้บอกเขาแม่จวนเกรงว่าหลานชายจะไปทำความยุ่งยากที่โรงพยาบาลแห่งนั้นเหมือนกับทำที่โรงพยาบาลแห่งนี้วันรุ่งขึ้นนายแพทย์ประดิษฐ์ผู้ซึ่งมีตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลเลิศศิลป์ก็ส่งรถพยาบาลมารับท่านพระครูพระมหาบุญนั่งไปด้วยส่วนแม่จวนโยมเตียงนางจำแรงและญาติโยมที่ใกล้ชิดก็พากันมาเต็มคันรถตู้ที่นายสมชายเป็นคนขับนายแพทย์สมมิ่งมิได้มาด้วยแต่ฝากแฟ้มข้อมูลของคนไข้มากับบุรุษพยาบาลที่มากับรถพยาบาลใช้เวลาวิ่งประมาณชั่วโมงเศษก็มาถึงโรงพยาบาลเลิศศิลป์นายแพทย์ประดิษฐ์เป็นแพทย์ที่เชี่ยวชาญเรื่องกระดูกเป็นพิเศษครั้นเห็นคนไข้ก็รู้ว่าจะรักษาอย่างไรหามท่านขึ้นไปชั้น2เขาสั่งบุรุษพยาบาลท่านพระครูจึงถูกยกใส่เปลคนไข้แล้วพวกบุรุษพยาบาลก็ช่วยกันหามท่านขึ้นไปบนชั้น2ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสั่งให้เรียกหมอทั้งหลายมาดูบอกกับพวกเขาว่าหลวงพ่อองค์นี้รถคว่ำคอหักแต่ไม่ยักตายไม่ยักมรณภาพพวกคุณดูเอาไว้เป็นเคสตัวอย่างตั้งแต่เป็นหมอมาผมก็เพิ่งเคยเห็นเป็นเคสแรกพวกคุณล่ะเคยเจอเคสแบบนี้มาก่อนไหมไม่เคยครับหมอทั้งหลายตอบแล้วท่านจะเป็นอัมพาตหรืออัมพฤกษ์ไหมครับอาจารย์หมอหนุ่มคนหนึ่งถามขึ้นท่านพระครูชิงตอบว่าไม่เป็นหรอกหมอต้องช่วยอย่าให้อาตมาเป็นนะถ้าต้องเป็นอาตมาขอตายดีกว่าท่านรู้สึกกลัวอัมพฤกษ์อัมพาตมากกว่ากลัวตายแต่ถ้าหลวงพ่อพูดเก่งอย่างที่หมอสมมิ่งรายงานมาอาจเป็นก็ได้ครับนายแพทย์ประดิษฐ์ขู่เขาหลีกเลี่ยงมาใช้พูดเก่งแทนพูดมากทำยังไงได้ล่ะหมอก็ปากเขามีไว้ให้พูดและอาตมาก็ไม่ได้เป็นใบ้เสียด้วยสิท่านเริ่มยวนนายแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเรื่องกระดูกของเมืองไทยข้อนั้นผมทราบครับแต่หลวงพ่อต้องไม่ลืมว่าเวลานี้หลวงพ่อเป็นคนไข้จึงจำต้องปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์หายป่วยแล้วหลวงพ่อจะคุยมากคุยน้อยแค่ไหนก็คงไม่กระทบกระเทือนต่อสุขภาพร่างกายหมอใหญ่พยายามอธิบายข้อนั้นอาตมาทราบแต่คุณหมอต้องไม่ลืมว่าเวลานี้อาตมากลายเป็นคนดังไปเสียแล้วคนพากันแห่มาดูอาตมาจนแน่นโรงพยาบาลแถมเอาข้าวของมาถวายเต็มไปหมดทั้งอาหารหวานคาวและส้มสูบลูกไม้ตอนอาตมาฉันได้เขาไม่เอามาถวายพอป่วยฉันไม่ได้กลับพากันมาถวายเต็มห้องเลยแบบนี้เขาเรียกว่าแกล้งกันใช่ไหมคุณหมอท่านทั้งยั่วทั้งยวนนายแพทย์ใหญ่หลวงพ่อนอนหลับตานิ่งๆนะครับเพราะเดี๋ยวผมจะจัดการเอาเฟือกเก่าออกแล้วใส่เฟือกใหม่ที่เบากว่าแทนหลวงพ่อจะได้รู้สึกสบายขึ้นผู้อำนวยการโรงพยาบาลเลิศศิลป์สั่งโดยไม่สนใจที่จะต่อปากต่อคำกับท่านคนไข้จึงจำเป็นต้องปฏิบัติตามเพราะรู้สึกรังเกียจเจ้าเฟือกตัวเก่านักทั้งร้อนทั้งคัน
จนท่านต้องหาอุบายทำให้ทุเลาด้วยการคุยพอท่านคุยก็กลับถูกพวกหมอว่าเสียอีกทั้งหมอสมมิ่งผู้อำนวยการโรงพยาบาลสิงห์บุรีและหมอประดิษฐ์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลเลิศศิลป์นายแพทย์ประดิษฐ์จัดการตามที่พูดประมาณชั่วโมงเศษท่านพระครูก็ได้เฟือกใหม่ที่ให้ความรู้สึกเบาสบายกว่าเดิมใส่เฟือกได้ประมาณ15 นาทีท่านก็ลุกเดินได้เกือบเหมือนคนปกติสมภารวัย50 เศษดีใจเสียนักบอกหมอใหญ่ว่าอาตมากลับวัดป่ามะม่วงวันนี้เลยนะไม่ต้องไปนอนโรงพยาบาลสิงห์บุรีอีกเพราะหายแล้วขอบคุณคุณหมอมากอาตมาจะไม่ลืมบุญคุณในครั้งนี้เลยขอให้คุณหมอเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานยิ่งขึ้นไปนะคุณหมอนะคุณหมอท่านอื่นๆด้วยสมพรปากครับหลวงพ่อนายแพทย์ประดิษฐ์พูดพร้อมกับยกมือขึ้นประนมรับพรแล้วจึงพูดว่าหลวงพ่อกลับไปโรงพยาบาลสิงห์บุรีก่อนดีกว่าอีก2-3 วันค่อยกลับวัดอาตมาว่ากลับวัดเลยดีกว่าจะได้ไม่ต้องรบกวนหมอและพยาบาลอาตมารบกวนเขามาหลายวันแล้วหลวงพ่ออย่าคิดว่ารบกวนเลยครับทุกคนปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเต็มใจและไม่ถือว่าเป็นการรบกวนถ้าหลวงพ่อไม่อยากนอนโรงพยาบาลสิงห์บุรีจะนอนที่โรงพยาบาลเลิศศิลป์นี่ก็ได้ผมจะแอดมิดให้ท่านรีบปฏิเสธว่าไม่ต้องอาตมาไม่ขอรบกวนเอาเป็นว่าอาตมาขอลากลับสิงห์บุรีส่วนจะกลับวัดหรือกลับโรงพยาบาลค่อยว่ากันทีหลังท่านออกอุบายที่จะเลี่ยงไม่ไปนอนโรงพยาบาลถ้าเช่นนั้นก็นิมนต์ครับผมจะให้รถพยาบาลไปส่งไม่ต้องหรอกคุณหมออาตมากลับรถลูกศิษย์ก็ได้อาตมาลาละนะพูดจบก็เดินลงบันไดไปขึ้นรถโดยมีนายสมชายกับบุรุษพยาบาลอีก2 คนเดินตามและพร้อมที่จะช่วยเหลือหากท่านเดินไม่ไหวนายแพทย์ประดิษฐ์เดินตามมาส่งท่านถึงรถดูแลจนกระทั่งท่านขึ้นไปนั่งในรถแล้วจึงเดินกลับไปยังตึกผู้ป่วยนอกนายสมชายขับรถมาด้วยความระมัดระวังเพื่อมิให้หลวงพ่อของเขากระทบกระเทือนสมภารวัดป่ามะม่วงเริ่มชวนคนนู้นคุยคนนี้คุยแต่ดูเหมือนว่าพวกเขาไม่สนใจที่จะคุยกับท่านขนาดนายสมชายซึ่งท่านให้สมญาว่าพูดมากปากไม่ได้พักผ่อนก็กลับกลายเป็นคนพูดน้อยไปได้อย่างน่าอัศจรรย์เพราะท่านถามคำเขาก็ตอบคำบางทีถาม2 คำแทนที่จะตอบ2 คำกลับนิ่งเสียไม่ยอมตอบท่านรู้สึกอึดอัดขัดข้องคิดหาอุบายที่จะทำให้พวกเขาพูดบัดดลท้องก็ร้องจ๊อกบ่งบอกว่าหิวตั้งแต่เช้ายังไม่ได้ฉันอะไรเลยกระนั้นก็อาทรต่อคนอื่นมากกว่าจึงถามขึ้นว่าทานข้าวกันหรือยังท่านมาหาฉันเพลหรือยังเรียบร้อยแล้วครับสมชายพาไปตอนหลวงพ่อเข้าเฝือกแล้วญาติโยมล่ะไม่มีผู้ใดตอบด้วยแต่ละคนคิดว่าท่านมิได้เจาะจงถามตนท่านพระครูจึงต้องถามใหม่โยมแม่ทานกลางวันแล้วยังแล้วโยมเตียงล่ะหิวกันหรือเปล่าท่านมหาตอบแล้วแม่จวนพูดเท่านี้แล้วก็นั่งนิ่งส่วนนางจำแรงคู่ปรับเก่าของท่านผู้ซึ่งแม้จะไม่พูดหากก็ส่งสายตาเยาะเย้ยถากถางมาแทนนายสมชายรู้ว่าท่านคงจะหิวทว่าขณะนั้นก็เลยเวลาเพลไปแล้วหากเขาจะอ้างว่าท่านอยู่ในฐานะคนไข้ถึงจะฉันเลยเวลาไปบ้างก็พออนุโลมได้แต่เขาก็ทราบดีว่าท่านจะไม่ยอมฉันเป็นอันขาดเพราะหลวงพ่อของเขาถือคติว่ายอมตายเสียยังจะดีกว่ายอมละเมิดพระวินัยดังนั้นเขาจึงไม่ปริปากถามท่านครั้นรถแล่นผ่านร้านอาหารข้างทางเขาก็จอดและเข้าไปซื้อนมถั่วเหลืองมาถวายท่าน1 กล่องขอบใจเองมากแต่ถึงเองจะไม่ถวายอะไรเลยข้าก็อยู่ได้อดข้าว7 วัน7 คืนข้าก็เคยมาแล้วท่านขอบใจคนขับรถขณะเดียวกันก็พูดให้นายสมชายคิดว่าเขาไม่ได้มีบุญมีคุณอะไรกับท่านมากมายนัก
3 โมงรถตู้สีครีมก็แล่นมาจอดที่หลังกุฏิญาติโยมมารอกันแน่นจนแทบไม่มีที่เดินแทนที่จะขึ้นไปพักผ่อนอย่างชั้นบนสมภารวัดป่ามะม่วงก็เดินไปนั่งยังอาสนะญาติโยมพากันก้มกราบด้วยความยินดีปรีดาหลวงพ่อหายแล้วหรือจ๊ะแหมหมอกทม.นี่เขาเก่งจริงๆยังกับหมอเทวดาแน่คนพูดคือเมียผู้ใหญ่หอมวันนี้หล่อนบังคับผู้ใหญ่หอมให้มาด้วยเพราะอยากจะอวดในขุนทองว่าหล่อนยิ่งใหญ่กว่าคนเป็นผู้ใหญ่คนหมู่บ้านหนองกระทะแอบให้สมญาคนคู่นี้ว่าผัวเป็นผู้ใหญ่บ้านเมียเป็นกำนันเพราะผู้ใหญ่หอมจะเชื่อฟังเมียแกมากเวลากำนันตำบลช่องแคเรียกประชุมผู้ใหญ่บ้านถ้าเมียแกไม่อนุมัติให้มาแกก็หามาไม่หลวงพ่อคะเมื่อเช้าหนูไปหาหลวงพ่อที่โรงพยาบาลแต่พยาบาลเขาบอกว่าหลวงพ่อไปกรุงเทพหนูเลยมาปักหลักรออยู่ที่วัดเพราะโรงพยาบาลเขาไม่เลี้ยงข้าวแล้วไม่ให้นอนค้างไม่เหมือนที่วัดนี้ข้าวก็มีให้กินแถมนอนค้างคืนก็ได้ด้วยแล้วก็ไม่ต้องจ่ายเงินอีกด้วยถ้าเป็นโรงแรมก็ต้องจ่ายทั้งค่ากินค่านอนและยังมีค่าถีบอีกไอ้ค่าถีบนี่มันเป็นยังไงนะโยมอาตมาไม่รู้จักเพราะไม่เคยนอนโรงแรมได้ยินแต่เขาพูดกันค่านวดมั้งครับหลวงพ่อบุรุษวัยกลางคนผู้หนึ่งถามขึ้นเขาชอบนวดมากจนแอบไปมีเมียเก็บซึ่งเป็นหมอนวดไว้คนหนึ่งโดยที่เมียเขาไม่รู้นี่ก็ว่าจะมาถามพระอรหันต์ว่าถ้าเกิดยายแก่ที่บ้านรู้เขาจะทำอย่างไรเกิดหล่อนบังคับให้เลือกฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดเขาควรจะเลือกยายแก่หรือเลือกหมอนวดดียายแก่นั่นไม่มีอะไรดีนอกจากรวยเพราะหล่อนขยันทำมาหากินส่วนหมอนวดจนและไม่มีอาชีพเพราะหลังจากเขารับไว้เป็นเมียเก็บเขาก็ไม่ยอมให้หล่อนไปนวดใครอีกเก็บหล่อนไว้นวดเขาเพียงผู้เดียวท่านพระครูรู้ความคิดของบุรุษตรงหน้ารู้ว่าเขามีความโลภในเรื่องกามคุณและประพฤตินอกใจภรรยามาตลอดนับแต่แต่งงานกันมาเขาไม่รุ่งโรจน์เรืองรองในหน้าที่การงานก็เพราะประพฤติผิดศีลข้อ 3เป็นนิจศีลนี่เองไม่ใช่นวดนะคนที่ชอบนวดก็คิดไปในทางที่ตัวเองชอบแต่ถีบที่อาตมาพูดถึงนี่เป็นภาษาฝรั่งบุรุษนั้นฟังแล้วรู้สึกร้อนหนาวเพราะเชื่อว่าท่านรู้พฤติกรรมของเขาที่ท่านรู้ก็เพราะท่านเป็นพระอรหันต์คนเป็นพระอรหันต์ต้องรู้ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเขาคิดมิรู้ดอกว่าสิ่งที่ตนคิดนั้นไม่ถูกต้องทิปกระมังครับหลวงพ่อทิปหมายถึงเงินรางวัลที่เราให้กับบริกรนอกเหนือจากค่าอาหารและค่าที่พักหนุ่มหนึ่งพูดขึ้นเขาเพิ่งจบปริญญาโทมาจากประเทศอังกฤษและจะมาขอพรพระอรหันต์เพื่อไปเรียนต่อปริญญาเอกคงใช่อย่างที่พ่อหนุ่มว่านั่นแหละอ้อต้องออกเสียงว่าทิปหรืออาตมานึกว่าเขาเรียกถีบคนฟังพากันอมยิ้มสตรีที่เป็นเจ้าของเรื่องรอโอกาสที่จะพูดต่อหล่อนมีทุกข์หนักหนาสาหัสอยากจะมาให้ท่านช่วยคิดว่าจะรอให้คนอื่นๆไปกันให้หมดก่อนแล้วจึงค่อยกราบเรียนท่านแต่ในเมื่อไม่มีผู้ใดลุกออกไปสักคนมิหนำซ้ำยังมีคนเข้ามาเรื่อยๆจนเป็นแถวยาวไปจนจวนจะถึงแม่น้ำเจ้าพระยาหล่อนจึงคิดว่าควรจะถือโอกาสนี้พูดธุระจะได้เปิดโอกาสให้ผู้อื่นบ้างไม่องค์ไม่อายมันแล้วคนมาวัดก็คงจะเหมือนกับหล่อนคือมีทุกข์ถ้าไม่มีทุกข์ก็คงไม่มีใครมาวัดหล่อนเข้าใจอย่างนี้หลวงพ่อคะหนูมีทุกข์ค่ะสามีหนูมีเมียน้อยหล่อนกราบเรียนมีเมียน้อยก็ดีแล้วนี่หนูดีกว่ามีเมียมากแล้วหนูจะไปทุกข์ทำไมคนฟังพากันยิ้มแต่เจ้าของเรื่องยิ้มไม่ออกกระนั้นก็ยังรู้สึกว่าทุกข์ของหล่อนลดลงไปตั้งครึ่งหนูไม่ต้องการให้เขามีทั้งเมียน้อยและเมียมากอยากให้เขามีเมียเดียวค่ะอย่างนั้นหรือเอาอย่างนี้หนูตอบหลวงพ่อมาสิว่ามีบ้านหลังเดียวกับมีบ้าน3 หลังอย่างไหนจะดีกว่ากัน3 หลังดีกว่าค่ะคนที่มีบ้าน3 หลังแปลว่าเขารวยแต่ของหนูมีแค่หลังเดียวก็ผ่อนส่งตั้ง20 ปีกว่าจะหมดก็บ้านพังกันพอดีแต่เมียกับบ้านมันไม่เหมือนกันนะคะหลวงพ่อมีบ้านมากแสดงว่ารวยแต่มีเมียมากจะทำให้จน
แค่เมียเดียวยังเลี้ยงไม่ไหวปล่อยให้อดอยากแล้วยังสะเอะไปมีเมียน้อยหล่อนนึกเครียดแค้นจริงชังสามีจะให้หลวงพ่อช่วยยังไงล่ะไหนลองว่ามาสิหลวงพ่อช่วยให้เขาเลิกกับเมียน้อยช่วยให้เขาเป็นคนดีและกลับมาอยู่กับหนูแสดงว่าตอนนี้เขาเป็นคนไม่ดีและไม่ได้อยู่กับหนูค่ะเขาเป็นคนชั่วแล้วหนูจะให้คนชั่วเข้าบ้านเราทำไมเขาชั่วก็ปล่อยเขาไปอยู่กับคนชั่วด้วยกันซะก็หมดเรื่องเพราะอย่างนี้นะสิคะหนูถึงได้มาขอให้หลวงพ่อช่วยให้เขาเป็นคนดีและกลับมาอยู่กับหนูตอนนี้เขาไปอยู่กับอีหมอนวดเขาได้มันเป็นเมียน้อยค่ะหล่อนพูดเสียงเครือแล้วก็เลยร้องไห้บุรุษที่มีเมียเก็บเป็นหมอนวดฟังแล้วถึงกับต้องสะดุ้งหากยายแก่ที่บ้านรู้จะมาฟ้องพระอรหันต์เหมือนหล่อนผู้นี้หรือเปล่าหนอหนูเข้าใจผิดแล้วละไม่มีใครเสกใครให้เป็นคนดีได้นอกเสียจากเขาจะเสกตัวเองในเมื่อเขาเป็นคนไม่ดีหนูก็ต้องปล่อยเขาไปจะไปเอาคนชั่วเข้าบ้านทำไมเล่าหลวงพ่อเสกให้เป็นคนดีไม่ได้หรอกหนูแต่เอาเถอะหลวงพ่อมีวิธีช่วยแต่หนูต้องช่วยตัวเองก่อนพระพุทธเจ้าตรัสสอนว่าอัตตาหิอัตโนนาโถตนแลเป็นที่พึ่งของตนถ้าหนูอยากให้เขาเป็นคนดีหนูก็ต้องหมั่นสวดมนต์แผ่เมตตาแล้วก็ทำใจให้ดีอย่าให้ใจตกหรือจิตตกพอจิตเราดีสามีเขาก็จะหันมุมกลับเองเชื่อหลวงพ่อเถอะสามีของหนูก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรมากมายเพียงหลงผิดไปชั่วครู่ชั่วยามเท่านั้นอีกหน่อยเขาก็คิดได้หลวงพ่อรับรองว่าถ้าหนูสวดมนต์แผ่เมตตาให้เขาทุกวันอีกไม่เกิน3 เดือนเขาก็จะเปลี่ยนพฤติกรรมเขายังดีกว่าผู้ชายบางคนที่ไม่ยอมกลับเนื้อกลับตัวคนแบบนี้อีกหน่อยก็ถูกเมียทิ้งเหมือนสุนัขที่ถูกตัดหางปล่อยวัดท่านตั้งใจจะบอกใบ้บุรุษที่มีเมียเก็บเป็นหมอนวดซึ่งอีกไม่ช้าไม่นานก็จะถูกภรรยาฟ้องหย่าด้วยว่าเขาไม่สามารถตัดใจจากหมอนวดได้บทที่12เมตตาบารมีทันทีที่สตรีผู้นั้นคลานออกไปสตรีสาววัย32ก็กราบเรียนว่าหลวงพ่อคะหนูไม่ได้ทุกข์เรื่องผัวมีเมียน้อยแต่ทุกข์เรื่องผัวมีผัวน้อยค่ะท่านพระครูคิดว่าฟังผิดจึงบอกหล่อนว่าหนูพูดใหม่สิพูดช้าๆตั้งสติให้ดีไม่ต้องกลัวนะทุกข์มีไว้ให้กำหนดรู้ไม่ได้มีไว้ให้ทุกข์อย่าเอาความทุกข์มาไว้กับตัวเราค่ะหลวงพ่อถ้าอย่างนั้นหนูขอพูดใหม่ให้ช้าๆชัดๆนะคะว่าหนูกำลังทุกข์เพราะสามีมีผัวน้อยเป็นผู้ชายคนนั้นเป็นคนใช้ในบ้านค่ะคนฟังต่างพากันพิศวงสงสัยไม่แน่ใจว่าใครเพี้ยนกันแน่คนฟังหรือคนพูดท่านพระครูจำเป็นต้องใช้เห็นหนอเข้าตรวจสอบแล้วท่านก็ทราบความเป็นไปของสามีหล่อนว่าเป็นผู้ที่มีเศษกรรมข้อกาเมสุมิจฉาจารติดมาจากชาติก่อนเกิน60มาชาตินี้จึงมีจิตวิปริตผิดชายชาญต้องการหาความสุขจากไม้ป่าเดียวกันข้างฝ่ายสตรีผู้นี้ก็มีกรรมข้อกาเมสุมิจฉาจารติดมาเกิน60เช่นกันจึงต้องมาถูกแย่งของรักของหวงถึงหล่อนจะเลิกกับชายคนนี้ไปแต่งงานกับชายคนอื่นก็จะต้องถูกแย่งอีกแต่หล่อนก็มีโอกาสที่จะใช้หนี้กรรมด้วยการมาเข้ากรรมฐานสามีของหล่อนนั้นท่านช่วยไม่ได้เขาจะต้องเป็นอย่างนี้ไปอีก7 ชาติสำหรับหล่อนชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย
ที่จะชดใช้กรรมนั้นให้หมดสิ้นไปและไม่สร้างกรรมใหม่ขึ้นมาอีกขอประทานโทษหนูมีบุตรกับสามีกี่คน3 คนค่ะเป็นผู้ชายทั้งหมดและแบบนี้ลูกหนูจะเป็นแบบพ่อเขาไหมคะหนูกลัวจังค่ะเรื่องสามีหนูพอทำใจได้เพราะมันเกิดขึ้นมานานแล้วแต่ตอนนี้เกิดความกลัวว่าลูกจะเอาอย่างพ่อจะเป็นหรือไม่เป็นก็อยู่ที่หนูคนเดียวอย่าลืมว่าแม่บ้านสำคัญที่สุดในครอบครัวพ่อบ้านเขาจะเป็นอย่างไรก็เรื่องของเขามันคนละคนกันแต่แม่บ้านต้องจัดการบ้านการเรือนให้ดีแล้วก็หมั่นไหว้พระสวดมนต์สอนให้ลูกไหว้พระสวดมนต์ตั้งแต่เล็กๆเมื่อเขาโตเป็นผู้ใหญ่ก็จะเป็นผู้ใหญ่ที่ดีไม่วิปริตผิดเพศอย่างพ่อเขาเรื่องของหนูหนักพอสมควรถ้าจะแก้ให้ได้ผลต้องเข้ากรรมฐานอย่างน้อย7 วันหนูทำได้ไหมล่ะได้ค่ะหลวงพ่อถ้ากรรมฐานช่วยลูกหนูได้จะให้เข้าสักเดือนหนูก็ยอมค่ะเข้าวันนี้เลยได้ไหมคะอย่าเพิ่งเลยกลับไปจัดแจงทางบ้านให้เรียบร้อยก่อนบอกลูกให้เข้าใจว่าหนูจะมาสร้างความดีเพื่อพวกเขาให้เขาอนุโมทนาด้วยหนูจะได้ปฏิบัติได้เต็มที่ไม่ต้องห่วงหน้าพะวงหลังแล้วก็ไปลางานเสียให้เรียบร้อยจริงสิหนูก็ลืมไปว่ายังไม่ได้ลาออกจากงานหนูคิดจะลาออกเพื่อจะได้ไม่ต้องจ้างคนใช้หนูควรลาออกดีไหมคะหลวงพ่อไม่ดีหรอกหนูเป็นข้าราชการไม่ใช่หรือต่อไปคนที่เป็นข้าราชการจะหาไม่ได้อีกแล้วทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพราะมีคนบางคนถือโอกาสยกเลิกระบบราชการโดยอ้างว่าทำเพื่อประเทศชาติแต่ความจริงไม่ใช่ถ้าเช่นนั้นหนูก็ต้องจ้างคนใช้ต่อไปนะสิคะแล้วก็ต้องทนอยู่กับคนที่แย่งสามีหนูจะยากอะไรล่ะหนูก็หาคนใช้ที่เป็นผู้หญิงเสียก็หมดเรื่องท่านพยายามช่วยแก้ปัญหาไม่ได้หรอกค่ะหลวงพ่อคนใช้ผู้หญิงอยู่บ้านหนูไม่ได้สักคนเพราะสามีหนูจู้จี้ขี้บ่นคนนี้กลิ่นตัวเหม็นคนนั้นกินเก่งสกปรกขี้ขโมยสารพัดที่เขาจะตำหนิเด็กแกก็อยู่ไม่ได้พากันออกไปเขาก็หาคนใช้ผู้ชายมาแต่ละคนก็อยู่ได้นานเพราะสามีหนูจะบำรุงบำเรออย่างดีแต่พอเขาเบื่อก็จะให้ออกแล้วหาคนใหม่มาแทนแรกๆหนูก็ไม่รู้ว่าเขามีอะไรกับคนใช้วันหนึ่งหนูเลยลองแอบดูเพราะสงสัยมานานแล้วว่าทำไมเขาถึงชอบไปคลุกอยู่แต่ในห้องคนใช้แล้วหนูก็ได้เห็นภาพอุจจาระบาดตาจึงได้รู้ว่าผู้ชายคนนี้เล่นละครเก่งกลางคืนเล่นบทผัวกลางวันเล่นบทเมียหนูทั้งโกรธทั้งแค้นจนอยากจะฉีกเนื้อเขาออกเป็นชิ้นๆแต่ก็ทำไม่ได้เพราะหนูเป็นผู้หญิงสู้แรงเขาไม่ไหวเลยได้แต่ชี้หน้าด่าด้วยความแค้นหนูด่าเขาว่าไอ้คนชั่วกลางคืนแกเป็นผัวฉันกลางวันเป็นเมียคนใช้ขอให้แกไปลงนรกหนูด่าแบบนี้จะบาปไหมคะหลวงพ่อแล้วหนูจะตกนรกไหมคะตกสิตกตั้งแต่ตอนด่าเขานั่นแหละท่านพระครูตอบหมายความว่าอย่างไรคะคนเราจะตกนรกได้หรือคะในเมื่อยังไม่ตายหล่อนกังขาได้สิหนูคนเราสามารถขึ้นสวรรค์หรือลงนรกได้ทั้งที่ยังไม่ตายที่เขาเรียกว่าสวรรค์ในอกนรกในใจอย่างไรล่ะหนูโกรธขณะที่โกรธใจหนูก็เหมือนอยู่ในนรกจริงไหมจริงค่ะแบบนี้ถ้าหนูตายจะต้องไปตกนรกอีกหรือเปล่าคะมันต้องขึ้นอยู่กับเหตุปัจจัยหลายอย่างแต่ที่แน่ๆคือถ้าหนูตายขณะกำลังโกรธหนูก็ตกนรกทันทีท่านพระครูตอบตามหลักการของพระพุทธศาสนาถ้าอย่างนั้นหนูขอกราบลานะคะพรุ่งนี้หนูจะไปลางานถ้าเรียบร้อยก็จะมาเข้ากรรมฐานเลยแต่ถ้าพรุ่งนี้ยังจัดการไม่เรียบร้อยก็จะมามะรืนนี้ค่ะหนูขออ้างบุญบารมีที่หลวงพ่อบำเพ็ญมาโดยเฉพาะเมตตาบารมีจงดลบันดาลให้หลวงพ่อหายอาพาธโดยเร็วและขอหลวงพ่อจงมีอายุยืนนานอยู่เป็นร่มโพร่มไทรให้สัตว์ผู้ทุกข์ยากได้พึ่งพิงหนูกราบลาละค่ะหล่อนกราบเบญจางคประดิษฐ์3 ครั้งแล้วจึงลุกออกไปบุรุษวัย60 เศษที่นั่งข้างหลังหล่อนจึงมีโอกาสได้นั่งข้างหน้าบุรุษนั้นหน้าตาทุกข์ทนหม่นไหม้
เขากราบท่าน3 ครั้งแล้วก็นั่งก้มหน้านิ่งมิกล้าที่จะพูดท่านพระครูจึงพูดขึ้นก่อนว่าโยมจะให้อาตมาช่วยอะไรก็บอกมาเลยหากอาตมาช่วยได้ก็จะช่วยได้กำลังใจจากท่านอย่างนี้เขาจึงกราบเรียนด้วยเสียงที่ค่อนข้างสั่นว่าลูกชายผมหายไป12 ปีแล้วครับผมไม่รู้ว่าเขายังอยู่หรือว่าตายไปแล้วผมเคยทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้หลายครั้งอธิษฐานว่าหากเขาตายแล้วก็ขอให้มาบอกกล่าวด้วยแต่เขาก็ไม่มาผมจึงอยากเรียนถามหลวงพ่อว่าทำไมเขาถึงไม่มาท่านพระครูตอบทันทีว่าก็เขายังไม่ตายแต่เขามาไม่ได้เขากำลังรับเคราะห์กรรมอย่างหนักเพราะถูกเพื่อนหักหลังชาติก่อนเขาเคยทำกับเพื่อนไว้มาชาตินี้จึงต้องชดใช้เขาอยู่ที่ไหนครับแล้วทำไมเขาถึงไม่ส่งข่าวให้ผมทราบถามอย่างกระตือรือร้นเพราะเขาไม่อยากให้โยมทุกข์แต่เอาเถอะถ้าโยมทำตามที่อาตมาแนะนำเขาก็จะกลับมาหาแต่ถ้าโยมไม่ทำโยมก็จะไม่ได้พบเขาอีกหลวงพ่อจะให้ผมทำอะไรผมยอมทุกอย่างถึงจะให้ผมตายแทนลูกผมก็ยอมหลวงพ่อบอกมาเถิดครับผมมีลูกอยู่คนเดียวถ้าลูกเป็นอะไรไปผมก็ไม่รู้จะอยู่ต่อไปเพื่ออะไรใจเย็นๆโยมลูกชายโยมยังไม่เป็นอะไรไปหรอกเพียงแต่เขามาหาโยมไม่ได้แต่ถ้าโยมทำตามที่อาตมาแนะนำโยมจะช่วยเขาได้และเขาก็จะกลับมาอยู่กับโยมท่านย้ำเพื่อให้เขามีกำลังใจหลวงพ่อกรุณาบอกมาเถิดครับว่าจะให้ผมทำอะไรผมจะทำทุกอย่างแม้ว่าจะยากเย็นแสนเข็ญเพียงไรก็ตามบุรุษสูงวัยพูดจากใจจริงท่านพระครูนิ่งไปอึดใจหนึ่งแล้วพูดกับเขาว่าอาตมาเข้าใจและเห็นใจว่าโยมกำลังทุกข์มากเหลือเกินฉะนั้นสิ่งที่อาตมาจะแนะนำจึงไม่เหมือนกับที่แนะนำคนอื่นๆแล้วอาตมาก็ยังไม่เคยแนะนำใครมาก่อนเพราะมันทำยากมากถึงแนะนำไปเขาก็ทำกันไม่ได้แต่สำหรับโยมจะต้องทำให้ได้เพราะเป็นวิธีเดียวเท่านั้นวิธีอื่นไม่ได้ผลเอาละอาตมาจะบอกวิธีให้และขอย้ำว่ายังไม่เคยบอกใครมาก่อนนั่นคือโยมจะต้องสวดมหาเมตตาใหญ่ทุกคืนละ 3 จบให้สวดติดต่อกัน9 เดือนขาดวันเดียวก็ไม่ได้ถ้าทำได้ลูกโยมก็จะกลับมาภายใน3 วันนับจากที่สวดครบท่านบอกวิธีการเพราะรู้ว่าบุรุษนี้มีความเพียรพอมหาเมตตาใหญ่เป็นอย่างไรครับแล้วผมจะหาได้จากที่ไหนเป็นบทสวดมนต์ที่พวกเทวดาเขาใช้สวดกันให้โยมไปขอลอกจากพระครูประหลัดเสงี่ยมวัดสุทัศน์มีที่นั่นแห่งเดียวไปขอลอกจากท่านแล้วนำไปสวดอย่าลืมนะสวดวันละ3 จบขาดวันเดียวก็ไม่ได้ท่านย้ำอีกครับผมจะไปเดี๋ยวนี้ถ้าลูกผมกลับมาผมจะพามากราบหลวงพ่อนะครับผมขอกราบขอบพระคุณที่หลวงพ่อช่วยให้ผมมีความหวังขึ้นมาอีกครั้งหลังจากที่หมดอะไรตายอยากในชีวิตแล้วขออำนาจบุญกุศลที่หลวงพ่อได้สงเคราะห์ช่วยเหลือผู้ทุกข์ยากจงดลบันดาลให้หลวงพ่อหายเร็วๆนะครับเขากราบเบญจางคประดิษฐ์3 ครั้งแล้วจึงขอทางญาติโยมออกไปหลวงพ่อคะทำไมลูกของแกถึงไม่มาหาแกคะในเมื่อยังมีชีวิตอยู่ก็น่าจะมาหาพ่อแม่หญิงสาวผู้หนึ่งถามขึ้นเพราะเขามาไม่ได้นะสิเขาถูกเพื่อนหักหลังเรื่องธุรกิจแล้วก็หลอกเขาให้ไปทำธุรกิจด้วยกันที่ประเทศลาวเสร็จแล้วก็ให้ตำรวจลาวจับขังคุกขี้ไก่เขาต้องติดคุกถึง20 ปีนี่ก็ผ่านไป12 ปีแล้วถ้าพ่อเขาสวดมหาเมตตาใหญ่ทุกวันอย่างที่อาตมาแนะนำลูกก็จะได้รับส่วนกุศลและสามารถหนีออกจากคุกขี้ไก่ได้ไม่ต้องตายในคุกญาติโยมทั้งหลายโปรดจำไว้ว่าพ่อแม่ลูกทำบุญให้กันได้เพราะถือเป็นสายเลือดเดียวกันยกตัวอย่างโยมคนเมื่อตะกี้แกสามารถทำบุญด้วยการสวดมนต์บทมหาเมตตาใหญ่จริงๆมหาก็แปลว่าใหญ่ทำไมถึงต้องมีใหญ่ห้อยท้ายอีกก็ไม่รู้นะโยมนะท่านตั้งข้อสังเกตแล้วจึงอธิบายต่ออีกว่าถ้าโยมคนนั้นแกสวดมหาเมตตาใหญ่ทุกวันบุญกุศลที่เกิดจากการสวดมนต์ที่เรียกว่าภาวนาไมย
ก็จะไปถึงลูกชายของแกอย่าลืมว่าบุญนั้นเป็นปาฏิหาริย์อย่างหนึ่งเพราะสามารถช่วยคนให้รอดตายได้อย่างปาฏิหาริย์อาตมาได้พิสูจน์มากับตัวเองแล้วถึงได้กล้ารับรองอย่างที่อาตมามานั่งพูดอยู่ได้ก็เพราะบุญกุศลช่วยเอาไว้ถ้าอาตมาไม่มีบุญก็เรียบร้อยไปแล้วป่านนี้เข้าเมนไปแล้วเพราะฉะนั้นญาติโยมจงสร้างบุญสร้างกุศลเข้าไว้มากๆถึงคราวคับขันก็จะช่วยเราได้สตรีวัย60 เศษแต่งกายด้วยชุดสีขาวแบบแม่ชีขอทางเข้ามานั่งข้างหน้าอ้างว่ามีเรื่องสำคัญที่จะกราบเรียนท่านครั้นนั่งแล้วจึงกราบ3 ครั้งพูดด้วยเสียงไพเราะเพราะพริ้งว่าท่านเจ้าขาดิฉันบรรลุญาณ15แล้วเจ้าค่ะจะมาขอต่อญาณ16กับท่านช่วยต่อให้ดิฉันด้วยนะเจ้าค่ะดิฉันอยากได้มานานตอนนี้ได้แค่ญาณ15ญาณ16เป็นอย่างไรเจ้าคะประโยคหลังเป็นคำถามไม่ทราบเพราะอาตมายังไม่ได้เลยสักญาณสงสัยโยมจะมาผิดวัดเสียแล้วท่านมิได้พูดปดเพราะญาณที่ท่านพูดถึงคือญาณในความเข้าใจของโยมผู้นี้มิใช่ญาณตามคำสอนในพระพุทธศาสนาเมื่อถูกท่านปฏิเสธหญิงสูงอายุในชุดแม่ชีก็ออกฤทธิ์ออกเดชโธ่เอ้ยนึกว่าจะเป็นพระอรหันต์อย่างที่หนังสือพิมพ์ลงข่าวที่แท้ยังเป็นพระปุถุชนฉันเองได้แค่15 ญาณแต่ท่านกลับยังไม่ได้เลยสักญาณแบบนี้ฉันไม่กราบท่านหรอกท่านนั่นแหละต้องกราบฉันเพราะฉันญาณสูงกว่าท่านพูดอย่างดูแคลนอาตมากราบโยมไม่ได้หรอกเพราะพระวินัยบัญญัติไว้ว่าห้ามพระภิกษุในธรรมวินัยกราบสตรีถึงโยมจะได้ญาณ15อาตมาก็กราบไม่ได้ท่านพระครูพูดด้วยสมณสัญญาทำไมพระจะกราบผู้หญิงไม่ได้ฉันยังเคยเห็นพระประเรียน8ประเรียน9กราบพระแม่กรกฎเลยแล้วท่านล่ะได้ประเรียนอะไรทำไมถึงกราบฉันไม่ได้ประเรียนอะไรอาตมาก็ไม่ได้แต่ก็รู้และปฏิบัติตามพระวินัยได้เคร่งครัดกว่าประเรียน8ประเรียน9บางรูปมีอย่างที่ไหนพระไปกราบผู้หญิงจบประเรียนมาได้ยังไงท่านเชื่อที่โยมผู้นี้พูดว่าพระประเรียน8ประเรียน9กราบโยมกรกฎจริงเพราะเคยมีประเรียน8รูปหนึ่งมาจากกรุงเทพและพูดชื่นชมโยมกรกฎให้ท่านฟังว่าได้ญาณสูงจนพระประเรียน8ที่กำลังจะเป็นประเรียน9อย่างท่านยังต้องกราบฟังแล้วท่านรู้สึกสังเวชจึงถือโอกาสเทศให้พระรูปนั้นฟังทั้งที่ท่านเองไม่ได้จบประเรียนเลยสักประโยคน่าเป็นห่วงพระศาสนานักโอ้ยยิ่งฟังท่านพูดฉันก็ยิ่งปวดหัวไม่ฟังแล้วพระไม่ได้ญาณก็พูดไม่รู้เรื่องแบบนี้แหละฉันไม่น่าเชื่อพวกหนังสือพิมพ์เลยเสียเวลาเปล่าๆพูดจบก็ลุกขึ้นเดินออกไปโดยไม่ร่ำลาโอ้ยกูรำคาญอีคนญาณมากจังมึงไปญาณที่อื่นเถอะไปขืนมาญาณที่นี่ประเดี๋ยวกูก็ให้ผู้ใหญ่หอมจัดการซะล็อกเมียผู้ใหญ่หอมตะโกนด่าไล่หลังผู้หญิงชุดขาวได้ยินก็หันขวับมาทันทีใครด่ากูประเดี๋ยวก็สาบเป็นนางลิงดำซินี่หล่อนอวดอ้างอิทธิฤทธิ์เท่านั้นเองเมียผู้ใหญ่หอมก็ลุกขึ้นยืนเท้าสะเอวท้าเหยงเอาสิสาบเลยถ้าไม่สาบกูจะตบล้างน้ำเดี๋ยวนี้แหละว่าแล้วก็เดินฉับเข้าไปหาแต่ไม่กล้าประชิดติดตัวเพราะไม่แน่ใจว่าฝ่ายนั้นจะสาบได้จริงหรือเปล่าแต่ถึงถูกสาบหลวงพ่อก็ต้องช่วยอยู่แล้วเห็นอีกฝ่ายเอาจริงผู้หญิงที่ใส่ชุดขาวก็ชักกลัวจึงพูดแบบผู้ทรงศีลว่าฉันไม่อยากเอาบิมเสนมาแลกกับเกลือถ้าฉันสาบเธอก็จะเป็นบาปเป็นกรรมเปล่าๆเดี๋ยวคนเขาก็จะเอาไปนินทาว่าฉันรังแกผู้ที่ต่ำต้อยกว่าเอาเถอะฉันอโหสิกรรมให้พูดจบก็เดินออกไปช้าๆพยายามนึกถึงภาพนางพญาที่สง่างามโธ่เอ้ยนึกว่าจะแน่สักแค่ไหนที่แท้ก็ไม่มีกึ๋นเมียผู้ใหญ่หอมยังไม่ยอมเลิกผู้ใหญ่หอมอยากจะบอกเมียว่ายังไงก็ให้เกรงใจท่านพระครูบ้างแต่ความที่กลัวเมียเลยไม่กล้าบอกสมภารวัดป่ามะม่วงรู้สึกว่าท่านไม่ได้ดูละครมาหลายปีแล้ววันนี้มีคนมาเล่นให้ดูก็สนุกดีเหมือนกันใ
ครั้นละครจบท่านจึงบอกเมียผู้ใหญ่หอมว่าโยมนั่งลงเถอะจะยืนให้เมื่อยขาทำไมล่ะหล่อนหันไปค้อนให้ท่านพระครูวงหนึ่งแล้วจึงนั่งหลวงพ่ออีนางนั่นมันได้ยานอะไรของมันถึงได้ทำยโสโอหังขนาดนั้นคนได้ยานก็เป็นอย่างนี้กันหรือหล่อนยังไม่หายโกรธอย่าไปสนใจคนอื่นเลยโยมสนใจตัวเองดีกว่าแต่อาตมาก็ได้ข้อคิดจากโยมชุดขาวคนนั้นนะได้มากเสียด้วยท่านพระครูทำวิกฤตให้เป็นโอกาสหลวงพ่อได้อะไรจากมันหรือจ๊ะฉันเห็นมันว่าหลวงพ่อชอดหลวงพ่อยังว่าได้ข้อคิดจากมันพิลึกจริงเจียววลีหลังหล่อนพูดในใจได้สิโยมอาตมาได้ข้อคิดจากโยมคนนั้นว่าตาหูเป็นครูใหญ่เราจะเรียนรู้อะไรก็ต้องผ่านที่ตาและหูของเราคนสองคนฟังเสียงเดียวกันเห็นสิ่งเดียวกันแต่ได้บาปได้บุญไม่เท่ากันคนที่นับถือพระพุทธศาสนาเหมือนกันแต่ได้บาปได้บุญไม่เท่ากันก็มีอยู่มากบางคนสักแต่ว่าเป็นชาวพุทธแต่ไม่รู้ว่าพระพุทธเจ้าสอนอะไรที่ร้ายไปกว่านั้นก็คือเป็นมิจฉาทิฏฐิไม่เชื่อเรื่องบาปบุญคุณโทษไม่เชื่อเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดแล้วก็หาว่าพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนไว้คนประเภทนี้มีมากเสียด้วยแล้วก็เป็นพวกที่ทำลายศาสนาอย่างแท้จริงไม่ใช่คนอื่นเข้ามาทำลายการที่โยมคนนั้นมาพูดเช่นนี้ก็ดีแล้วอาตมาจะได้ถือโอกาสแสดงธรรมให้ญาติโยมฟังเพื่อญาติโยมจะได้ทำความเข้าใจให้ถูกต้องเกี่ยวกับพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านถือโอกาสแสดงธรรมโดยไม่ต้องมีผู้อาราธนาพระพุทธองค์ทรงสอนทั้งคันธทุระและวิปัสสนาธุระแต่ชาวพุทธเราไม่เข้าใจคิดว่าต้องทำทานถึงจะได้บุญทานเป็นบุญก็จริงแต่ก็ได้บุญแค่สงเคราะห์ช่วยเหลือบุญที่สูงกว่านั้นต้องปฏิบัติธรรมเมื่อปฏิบัติธรรมเจริญพระกรรมฐานก็จะเกิดเมตตากรุณาขึ้นในใจจะสามัคคีกลมเกลียวเกิดวินัยขึ้นได้แสงสว่างคือปัญญาเพื่อจะแก้ปัญหาชีวิตได้ไม่ใช่มาปฏิบัติธรรมเพื่อจะไปสวรรค์นิพพานโยมจะต้องให้ได้มนุษย์สมบัติก่อนแล้วจึงจะได้สวรรค์สมบัติและนิพพานสมบัติต้องเอาขั้นพื้นฐานให้ได้ก่อนเหมือนอย่างโยมคนเมื่อกี้ที่จะมาขอต่อยาน16อาตมาต่อให้ไม่ได้หรอกอาตมายังไม่ได้สักยานได้แค่เข้าใจการปฏิบัติเวลาฟังให้ฟังด้วยปัญญาอย่าฟังด้วยกิเลสอาตมาปฏิบัติมา30 กว่าปีครูอาจารย์จะให้ปฏิบัติเองก่อนแล้วค่อยสอบอารมณ์ท่านไม่ให้ฟังเทศลำดับยานก่อนเพราะเดี๋ยวจะเป็นวิปัสสนึกคือไปนึกเอาเองว่าตัวได้ยานโน้นยานนี้เหมือนโยมคนนั้นซึ่งอาตมาฟังแล้วก็รู้ทันทีว่าเขาไม่ได้วิปัสสนาได้แต่วิปัสสนึกอาตมาถึงได้บอกเขาว่าอาตมายังไม่ได้สักยานเดียวการปฏิบัติธรรมต้องให้ได้3 ข้อคือต้องระลึกชาติได้ต้องรู้เหตุการณ์ในชีวิตที่เรียกว่าเห็นกฎแห่งกรรมของตัวเราเองและต้องให้เกิดปัญญาแก้ปัญหาได้ต้องปฏิบัติให้ได้3 ข้อที่ว่ามานี้ไม่ใช่ได้ยานโน้นยานนี้เหมือนอย่างอาตมารู้ว่าคอจะหักรู้กฎแห่งกรรมจะได้ไม่ปฏิเสธทุกข้อหาจะได้รับกรรมอย่างน่าชื่นตาบานเพราะเรากระทำกรรมด้วยตัวของเราเองไม่มีใครมาทำให้เราหลวงพ่อครับแสดงว่ายาน16เป็นเรื่องเหลวไหลใช่ไหมครับความอยากรู้ทำให้ผู้ใหญ่หอมถามขึ้นโดยไม่ได้ขออนุมัติจากเมียซะก่อนยาน16ไม่ใช่เรื่องเหลวไหลไร้สาระหรอกโยมเป็นเรื่องของการปฏิบัติโดยตรงแต่นักปฏิบัติเขาจะไม่เที่ยวเอามาพูดว่าตัวเองได้ยานโน้นยานนี้คนที่ได้จริงเขาจะไม่พูดคนที่พูดคือคนได้ไม่จริงถ้าอย่างนั้นนางนั่นก็ไม่ได้จริงใช่ไหมจ้าหลวงพ่อคนถามเป็นเมียผู้ใหญ่หอมคราวนี้หล่อนตัดคำว่าอีออกไปก็จริงสำหรับเขาแต่ไม่จริงสำหรับอาตมาไม่จริงสำหรับฉันด้วยจ้ะถึงฉันจะยังไม่เคยปฏิบัติแต่ฉันก็ไม่เชื่อว่านางนั่นได้ยาน16จริงธรรมะไม่ใช่เรื่องของความเชื่อหรือไม่เชื่อธรรมะเป็นสัจธรรมคือความจริงแท้ใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อ
ความจริงแท้ก็เป็นความจริงแท้อยู่อย่างนั้นหลวงพ่อพูดอะไรฉันไม่เห็นรู้เรื่องเลยถ้าโยมอยากรู้เรื่องก็ต้องมาเข้ากรรมฐานฉันคงไม่เข้าหรอกจ้ะแต่ฉันจะให้ผู้ใหญ่หอมมาเข้าแทนตาหอมพรุ่งนี้แกมาเข้ากรรมฐานนะประโยคหลังหล่อนสั่งสามีจ้าแม่อีหนูคนเป็นผู้ใหญ่รับคำอย่างง่ายดายบทที่13สารพันปัญหาจากบ่าย3 โมงจนถึง6 โมงเย็นท่านพระครูก็ไม่มีทีท่าว่าจะได้พักผ่อนญาติโยมหลั่งไหลกันมาทุกสารทิศคนหนึ่งกลับอีกคนก็มาและดูเหมือนว่าคนที่มาจะมีมากกว่าคนที่กลับกุฏิของท่านจึงเนืองแน่นไปด้วยผู้คนนายขุนทองอดรนทนไม่ไหวจึงเข้ามาสั่งการหลวงลุงพักผ่อนเถอะอย่าลืมว่าหลวงลุงยังเป็นคนไข้อยู่นะท่านพระครูรีบบอกว่าข้าหายแล้วหมอประดิษฐ์ท่านเก่งมากพอเปลี่ยนเฟือกปุ๊บข้าก็หายปั๊บตอนไปเขาหามข้าไปแต่พอตอนกลับข้าเดินมาขึ้นรถเองไม่ต้องให้รถพยาบาลมาส่งด้วยท่านตั้งใจคุยอวดหลานชายถ้าหายจริงก็คงไม่ต้องใส่เฟือกหรอกหลวงลุงเชื่อหนูเถอะไปส่งน้ำและพักผ่อนซะหลวงลุงไม่ได้ส่งน้ำมาร่วม10 วันแล้วสงสารจมูกญาติโยมมั่งหลานชายตั้งใจเปิดเผยความลับด้วยคิดว่าหลวงลุงจะต้องอับอายดีที่ว่าผู้ใหญ่หอมกับเมียลากลับไปแล้วมิฉะนั้นนายขุนทองเป็นต้องถูกเมียผู้ใหญ่หอมเล่นงานอย่างแน่นอนแล้วคนกลัวเมียอย่างผู้ใหญ่หอมนะหรือจะเข้าข้างเขาญาติโยมเหม็นสาบอาตมาหรือเปล่าถ้าเหม็นอาตมาก็จะขอตัวไปส่งน้ำก่อนท่านถามญาติโยมที่นั่งแออัดกันอยู่ในกุฏิไม่เหม็นค่ะไม่เหม็นครับญาติโยมหญิงชายตอบเป็นเสียงเดียวกันเพราะต่างก็กลัวว่าตนจะไม่ได้พูดธุระกับท่านได้ยินหรือยังท่านถามหลานชายอย่างหมายใจยั่วได้ยินชัดเจนเลยค่ะเพียงแต่หนูไม่เชื่อในสิ่งที่ได้ยินคนบางคนก็ไม่ยอมพูดความจริงเพราะต้องการจะรักษาผลประโยชน์ของตัวเองนายขุนทองเริ่มก่อศัตรูญาติโยมรู้สึกไม่พอใจหากก็ไม่ได้พูดอะไรออกมาด้วยรู้อยู่ว่าพ่อหนุ่มคนนี้เป็นหลานท่านพระครูสตรีผู้หนึ่งไม่ยอมให้เสียเวลาหล่อนรีบกราบเรียนว่าหลวงพ่อขาหนูอยากอ้วนค่ะเพื่อนๆบอกว่าถ้าหนูอ้วนกว่านี้จะดูมีน้ำมีนวลบางทีอาจจะมีหนุ่มๆมาติดพันบ้างประโยคหลังหล่อนพูดในใจหากท่านพระครูก็ได้ยินจึงบอกหล่อนว่าไม่เป็นไรหรอกหนูเดี๋ยวหลวงพ่อจะเสกยาให้ทานรับรองว่าจะอ้วนท้วนสมบูรณ์ดูมีน้ำมีนวลแล้วก็จะมีหนุ่มๆมาติดพันด้วยหญิงสาวแสนจะดีใจรีบกราบเรียนว่าหลวงพ่อเสกเดี๋ยวนี้เลยได้ไหมคะหนูอยากอ้วนค่ะแท้จริงหล่อนไม่อยากอ้วนสักเท่าไหร่แต่อยากให้หนุ่มๆมาติดพันมากกว่าอายุตั้ง26แล้วยังไม่มีคู่รักกับเขาเลยท่านพระครูใช้มือข้างที่ดีอยู่ควานไปข้างหลังหยิบยามาขวดหนึ่งแล้วทำท่าเสกจากนั้นจึงให้หล่อนยื่นมือทั้งสองออกมาข้างหน้าแล้วทิ้งขวดยาลงบนมือหล่อนหญิงสาวกราบประลก3 ครั้งแล้วรีบลากลับตั้งใจว่าจะต้องกินยาภายในวันนี้ทีเดียวหลวงพ่อคะเสกให้หนูสักขวดได้ไหมคะหญิงสาวอีกคนหนึ่งพูดด้วยท่าทางกระมิดกระเมียนหนูก็อ้วนดีแล้วนี่นาจะกินยาทำไมเล่า
สมภารวัดป่ามะม่วงท้วงด้วยเห็นว่าหล่อนมิได้ผอมแห้งเหมือนคนที่ลากลับไปแต่หนูอยากอ้วนอีกนิดนึงค่ะอีกนิดเดียวเท่านั้นหล่อนคิดว่ายาที่ท่านพระครูเสกให้หญิงสาวคนนั้นคงจะเป็นเสน่ห์ยาแฝดกินเข้าไปแล้วคงจะทำให้สามีกลับบ้านก็สามีหล่อนหอบเสื้อหอบผ้าตามคนใช้ไป2 เดือนแล้วหล่อนรู้ระแคะระคายว่าเขามีอะไรกับคนใช้จึงให้คนใช้ออกสามีหล่อนจึงออกตามคนใช้ไปด้วยอย่าให้อ้วนเลยเดี๋ยวสามีเขาจะหาเรื่องว่าคือเขาจะหาว่าเราเป็นตุ่มเดินได้เข้ากรรมฐานดีกว่าแล้วสิ่งที่หนูกำลังคิดอยู่จะสำเร็จผลออกจากกรรมฐานแล้วสามีเขาก็จะกลับมาเองถ้อยคำของท่านช่างถูกใจหล่อนนักทำไมหลวงพ่อรู้หนูเชื่อแล้วว่าหลวงพ่อเป็นพระอรหันต์หล่อนพูดอย่างยินดีอย่าคิดว่าอาตมาเป็นพระอรหันต์เลยนะเรื่องอย่างนี้เขาไม่พูดกันเอาเป็นว่าอาตมาเป็นพระอรเหก็แล้วกันใครมีทุกข์ใครเดือดร้อนอาตมาก็จะเหไปช่วยเอาเถอะถ้าหนูเข้ากรรมฐานรับรองสามีกลับมาแน่นอนท่านพูดให้กำลังใจด้วยรู้ว่าหล่อนกำลังทุกข์ทนหม่นไหมเรื่องที่สามีหนีตามสาวใช้ไปถ้าหนูไม่เข้าสามีก็จะไม่กลับใช่ไหมคะกลับสิเพราะตอนนี้เงินจวนหมดแล้วถูกคนใช้ปอกลอกเอาเงินไปให้สามีเขาสร้างบ้านเขามีสามีแล้วก็หนุ่มกว่าหล่อกว่าสามีหนูเขาไม่ได้รักสามีหนูหรอกเขาต้องการเงินไปให้สามีเขาสร้างบ้านที่จังหวัดอุบลโน่นบ้านหลังใหญ่เสียด้วยเงินที่สร้างก็มาจากสามีหนูนั่นแหละมันเป็นกรรมติดพันกันมาชาติที่แล้วสามีหนูหลอกเขาไว้ชาตินี้เขาจึงมาทวงคืนที่อาตมาแนะนำให้หนูมาเข้ากรรมฐานก็เพื่อหนูจะได้ไม่ไปผูกเวรกับเขาอย่าไปมีเวรมีกรรมต่อกันอีกตกลงตามนี้นะท่านแนะนำด้วยเมตตาก็ได้ค่ะแต่หนูจะต้องกลับไปบอกลูกๆก่อนแล้วก็ต้องไปรับแม่มาเฝ้าบ้านให้หนูลาก่อนนะคะพรุ่งนี้หนูจะมาเข้ากรรมฐานค่ะหล่อนกราบ3 ครั้งแล้วลุกออกไปรู้สึกเบากายเบาใจเมื่อท่านช่วยแก้ปัญหาให้ช่วยขอทางให้คุณหญิงเข้าไปหน่อยครับเสียงตำรวจบอกญาติโยมที่นั่งอยู่หน้าอาสนะท่านพระครูจึงบอกพวกเขาว่าญาติโยมช่วยเปิดทางให้โยมคุณหญิงเข้ามาหน่อยเถอะเมื่อญาติโยมพากันหลีกทางให้ชายหนุ่มหน้าตาหล่อเหลา2 คนก็ช่วยกันประคองสุภาพสตรีอายุประมาณ50เข้ามานั่งส่วนนายตำรวจที่มาด้วยและทำหน้าที่ขับรถยืนรออยู่ข้างนอกบุคคลทั้ง3กราบเบญจางคประดิษฐ์แล้วชายหนุ่มที่อายุน้อยกว่าอีกคนก็กราบเรียนว่าพระคุณท่านขอรับกระผมและพี่ชายพาคุณแม่มากราบขอพรจากพระคุณท่านคุณแม่ป่วยเป็นโรคมะเร็งขอรับหมอบอกว่าอยู่ได้ไม่เกิน6 เดือนแต่กระผมอยากให้คุณแม่อยู่ต่อไปอย่างน้อยอีก10 ปีขอรับพระคุณท่านจะให้พรคุณแม่ได้หรือเปล่าขอรับตอนนี้คุณแม่อายุ60เท่านั้น60หรืออาตมานึกว่า50คุณหญิงดูอ่อนกว่าวัยมากนะคุณหญิงฟังท่านพูดแล้วก็รู้สึกว่าโรคภัยไข้เจ็บหายไปกว่าครึ่งจึงกราบเรียนท่านว่าเมื่อก่อนอาจจะจริงเจ้าค่ะแต่เดี๋ยวนี้ถูกโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนจนดูแก่ลงไปมากแต่พระคุณท่านก็ยังดูหนุ่มนะเจ้าคะขอประทานโทษพระคุณท่านถึง70หรือยังเจ้าคะคุณหญิงพูดอย่างหมายจะเอาใจพระภิกษุผู้ซึ่งเธอเห็นครั้งแรกก็รู้สึกศรัทธาประสาทะโยมคุณหญิงอาตมายังไม่ถึง60เลยเพิ่งจะ50ต้นท่านพระครูรีบบอกหากเป็นเมื่อก่อนท่านคงใจฝ่อแฝไปเหมือนกันถ้าว่าบัดนี้ท่านไม่ยินดียินร้ายในคำสรรเสริญหรือนินทาอันเป็นโลกธรรมนั้นแล้วขอประทานโทษเจ้าค่ะดิฉันไม่ควรพูดเช่นนั้นเลยกรุณายกโทษให้ดิฉันด้วยนะเจ้าคะเธอขอขมาลาโทษไม่เป็นไรหรอกคุณหญิงอาตมาชินเสียแล้วใครๆเขาก็พูดเหมือนที่คุณหญิงพูดนั่นแหละเป็นกรรมของอาตมาเองที่เกิดมาหน้าแก่กว่าวัยท่านพูดยิ้มของท่านทำให้คุณหญิงรู้สึกปลอดโปร่งโล่งใจเพราะสบายใจได้ว่า
ท่านมิได้ถือสาคำพูดของเธอพระคุณท่านขอรับกระผมยังไม่ได้รับพรจากพระคุณท่านเลยขอรับกระผมขอพรให้คุณแม่อยู่ต่ออีก10 ปีขอรับท่านพระครูมองหน้าชายหนุ่มอย่างพินิจพิจารณาท่านเห็นแววกตัญญูกตเวทีที่ฉายออกมาจากใบหน้าของเขาบุรุษหนุ่มผู้นี้เป็นผู้มีบุญวาสนามาแต่ชาติปางก่อนเขาเกิดมาเพื่อเสริมบารมีให้คุณหญิงแรงกตัญญูของเขาสามารถต้านทานแรงกรรมของคุณหญิงได้เธอจะมีอายุยืนยาวต่อไปได้อีก10 ปีดังที่บุตรชายคนเล็กตั้งกุศลเจตนารมณ์ไว้แต่จะต้องเสียเงินถึง10 ล้านบาทโดยว่าคุณหญิงต้องไปอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกากับบุตรชายคนเล็กซึ่งกำลังจะเดินทางไปศึกษาต่อณประเทศนั้นเป็นเวลา5 ปีการเจ็บป่วยครั้งนี้จะทำให้คุณหญิงทุ่มเทชีวิตให้กับการศึกษาและปฏิบัติธรรมและจะหายจากโรคร้ายนี้อีก5 ปีข้างหน้าจากนั้นเธอก็จะใช้เวลา5 ปีที่เหลือทำประโยชน์ให้กับพระพุทธศาสนากระทั่งถึงวาระสุดท้ายของชีวิตแล้วเธอก็จะละโลกนี้ไปบำเพ็ญกุศลต่อในเทวโลกบุตรชายคนเล็กจะเป็นผู้สืบสารงานพระศาสนาต่อจากมารดาเขาจะเป็นคนไทยคนแรกและคนเดียวที่ทำให้ชาวต่างชาติได้รู้จักพระพุทธศาสนาในแง่มุมที่ถูกต้องตรงตามพระธรรมคำสอนทุกประการบุรุษหนุ่มตรงหน้าท่านมิได้หวังเกียรติยศชื่อเสียงในทางโลกหากเขาตั้งปณิธานแน่วแน่ที่จะดำเนินไปถึงที่สุดแห่งทุกข์เขาจะดำเนินตามรอยบาทพระศาสดาพระคุณท่านขอรับกระผมปรารถนาจะฟังคำตอบจากพระคุณท่านขอรับเขาย้ำไม่เห็นท่านนิ่งอยู่พรในพระพุทธศาสนาไม่ใช่สิ่งที่จะมาให้กันส่งเดชนะใครอยากได้พรก็ต้องสร้างเองทำเองอาตมาจะให้พรใครก็ต่อเมื่อเห็นว่าเขาสามารถทำได้ตามที่ตั้งปณิธานเอาไว้โยมเป็นคนที่มีปณิธานแน่วแน่อาตมามั่นใจว่าพรของโยมจะสำเร็จสมดังปรารถนาบุรุษหนุ่มเข้าใจในถ้อยคำของท่านอย่างแจ่มแจ้งพี่ชายของเขาเสียอีกที่เข้าใจได้ไม่ถึงครึ่งเพราะไม่มีศรัทธาประสาทสักเท่าใดกระผมขอกราบนมัสการขอบพระคุณพระคุณท่านเป็นอย่างสูงที่เมตตากระผมและคุณแม่หมอที่เมืองไทยเขาบอกว่าคุณแม่จะอยู่ได้ไม่เกิน6 เดือนแต่กระผมจะพาคุณแม่ไปรักษาที่อเมริกาจะไม่ให้เขาใช้คีโมไม่ให้ฉายรังสีแต่จะใช้วิธีรักษาแบบธรรมชาติโดยเน้นการฝึกจิตเป็นสำคัญพระคุณท่านคิดว่าจะดีกว่าไหมขอรับถ้าโยมคิดว่าดีก็ต้องดีอย่างที่โยมคิดจิตมีหน้าที่คิดถ้าจิตดีก็คิดดีพูดดีทำดีโยมเป็นคนมีจิตใจดีฉะนั้นสิ่งที่พูดที่ทำก็ดีหมดในอนาคตการข้างหน้าโยมจะทำหน้าที่เผยแผ่พระพุทธศาสนาจะได้สร้างความดีงามให้กับมนุษยชาติเป็นผลงานฝากไว้ในแผ่นดินชีวิตของโยมเป็นชีวิตที่มีทั้งค่าและราคาคนเช่นนี้ไม่ใช่จะหาได้ง่ายท่านรู้ว่าค่าของบุรุษนี้อยู่ที่การทำประโยชน์ให้กับมนุษยชาติและราคานั้นอยู่ที่มรดกของคุณหญิงซึ่งมีมากมายมหาศาลจากคุณหญิงเดินทางไปสู่สัมปรายภพแล้วมรดกจะถูกแบ่งออกเป็น2 ส่วนบุตรชายคนโตจะใช้ให้เกิดประโยชน์ในทางโลกขณะที่บุตรชายคนเล็กทุ่มเทให้กับการเผยแผ่พระศาสนาอันเป็นประโยชน์ทางธรรมพระคุณท่านเจ้าคะดิฉันมีบุตร2 คนแต่นิสัยใจคอเขาแตกต่างกันราวฟ้ากับดินคนหนึ่งสนใจในทางโลกอีกคนสนใจในทางธรรมทำไมเขาถึงได้แตกต่างกันเจ้าคะทั้งที่เกิดมาจากท้องเดียวกันเพราะกรรมของเขาต่างกันนะสิคุณหญิงอย่างที่โบราณท่านว่าไม้ไผ่ต่างปล้องพี่น้องต่างใจเพราะคนเราแม้จะเกิดจากท้องเดียวกันหากก็ต่างกรรมต่างวาระแล้วจะให้เหมือนกันได้ยังไงจริงไหมโยมท่านถามบุตรชายคนโตของคุณหญิงซึ่งดูเหมือนจะไม่ยอมพูดจาคงจริงกระมังขอรับเขาตอบอย่างคนที่ไม่ยินดียินร้าย
กระผมรบกวนเวลาพระคุณท่านมาพอสมควรแล้วเห็นจะต้องกราบลาเพราะยังมีผู้ที่จะพูดธุระกับพระคุณท่านอีกมากขอกราบขอบพระคุณและกราบนมัสการลาบุตรชายคนเล็กของคุณหญิงพูดชัดถ้อยชัดคำผู้ที่นั่งรอพูดธุระต่างนึกชมในใจที่เขาเป็นผู้ดีมีมารยาทบรรดาสาวใหญ่สาวน้อยที่ยังไม่มีครอบครัวต่างคิดหมายปองที่จะเป็นทองแผ่นเดียวกับคุณหญิงดิฉันกราบนมัสการลาเจ้าค่ะขอพระเดชพระคุณท่านจงหายจากโรคาพยาธิโดยเร็วดิฉันขอถวายปัจจัยบำรุงการกุศลของวัดนี้เจ้าค่ะเธอประเคนซองสีขาวที่ใส่ธนบัตรจนดูอ้วนป่องออกมาทันทีที่คุณหญิงลุกออกไปนายขุนทองก็พาพยาบาล2 คนเข้ามาเขาแอบไปฟ้องนายสมชายและชวนฝ่ายนั้นไปฟ้องหมอใหญ่นายแพทย์สมมิ่งจึงส่งพยาบาล2 คนมาถวายยานอนหลับแด่ภิกษุอาพาธท่านพระครูเห็นพยาบาลก็ตกใจรีบบอกว่าอาตมาหายแล้วโยมพยาบาลมาทำไมล่ะนี่ค่ำมืดแล้วยังไม่กลับบ้านกลับช่องท่านทำเสียงให้ฟังดูเคร่งเครียดหนูจะมาถวายยาหลวงพ่อค่ะหมอใหญ่สั่งให้มาได้ข่าวว่าหลวงพ่อคุยไม่หยุดเลยนี่ก็จะ2 ทุ่มแล้วยังไม่ยอมพักผ่อนเดี๋ยวอาตมาก็จะพักผ่อนแล้วท่านบอกรู้สึกโล่งใจที่พยาบาลจะมาให้ยาหากจะเอาท่านไปโรงพยาบาลอีกท่านจะไม่ยอมไปอย่างเด็ดขาดเกิดชาติใดฉันใดก็ขออย่าให้ต้องพบต้องเจอกับโรงพยาบาลอีกเลยนั้นหลวงพ่อฉันยาก่อนจะฉันหรือว่าจะฉีดดีหนูเอามาทั้ง2 อย่างฉันด้วยอย่างฉีดด้วยเอาอย่างนี้ก็แล้วกันหนูให้หลวงพ่อตัดสินใจเลือกว่าจะเอาอย่างไหนหล่อนให้โอกาสท่านเลือกถ้าให้ตัดสินใจอาตมาก็ไม่เอาทั้ง2 อย่างไม่ว่าฉันหรือฉีดอาตมาหายแล้วจริงๆนะท่านย้ำหลวงพ่อเป็นคนไข้ไม่มีสิทธิ์พูดว่าตัวเองหายหรือไม่หายคนจะบอกได้ก็คือหมอที่รักษาเท่านั้นพยาบาลพูดเสียงดุๆถ้าเช่นนั้นก็ไปบอกหมอให้ด้วยว่าอาตมาหายแล้วท่านยังดื้อแพ่งพยาบาลจึงขู่ด้วยการบอกเพื่อนที่มาด้วยว่าไปเรียกสมชายกับขุนทองมาหน่อยบอกว่าให้พาหลวงพ่อไปส่งโรงพยาบาลพยาบาลผู้นั้นทำท่าจะลุกออกไปแต่ถูกท่านพระครูห้ามไว้อย่าเรียกตกลงอาตมายอมกินยาไหนล่ะยาอยู่ไหนอาตมาจะกินให้ดูเดี๋ยวนี้แหละพยาบาลจึงส่งยาให้ท่าน3 เม็ดยาอะไรนี่แก้อะไรท่านถามยาบำรุงเสียงค่ะหลวงพ่อฉันยาบำรุงเสียงหน่อยจะได้คุยต่อไปอีกนานๆพยาบาลลงทุนใช้กุศโลบายด้วยการพูดไม่จริงท่านพระครูจึงเทน้ำใส่แก้วแล้วฉันยาต่อหน้าพยาบาลและญาติโยมท่านฉันเสร็จพยาบาลจึงพูดอย่างผู้ชนะว่าหลวงพ่อรีบขึ้นไปจำวัดเถอะอีกไม่เกิน10 นาทีหลวงพ่อก็จะหลับไม่ตื่นเลยทั้งคืนจะไปตื่นอีกครั้งก็3 โมงเช้านั่นแหละสมภารวัดป่ามะม่วงรู้ว่าเสียรู้พยาบาลจึงตั้งสติกำหนดในใจว่าไม่หลับหนอไม่หลับหนอญาติโยมเข้ามาให้ช่วยก็ต้องช่วยเขากำลังมีทุกข์กำหนดแล้วจึงบอกพยาบาลว่างั้นโยมก็กลับกันได้แล้วเพราะถ้าอาตมาหลับอยู่ตรงนี้แล้วเกิดใครเขาเข้ามาเห็นก็จะหาว่ามีสีกามานั่งอยู่ในกุฏิอาตมาก็จะเสียหายและเป็นช่องให้คนเขาเอาเป็นนินทาว่าร้ายนึกว่าช่วยสงเคราะห์อาตมาสักครั้งเรา2 คนจะกลับก็ต่อเมื่อหลวงพ่อหลับหมอใหญ่สั่งมาว่าห้ามกลับก่อนเด็ดขาดมิฉะนั้นจะต้องถูกตัดเงินเดือนหลวงพ่ออย่าให้พวกหนูต้องถูกตัดเงินเดือนเลยนะคะนึกว่าช่วยสงเคราะห์สีกาสักครั้งหล่อนตั้งใจล้อเลียนไม่เป็นไรถูกตัดเงินเดือนก็ยังดีกว่าถูกไล่ออกท่านปลอบใจแล้วถ้าถูกไล่ออกล่ะคะไม่แน่นะหลวงพ่ออาจทำให้พวกหนูถูกไล่ออกก็ได้ไม่เป็นไรถูกไล่ออกก็มาบวชชีอยู่ที่วัดนี้ก็ได้อาตมาอนุญาตท่านหาทางออกให้แล้วใครจะเลี้ยงลูกให้หนูล่ะคะไหนจะต้องดูแลสามีอีกเกิดหนูมาบวชจริงลูกก็ไม่มีคนเลี้ยงสามีก็อาจจะไปมีเมียน้อยคนมีสามีแจงเหตุผลส่วนคนที่ไม่มีสามีก็อ้างว่าห
หนูต้องเลี้ยงพ่อแม่แล้วก็หลานอีก2 คนถ้าถูกไล่ออกจากงานหรือมาบวชชีรับรองอีก4 ชีวิตต้องตายไปตามๆกันคนมีสามีรีบสนับสนุนว่านั่นสิหลวงพ่อจะสบายใจอยู่ได้ยังไงถ้าหากเป็นสาเหตุให้คนอื่นๆเขาเดือดร้อนโยมคนหนึ่งเห็นว่าอีกไม่กี่นาทีท่านพระครูก็จะหลับและจะไปตื่นเอา3 โมงเช้าเขาคงรอให้ถึงเวลานั้นไม่ได้จึงพูดข้ามศีรษะญาติโยมข้างหน้าหลวงพ่อครับช่วยสงเคราะห์ผมด้วยเมียผมหนีตามชู้ไปผมจะฟ้องก็ไม่กล้าเพราะชู้มันเป็นตำรวจหลวงพ่อช่วยแนะนำด้วยว่าผมจะทำยังไงถึงจะได้เมียคืนลูกๆผมก็บ่นหาแม่ทุกวันท่านพระครูมองไปยังที่มาของเสียงก็เห็นบุรุษรูปร่างผอมขาวหน้าตาบ่งบอกว่าเป็นคนจีนโดยกำเนิดท่านเห็นกรรมของเขาแล้วก็ให้นึกสงสารจึงพูดปลอบใจว่าโยมต้องอดทนนะมันเป็นกรรมติดพันกันมาแต่ชาติปางก่อนถ้าโยมอยากรู้ว่ากรรมอะไรก็ให้มาเข้ากรรมฐานปฏิบัติจนถึงขั้นระลึกชาติได้แล้วโยมก็จะรู้ว่าทำไมโยมถึงต้องมาเป็นเช่นนี้โยมจดไว้เลยนะว่าที่อาตมาพูดมานี่จริงหรือไม่จริงตอนนี้พวกบ้านของโยมกำลังตั้งท้องพอคลอดแล้วตำรวจก็ไม่ยอมรับเลี้ยงลูกเพราะเขาต้องการแต่เมียไม่ได้ต้องการลูกพวกบ้านของโยมก็จะเอาลูกมาให้โยมเลี้ยงจ้างผมก็ไม่เลี้ยงให้มันบุรุษนั้นพูดอย่างเคืองแค้นเมื่อรู้ว่าภรรยากำลังมีลูกกับชายชู้จริงแต่โยมต้องเลี้ยงถ้าโยมเลี้ยงลูกให้เขาพอเด็กอายุ3 ขวบแม่เด็กก็จะกลับมาโยมต้องยอมฝืนใจไปก่อนแล้วอีกหน่อยโยมก็จะรักเด็กคนนี้ตำรวจคนนี้เขาเจ้าชู้มากเที่ยวเป็นชู้กับลูกเมียใครเขาทั่วไปหมดอีก3 ปีก็จะต้องตายถูกสามีของผู้หญิงฆ่าโยมไม่ต้องไปคิดฆ่าเขาหรอกให้คนอื่นเขาจองเวรกันเองโยมเลี้ยงลูกให้เขาก็พอเมื่อตำรวจคนนั้นตายแม่เด็กก็จะกลับมาอยู่กับโยมและจะไม่ไปไหนอีกท่านพูดตามที่เห็นทำไมชีวิตผมมันถึงบัดซบถึงปานนี้ยิ่งกว่านิยายน้ำเน่าเสียอีกบุรุษนั้นพูดอย่างเคืองแค้นเขาเชื่อตามที่ท่านพระครูพูดทุกประการที่เชื่อเพราะเขาสืบทราบมาว่าเมียเขาท้องกับตำรวจชั่วคนนั้นแต่ยังไม่เชื่อสักเท่าไรพอท่านพระครูพูดเขาจึงเชื่อสนิทเพราะท่านรู้โดยที่เขามิได้บอกพระอรหันต์เก่งอย่างนี้เองหนอเราต้องเชื่อท่านแล้วเตรียมตัวเลี้ยงลูกของเมียแล้วล่ะเขาคิดในใจความแค้นเคืองลดลงไปกว่าครึ่งเมื่อรู้ว่าชายชู้ของเมียจะถูกฆ่าตายในอีก3 ปีข้างหน้าโปรดติดตามในตอนต่อไปสวัสดีครับขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนา FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์ขอความเจริญในธรรมและความผาสุกทางใจจงได้มาบังเกิดมีแก่ท่านสาธุชนคนดีผู้เจริญในศีลในธรรมทุกท่านพร้อมกันนี้ขอยกมือ10 นิ้วกราบอาราธนาเอาคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมพระสงฆ์คุณพ่อคุณแม่คุณครูบาอาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้บุญศีลบุญทานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอันมีพระสยามเทวาธิราช
พระบรมธาตุดอยสุเทพและครูบาเจ้าศรีวิจัยเป็นต้นขอได้โปรดมาอภิบาลปกปักรักษาพระสงฆ์พระเจ้าพระเนนเถนน้อยและท่านผู้รับฟังรายการทุกคนทุกท่านเพื่อปากันมีความสุขกายสุขใจเหมือนกันทุกตนทุกองค์ทุกผู้ทุกคนตลอดกาลนานมาแถมแล้วเนอเสียงก้องเสียงกองเสียงมองต่ำเข้าเสียงตุเจ้าเทศนาธรรมมาเยี่ยมมาใจท่านสาธุชนคนดีตั้งหลายถึงบ้านถึงจองเพื่อเอาธรรมะแบบรากหญ้าแบบธรรมดามาฮือพ่อแม่พี่น้องตั้งหลายฟังก่อนที่จะได้ฟังนี้ขอเชิญชวนมวลพุทธบริษัททั้งหลายไหว้พระเหมือนกับนักมวยไหว้ครูระลึกถึงครูบาอาจารย์ก่อนผู้ที่ไปแสวงหาสัจธรรมสี่อสงไขยปลายแสนมหากัปและ10 ชาติปางสุดท้ายได้เกิดมาเป็นพญาเวสสันตละตาลเข้าของทรัพย์สมบัติสละบัลลังก์ไปบวชเป็นพระฤาษีตาลเมียตาลลูกบำเพ็ญขนาดหนักจนได้ตรัสรู้เฮาไหว้ครูบาอาจารย์เนี่ยก่อนเนออาลังหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภวันตังอภิวาเทมิกราบสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิกราบสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิกราบหันทัพไมยังพุทธัสสะภควโตบุพาภะคณะมะกะลังกะโลมาเสนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกาวิทูอนุตตโลปุริสาธัมมสาละถิสัทธาเทวมนุษสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนะยิโกปัจจัตตังเวทิตโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุจุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญาญะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามิจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญาติตังจัตตาลิปุริสายุคานิอัฏฐปุริสาปุคลาเอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุไนโยป
ปาหุไนโยทักขิไนโยอัญจลิกาละนิโยอนุตตะลังปุญญเขตังโลกัสสาติกราบหนึ่งกราบสองกราบสามกาเลนะธรรมัสสวนังเอตัมมังคละมุตตะมังแปลได้ใจความว่าการฟังธรรมตามการตามเวลาเป็นมงคลอันประเสริฐมาแล้วนึมาแถมแล้วเสียงก้องเสียงก้องเสียงมองต่ำเข้าเสียงตุเจ้าเทศนาธรรมมาถึงวัดมาถึงในห้องตุเจ้ามาถึงในบ้านมาถึงบนเรือนมาถึงที่นอนมาถึงในเรือนมาถึงในสุดในมุ้งมาถึงเตาไฟมาถึงห้องน้ำมาถึงในรถมาถึงพี่น้องที่ติ้ววิทยุน้อยข้อบัญญัติของสัพพุริสะเพิ่นบอกไว้สัตบุรุษอยากจะเป็นสัตบุรุษมีการทานเป็นแม่หญิงก็เป็นสัตบุรุษได้สตรีได้เนื่องเพื่อตานข้อที่สองบรรพชาถือบวชเป็นอุบายเว้นจากการเบียดเบียนซึ่งกันและกันอันนี้ตุลุงก็ทำมาแล้วบวชเมื่ออายุ15 ปีมาเดี๋ยวนี้ย่างเขา72แล้วบ่เคยศึกหาลาเพศเป็นอุบายเว้นจากการเบียดเบียนกันอยู่วัดมาได้เบียดเบียนไผไปบิณฑบาตเมื่อเป็นเนนมาแล้วก็บ่เบียดเบียนไผใส่ก็ฮับเอาเหี้ยไผบ่ใส่ก็แล้วไปเหี้ยบ่ไปขอของคนนั้นคนนี้เอามาเพื่อประโยชน์ส่วนตัวสุดแล้วแต่ไผจะฮื้อเอามาตานก็ฮับของเพิ่นเหี้ยคนฮื้อก็บ่เดือดร้อนเพราะเฮาบ่ได้ไปเบียดเบียนบ่ได้ไปขอของเพิ่นบ่ได้ไปบุกทุบตีไผอันนี้ฮ้องว่าบรรพชาถือบวชเป็นอุบายเว้นจากการเบียดเบียนซึ่งกันและกันศรัทธาก็บ่ไปเบียดเบียนไผใครมาก็มาบ่มาก็บ่มาสุดแล้วแต่ใจไผใจมันบ่ไปบังคับบัญชาไผเป็นคนมหาหน้าสักเตื้อตายไปเอาศพมาไว้วัดก็บ่ว่าอย่างกันอันนี้ฮ้องว่าบรรพชาถือบวชเขาเป็นผู้เจ้าแล้วเว้นจากอุบายเบียดเบียนซึ่งกันและกันบ่เบียดเบียนไผหนึ่งทานสองบรรพชาจำไว้เนอะบุญจะถามว่าสัพพุริสธรรมมีกี่อย่างมีตอบว่ามี3 อย่างหนึ่งทานสองบรรพชาถือบวช3มาตาปิตุอุปถานะมาตาปิตุอุปถานะแปลว่าปฏิบัติมารดาบิดาให้เป็นสุขปฏิบัติมารดาบิดาให้เป็นสุขมาตาปิตุอุปถานะอุปทานมาตาปิตุอุปถานะหรือมาตาปิตุอุปทานปฏิบัติบิดามารดาให้เป็นสุขเพราะว่าสัพพุริสะนี้จะต้องเมื่อพ่อเมื่อแม่มีความสุขอันนี้ตุลุงก็ปฏิบัติมาแล้วเมื่อมีชีวิตพ่อแม่ได้สบายกับตุลุงเพราะว่าลูกอยู่วัดดึงบอกไปหายไปขาดที่ไหนอยู่กับพระเจ้าพ่อแม่ก็สบายใจมีความสุขกับลูกยิ่งได้บวชได้เรียนเทศน้ำเทศธรรมได้ตอนเมื่อหนุ่มๆพ่อนี่จะไปโตยกุฏิกุตังตุลุงไปเทศที่ไหนก็ไปโตยไปเทศแม่แตกก็ไปโตยไปเทศเจดีย์แม่ครัวก็ไปโตยไปเทศตั้งสันปะตองก็ไปโตยเพราะว่ามีความสุขที่หันลูกได้เทศทำให้คนอื่นฟังคนอื่นฟังแล้วก็ซึ้งใจม่วนใจเพราะฉะนั้นไผ่ยังบ่มีให้เป็นสัตบุรุษก็คือปฏิบัติธรรม3 อย่างนี้เรียกว่าสัตบุรุษ
หรือว่าสัพพุริสบัญญัติสัพพุริสธรรมสัพพุริสธรรมคือธรรมที่เป็นสัตบุรุษให้เป็นคนเป็นสัตบุรุษบอกถึงขนาดบัณฑิตนักปราชญ์ด้วยนะมอกสัตบุรุษเนี่ยก็เงื่อตั้มอยู่ในธรรมสามอย่างถ้าตัวลุงถามว่าสัพพุริสธรรมมีกี่อย่างคือตอบว่ามีสามอย่างหนึ่งทานสองบรรพชาสามมาตาปิตุอุปถานะแปลว่าปฏิบัติมารดาบิดาให้เป็นสุขตุลุงได้นำเอากรรมนี้มาเสนอเพื่อท่านทั้งหลายได้ฟังเพื่อเราจะได้เป็นสัตบุรุษมีคนเคารพมีคนนับถือมีพ่อก็สบายใจมีแม่ก็สบายใจตัวอยู่วัดศรัทธาก็สบายใจตัวอยู่บ้านตัวเจ้าก็สบายใจตัวเพราะมีธรรมสามอย่างทานบรรพชาถือบวชมาตาปิตุอุปถานะสามอย่างจำไว้เนอะแล้วต่อไปนี้จะได้เอากรรมโบราณมาเสนอเพื่อพี่น้องทั้งหลายได้รับทราบอันใดดีเราจะได้นำไปปฏิบัติอันใดบ่ดีเราก็ละเว้นเมื่อ2-3 วันก่อนได้นำเอากรรมเสนอว่าอย่าไปติดกระแสอย่าไปแผ่หูตวานอย่าไปลวนผนมอย่าไปถมสมมุติอย่าไปขุดธรณีได้อธิบายกูอย่างแล้วติดกระแสก็ติดคุณงามความดีของเปิ้นจะได้ระเบิดเปิ้นได้แผ่ตวานคือแผ่ประตูเพื่อมันกว้างขวางออกไปแผ่อำนาจวาสนาของตัวในทางที่บทถูกบทต้องเป็นต้นว่านเป็นแก่บ้านหมาเฮาเขาใส่หมาตัวนี้แก่บ้านก็เฮาอันนี้เป็นต้นแผ่ตวานทวารก็คือประตูรานผนมคือของเปิ้นฮุกของตัวบุเอามาผสมประสานมาเป็นของตัวมดถมสมุทรคือถมสระน้ำเก่าแก่เอามาแปลงหอแปลงเรือนหรือทับถมคุณงามความดีของคนอื่นพ่อแม่เลี้ยงมาทับถมบุญคุณของพ่อของแม่หมดขุดคอธรณีขุดธรณีคือขุดวัดห้างขุดธาตุห้างขุดบกหัวใจพระเจ้าอันนี้ขุดธรณีหมายถึงขุดค้นเอาทรัพย์สมบัติของพ่อของแม่มาขายกินเพิ่นยังมีชีวิตอยู่ไปบังคับให้เพิ่นเอาโฉนดเอาที่ดินไปขายหรือไปจุพ่อจุแม่หมู่นี้เรียกว่าขุดธรณีอันสุดท้ายเรียกว่าคุยสมณะขุดธรณีและคุยสมณะหมายความว่าอย่างใดสมณะนี่ก็คือนักบวชเป็นพระฤาษีจีพรามก็เรียกว่าสมณะนักบวชเป็นแม่ชีบวชเป็นภิกษุณีก็นักบวชเป็นเน้นก็นักบวชเป็นพระเจ้าก็นักบวชแล้วอยู่บดายไปหาเรื่องใส่นักบวชคุยสมณะหมู่นี้เพิ่นว่าจะไปเนี้ยเพิ่นอยู่วัดถ้าว่าสมณะนั้นประพฤติตัวบ่ถูกต้องเพื่อหวังผลประโยชน์ของส่วนรวมผลประโยชน์ของวัดอันนี้นี่ตัวนุ่งผ้าเหลืองแท้ใจบ่เป็นผ้าเหลืองไล่ออกวัดได้พวกนี้เพราะว่าคนเอาพระเจ้าไปขายเอาเงินวัดไปเล่นหวยเอาเงินวัดไปซื้อรถมาใจเป็นส่วนตัวอันนี้บัจใจสมณะเพราะว่าเอาผ้าเหลืองมาตุ้มมาห่มมาได้แต่ว่าถ้าเปิ้นปฏิบัติดีปฏิบัติชอบไล่เปิ้นคุยเปิ้นดังที่เราเคยได้ยินเปิ้นปฏิบัติธรรมอยู่ในป่าไปไล่เปิ้นออกจากป่า
แล้วไปเอาโฉนดมาที่นั้นมาเป็นของตัวไล่เปิ้นแล้วเอาที่นั้นมาเป็นของตัวอันนี้ห้องได้เต็มปากว่าคุยสมณะแต่ถ้ามณะคุยตุเจ้าคุยเจ้าบ้านก่อนนี้อันนี้เดือดร้อนแน่ต้องไล่อยู่ไปได้ถ้าอยู่ก็คุยกลัววัดกลัววาคุยเงินคุยทองดูเพื่อหาประโยชน์ส่วนตัวบัดทำประโยชน์ส่วนรวมบัดทำวัดทำวาเงื้อเจริญรุ่งเรืองขึ้นนับวันจะถอยลงไปเป็นวันถึงวันศรัทธาก็บ่ค่อยชอบหนีไปตามที่อื่นหนีไปปฏิบัติธรรมอยู่ศาสนาอื่นอันนี้คุยได้ตุลุงกล้าพูดเต็มปากว่าคุยได้เพราะมันบ่ทำประโยชน์บ่สูดโง่โกห้องอย่างสักอย่างบ่ทำประโยชน์ในอย่างสักอย่างบ่เมตตาพาล้มไผสักอย่างอันนี้ก็ควรคุยได้อันอยู่ดีๆเพิ่นจะทำความดีทำให้วัดให้วาเจริญรุ่งเรืองอันนี้ไปคุยเพิ่นอันเนี้ยบ่ดีทำอยู่เฉยๆนั่นเถอะบอกควรจะทำอันนี้ห้องว่าคุยสมณะตึดกระแสแผ่ตวานรานผนมถมสมุทรพุทธธรณีคุยสมณะอันนี้ได้นำไปเสนอแล้วเนอะวันหน้าจะเปลี่ยนทำไมแล้วตุลุงจะถามใครได้ก็ตอบตุลุงมาสิ่งที่บ่ควรทำมีกี่อย่าง1ตึดกระแสแผ่ตวาน2วานผนม3ถมสมุทรเป็น4พุทธธรณีเป็น5คุยสมณะเป็น6สิ่งที่บ่ควรทำมีกี่อย่างคือตอบว่ามี6อย่าง1ตึดกระแส2แผ่ตวาน3วานผนม4ถมสมุทร5พุทธธรณี6คุยสมณะเคยได้ยินไผเอามาว่าพ่องกอลองคิดใจไผเถอะตั้งแต่คนที่ฟังตุลุงวันนี้นะเกิดมานี่เคยได้ยินพ่องกอถ้าเคยได้ยินก็แล้วไปถ้าบ่เคยได้ยินก็แสดงว่าเป็นโจกของคนฟังที่ตุลุงนำมาเสนอบุญรักษากุศลเนอสัพพิติโยวัจจันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวะส่วนตาลาโยสุขีทีคายุโกภวะอะวิวาทนะสีริสนิจังพุทธาปจายิโนจตตารโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนา FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์ ขอนอบน้อมต่อพระรัตนตรัยแก้วเจ้า3 ประการน้อมเอาคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมเจ้าคุณพระสังฆเจ้าคุณพระอรหันตเจ้าอริยสงฆ์เจ้าจุตนจุองค์ได้เมตตาแผ่ปารมีมาเป็นนวโลกุตรธรรมปกเกล้าเกษาปกห่มรักษาครูบาอาจารย์พระมหาเถระพระเถรานุเถระเปื่อนสหธรรมิกสหพรหมจารีทุกรูปทุกองค์ปกห่มรักษา
ศรัทธาสาธุชนคนดี คนเฒ่าคนแก่อีพ่ออีแม่ทั้งหลายที่ติดตามรับฟังรายการเสียงธรรมแสงอรุณในเจ้าของวันนี้วันที่29เดือนสิงหา2565ขึ้น3ค่ำเดือน12ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่อาตมาได้มีโอกาสรับใช้ครูบาอาจารย์มาจัดรายการทางสถานีวิทยุในเครือข่ายคลื่นสีขาวเพื่อชาวประชาโดยความเมตตาของท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมผู้อำนวยการสถานีวิทยุเครือข่ายคลื่นสีขาววัดปากเจ้าอาวาสวัดปากตางเจริญอำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งท่านอาจารย์ได้มอบหมายให้ดำเนินการตามสารธรรมยามเช้าในรายการเสียงธรรมแสงอรุณมาแบ่งปันกับศรัทธาสาธุชนทั้งหลายตลอดถึงครูบาอาจารย์เจ้าทุกรูปทุกองค์ผู้ข่าผู้มีพรรษาอ่อนพรรษาหน่อยเป็นนวากะต้องน้อมกราบไหว้สาแสดงความเคารพแสดงความนับถือกับครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์เนรทุกรูปทุกองค์ติดตามรับฟังรายการร่วมโดยกับสถาญาติโยมเช่นเดียวกันในทุกเจ้ามีหลายรูปหลายองค์สถาหลวงพ่อที่เมืองฝางมีอยู่รูปหนึ่งเคยไปร่วมงานด้วยกันเนาะเคยไปนอน ปฏิบัติธรรมด้วยกันที่ม่อนสีสองเมืองหลวงพ่อเปิ้นเป็นผู้คงแก่เรียนเปิ้นชอบฟังธรรมะตื่นเจ้ามาก็ต้องฟังแล้วนะแล้วก็ฟังทุกตนทุกองค์ทุกรายการบัดได้เลือกว่าจะต้องเป็นรายการของไผ่คนใดคนหนึ่งเป็นนักฟังเป็นผู้ที่ชอบฟังหลวงพ่อได้ให้ฟังว่าคนตนนั้นจะได้ตนนี้จะได้รู้สึกว่าฟังแล้วก็มีกำลังใจนะศรัทธาญาติโยมแสดงว่ามีครูบาอาจารย์นักหนาอยู่ที่เปิ้นติดตามรับฟังรายการเกี่ยวกับธรรมะในคลื่นสีขาวของเฮานี่ก็ต้องขอบคุณเลยครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกองค์พระภิกษุสงฆ์องค์เนรเก่ากับผมก็บางอาจบัสามารถจะมาใจคำว่ามาสอนมาอบรมถือว่าการจัดรายการในลักษณะนี้เป็นการนำธรรมะบรรณาการมาแบ่งปันมามาจากันตามโอกาสตามเวลาที่จะพึงมีเอาละศรัทธาญาติโยมพบกันเจ้านี้ทำสิริมงคลให้เกิดขึ้นกับตนกับตัวของท่านทั้งหลายเนอะบางผู้บางท่านก็นอนอยู่นอนก็ทำใจระลึกนึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสังฆเจ้านั่งอยู่ก็ดีเนาะถ้านั่งอยู่ตื่นแล้วล้างหน้าล้างตาสวยหน้าสีฟันแล้วก็ไหว้พระพร้อมกันเนาะตอนเช้าก่อนที่จะนำสารธรรมดีๆมาบอกมากล่าวกับศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเนอกราบพระพร้อมกันกราบหนึ่งพุทโธเมนาโถกราบสองธัมโมเมนาโถกราบสามสังโฆเมนาโถอิมินาสการะนาพุทธังอภิปูชยามิอิมินาสการะนาธัมมังอภิปูชยามิอิมินาสการะนาสังฆังอภิปูชยามิอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิกราบ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิกราบนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสารนังคัจฉามิธัมมังสารนังคัจฉามิสังฆังสารนังคัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสารนังคัจฉามิตุติยัมปิธัมมังสารนังคัจฉามิตุติยัมปิสังฆังสารนังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสารนังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสารนังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสารนังคัจฉามิอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกะวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุษสานังพุทโธภคะวาติสวากขาโตภคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปันนยิโกปัจจัตตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามิจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญาติทางจัตตาริปุริสุสายุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสัพพะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปะหุนายโยทักขินายโยอัญชาริกะระนิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติกราบพระพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งเนอกราบหนึ่งพุทธังวรันตังศิรสานะมามิกราบสองธัมมังวรันตังศิรสานะมามิกราบสามสังฆังวรันตังศิรสานะมามิเรียบร้อยศรัทธาญาติโยมไหว้พระสวดมนต์ทำวัดเจ้าฉบับย่อๆนะพอได้ใจความพอได้ความหมายเป็นการระลึกถึงคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์หานอบน้อมต่อพระรัตนตรัยแก้วเจ้าสามประการอันเป็นที่ละพึ่งที่ระลึกของหมู่เฮาเจ้าพุทธทั้งหลายพุทธศาสนิกชนพุทธบริษัทศรัทธาอีพ่ออีแม่ทั้งหลายเจ้าวันนี้ขอเจริญปอนให้ได้รับทราบว่าอาตมาได้สัตตหะคือตวามาแล้วนะสัตตหะมาจำวัดช่วยเหลืองานครูบาอาจารย์ตามกรรมนิมนต์
กรรมของหลวงพ่อท่านพระครูสุจิตตานุรักษ์ได้เมตตาแจงนิมนต์ให้ทราบว่าวันที่29เนื้อท่านมหาหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดลำพูนเมตตามาทำพิธีสู่เข้าเอาขวัญให้กับหลวงพ่อที่วัดพระบาทอุดมน้ำบ่อสว่างในวันที่อาตมามากราบมุทิตาเยี่ยมอาพาธหลวงพ่อพระครูสุจิตานุรักษ์เมื่อวันที่21ที่ผ่านมาหลวงพ่อก็แจ้งให้ทราบวันนั้นศรัทธาญาติโยมแม่บัวพัดกุลันแม่รำจวนเนาะแม่ประพันธ์ก็ได้นิมนต์ว่าท่านอาจารย์มาตุ้ยนามาเป็นตัวแทนคลื่นสีขาวนามาเป็นตัวแทนครูบาอาจารย์จิมเนอร์นะก็เลยว่าอันครูบาอาจารย์ตั้งหลายท่านพระครูอภิวัตก็ดีครูบาอาจารย์รูปอื่นๆปากันมาแล้ววันที่23มาสวดโพชฌงค์ปริตเนาะที่นี่เมื่อตอนที่มาเยี่ยมอาพาธหลวงพ่อก็คงไม่สามารถจะเดินทางมาแหมวันที่29เพราะแต่ละรูปพระองค์ก็มีภารกิจการงานของเปิ้นกิจทรงกิจนิมนต์สปะสถาญาติโยมเตรียมการเตรียมงานสปะสเปดนะก็คงบ่ได้มาก็คิดว่าแบบเฮาเป็นลูกศิษย์ลูกหาแล้วก็บ่ได้มีภาระหน้าที่อย่างนักในเรื่องการปกครองในการบริหารต่างๆก็เลยได้รับปากครูบาอาจารย์หลวงพ่อแล้วก็ศรัทธาญาติโยมแม่บัวพัดกุลันโยมแม่ต่างหลายโยมแม่ลำจวนตีนิมนต์ไว้ก็ได้ฉลองศรัทธาเตรียมอกเตรียมใจเตรียมตัวเตรียมความพร้อมที่จะมาร่วมงานของหลวงพ่อในวันนี้ศรัทธาเตรียมหลายวันแล้วนะหลังจากกลับไปก็คิดว่าวันที่28จะเดินทางเนื่องจากลำปางมาเมืองฝั่งถ้าเขาเดินทางตอนเช้าวิสัยทัศน์มันบ่ดีทัศนวิสัยมันบ่ค่อยดีขับรถขับราคนขับรถเป็นออกจากตังปุ้นมาเจ้าก็กลัวจะเป็นอันตรายในการเดินทางก็เลือกที่จะมาในวันตะวาเนาะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายมาถึงที่นี่ก็พอค่ำละประมาณเกือบจะ6 โมงอิตนะ6 โมงเพราะ7 โมงนี่อาตมาจัดรายการก็มาถึงนี่กราบหลวงพ่อนั้นเกือบจะ6 โมงละศรัทธา5 โมงป่ายเกือบจะ6 โมงแมลงตะวาเนาะ ศรัทธาญาติโยมอีพ่ออีแม่ทั้งหลายครูบาอาจารย์ในเครือข่ายของคลื่นสีขาวของเฮานี้มีความสมัครสมานสามัคคีช่วยกันทำการทำงานมีกิจการอะไรอย่างต่างๆก็ไปร่วมกันอย่างที่หลวงพ่อเกิดอาพาธขึ้นพอหลายๆคนได้รับทราบโดยเฉพาะท่านพระครูอภิวัตนวิกรมตีแรกนั้นบ่ทราบหัวตีนั้นบ่ทราบเนาะอาตมามางานที่วัดเหล่ามนทาท่านอาจารย์ก็ถามว่าวันนี้ไผจะมาฮับเนาะวันพระก่อนไผจะมาฮับกับลำปางเพราะวันที่มานั้นวันที่19ที่เดินทางมานั้นมีศรัทธาญาติโยมพ่อทรงแล้วก็ครูบาอาจารย์วัดเหล่ามนทาเพิ่นไปฮับมาเนาะลุงพันธุ์พี่น้อยพันธุ์เพิ่นไปฮับมากับท่านอาจารย์วันใหม่เพิ่นก็เลยถามว่าขากลับนี้ไผจะไปส่งนะอาตมาก็ผมรถลูกบ้านมาครับอาจารย์จะไปเมืองฝางไปอย่างเมืองฝางจะไปกราบหลวงพ่อครับหลวงพ่อเปิ้นอาพาธเปิ้นนั้นที่อุบัติเหตุนะครับอาจารย์เป็นอย่างอุบัติเหตุมาอย่างเอาเปิ้นลื่นล้มอาจารย์บ่ทราบกาเองนะอาจารย์ก็บ่ทราบลบบ่ฮู้นะบ่ฮู้คำแท้เนี่ยฮู้บ่เดียวเนี่ยเองนะก็เลยอาจารย์บ่ฮู้คำแท้หลวงพ่อเปิ้นบอกให้อาจารย์กะบ่ได้บอกนะว่ะเป็นว่าหลวงพ่อเปิ้นปิดเป็นความลับไว้ศรัทธาญาติโยมบ่บอกให้ไผกว่าคนทั้งหลายลูกศิษย์ลูกหาฮู้ข่าวจะลำบากใจจะต้องมาดูแลปฏิบัติเปิ้นความเมตตาของหลวงพ่อเปิ้นบ่อยากให้ไผได้เดือดร้อนตุยพอครูบาอาจารย์ทราบเรื่องอันก็ว่าบ่หาฮู้จะได้ฮู้กับโยมพี่แล้วพี่พันเครือโยเมื่อวันที่สถาบันธรรมาภิวัตรวันที่17แล้วครับอาจารย์
โยมปีได้ถามโยมปีเพิ่นว่าจะได้อันท่านอาจารย์มารถกันใดเพิ่นก็บอกว่าโอ้บ่ได้มาเพิ่นนั้นเข้าโรงพยาบาลเนี่ยก็เลยถามว่าสาเหตุเป็นอะไรหยังเพิ่นก็บอกข่าวๆก็เข้าใจว่าโอ้เพิ่นบ่สบายโลกคิดไว้ในใจแล้วว่าวันที่21วันที่20ไปเชียงใหม่วันที่21ก็จะไปกราบเยี่ยมอาพาธหลวงพ่อก็เลยแจ้งท่านอาจารย์ทราบท่านอาจารย์เพิ่นก็เลยต่อสายอุจากับหลวงพ่อได้ทราบว่าโอ้เพราะเหตุหยังเนาะว่าถึงได้มีประสบอุบัติเหตุเป็นจะได้อาการเป็นจะได้หลวงพ่อก็เล่าให้ฟังว่าโอ้ลื่นล้มแล้วก็ไปกำใส่ไก่เป็นไก่อันปูดจะทาญาติโยมทั้งหลายมันบ่มั่นคงมันตั้งไว้บันไดพอพันเลิศไปกำใส่เปิ้นก็ซับลงมา ทำให้เกิดเป็นบาดเจ็บขึ้นมาที่แรกก็บอกว่าจะเจ็บนักขนาดนี้เนาะไปการไปงานไปไหนอยู่ไปแถวกรุงเทพพุ่นนะไปเดินสนามบินไปวัดแห่งหนึ่งในกรุงเทพพอกลับมารู้สึกว่ามันบวมอีนะหลวงพ่อว่าโอ้บวมนักเข้าก็ไปหาหมอไปเอ็กซเรย์พอสแกนพอปรากฏว่าเป็นกระดูกที่ประมาณนิ้วเท้าซ้ายเนาะข้างซ้ายนิ้วเท้าข้อสุดท้ายสถามันจัดมันแตกหันมีในแผ่นเอ็กซเรย์ก็หันมีรอยแยกแตกออกมานิดหนึ่งนะคุณหมอเปิ้นรู้สาเหตุเปิ้นก็เลยจัดการผ่าตัดแล้วก็ใส่เหล็กดำเหล็กร้อยเย็บไว้ตอนนี้ก็มีเหล็กห้อยอยู่ในตีนอุ้งตีนของทุกป่อฮะนะก็ทำการดูแลรักษาวันที่18 17 18ก็วันที่18กับ19เนี่ยเนาะหลวงพ่อก็ได้ออกจากโรงพยาบาลมาพักรักษาตัวอยู่ที่วัดพระบาทอุดมน้ำบ่อสว่าสถาญาติโยมทั้งหลายนะอาตมาก็เลยได้มากราบมาเยี่ยมได้มามาจากับหลวงพ่อตั้งแต่วันที่21จนฮอดถึงตะวันนี้ก็ได้เดินทางมาก่อนที่จะเดินทางมาวันก่อนนั้นมีศรัทธาญาติโยมชาวลำปางได้ทราบว่าอาตมาจะมากราบเยี่ยมอาพาธของหลวงพ่อที่มาช่วยงานสู่ขวัญเนาะเปิ่นสู่ขวัญหลวงพ่อที่วัดพระบาทอุดมศรัทธาญาติโยมเปิดฟังจากทางสถานีวิทยุเพื่อการศึกษาวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางก็เลยได้โทรมาหากันจากันว่าถ้าท่านอาจารย์จะไปทางปุ้นอีแม่ขอฝากปัจจัยไปจิมเตอะมาเยี่ยมเยือนอีแม่จิมอีแม่อยู่ที่ไหนอีแม่อยู่แม่ทะเพนาเองนะอยู่บ้านนาดูก็เลยว่าอันอย่างอีก่อนแล้วกันเดี๋ยวถ้าจะได้ตุจะไปแอวหาเนาะจะไปแอวหาแล้วก็จะลวดแอวหาพี่น้องต่างบ้านนากวางนาฟานตั้งบ้านผาแมวโดยเพิ่นจองพระจองเหรียญพระสีสองเมืองเหรียญแม่นางแก้วไว้บ่มาเอากำเตือก็มีพอแจ้งกันแล้วก็ออกในรายการวิทยุไปสถาได้เวลาตะวานี้ตื่นวันซืนเนาะตอนเช้าก็ไปออกเยี่ยมศรัทธาญาติโยมไปบ้านนาดูไปหาโยมแม่ศรีวันอุดมเนาะบ้านนาดูอีแม่ก็เตรียมปัจจัยเตรียมอย่างที่จะให้หอมสิ่งต่างๆไว้หอมวัดเหล่ามนทาก็มีหอมสถาบันธรรมาภิวัตรก็ดีหอมปรับปรุงอาคารอเนกประสงค์โรงเรียนบ้านทุ่งโป่งของวัดทุ่งโป่งแล้วก็หอมมาหาหลวงปู่พระครูสุจิตานุรักษ์ก็ได้ให้หอมมาถวายปัจจัยที่อาตมาเป็นสะพานบุญฮื้อเสร็จจากโยมแม่ศรีวันก็ไปหาโยมแม่โยมแม่เทียนเนาะโยมแม่เทียนแก้วหนองยางบ้านนาดูแม่เลี้ยงใหญ่เนาะเปิ้นมีร้านค้าอยู่ในชุมชนลูกสาวเปิ้นก็ป้ากันคนเฒ่าคนแก่ 4-5 คนมาอยู่รอทาที่หันไปถึงเป็นตาดีใจสาวน้อยถึงนั้นจะ70 ปลาย80 ปลายโอ้ยอีแม่ใครหันหน้าแต่นาว่าเป็นคนจะได้อีวะเขาว่าแล้วหันแล้วสมหวังก็ว่าผิดหวังเปิ้นก็ไข้หัวกันในวิทยุมันอย่างเสียงน้อยท่านอาจารย์นี่ก็แหมยังนะอีวะในวิทยุนี่เสียงน้อยเสียงบ่พอใหญ่อีแม่ก็นึกว่าตัวบ่ใหญ่อีน่ะยังว่ายังหนุ่มอยู่ เป็นว่าลักด่าเขาหาว่าเขาอ้วนแล้วก็หาว่าเขาแก่ด้วยนะ
ก็อู้กันไปไข่หัวกันไปอีแม่เปิ่นชอบอกชอบใจกันใหญ่เนาะนางอู้นางจ๋ามันบัปะกันซะท่าเปิ่นก็เล่าให้ฟังว่าอู้หมู่อีแม่เขานี่ฟังรายการจากคลื่นสีขาวมาเมินนานแล้วเนื้อท่านเป็น10 ปีแล้วฟังของคุณดารุณีซึ่งออกอากาศอยู่ในสมัยก่อนบัดเดี๋ยวนี้ได้ฟังจากต่างวัดบุญยวาสมันชัดเจนดีสัญญาณมันบอกมีโซ่เซ่ชัดเจนดีขนาดท่านว่าก็ได้อูได้จ่ากับอีแม่พอสมควรแล้วก็เตียวไปแหมอันเตียวรถนะไม่ใช่เตียวตางเดินนะ ไปวัดไปบ้านนากวางไปบ้านนากวางไปบ้านนาฝานไปบ้านนากวางนี่ไปพักกันที่บ้านแม่ย่าหม่อมแม่ย่าหม่อมไปครั้งแรกที่บ้านนากวางก็ไปบ้านย่าหม่อมเนาะเวลาทีนี้เวลาจะไปบ้านนากวางก็ส่วนใหญ่ก็จะไปหาศรัทธาญาติโยมเพิ่นจะไปรวมตัวกันที่บ้านย่าหม่อมหั่นน่ะศรัทธาญาติโยมเป็นสาวพุ่นน่ะกะเพิ่นไปท่ากันอยู่หั่นน่ะอีแม่มาท่าแต่เจ้าละอินะตั้งแต่9 โมงเขาก็บอก เขาจะเดินทาง9 โมง10 โมงอีแม่มารอ9 โมง10 โมงก่อนแล้วแต่แล้วอินะอู้จากันแม่ย่าหม่อมปอหวยเนาะปออเนกเมเชียนะหลายท่านด้วยกันที่ได้ประกาศพระตะวันแล้วมาอุจาการมาต้อนรับกันที่หันผ่องกระฝากไปหอมหันหอมนี่หอมเหล่ามนท่าหอมสถาบันธรรมาภิวัตรตลอดถึงถวายมาเป็นมุทิตาเยี่ยมอาพาธของหลวงพ่อพระครูสุจิตานุรักษ์ที่วัดพระบาทอุดมน้ำบ่อสวาที่นี่ตัวเสร็จจากหันก็ไปบ้านนากวางพอดีจับเพนพอดีที่บ้านนากวางโยมแม่แก้วโยมป้อนานแก้วมูลนะมัคคณายกวัดบ้านนากวางมาตอนรับขับสู่ดูแลคนเฒ่าคนแก่แต่เจ้ามาอยู่นี่จะหลายคนนะเปิ่นว่าท่านี่วะบ่มาสักเดียวเปิ่นพลิกไปไผพลิกไปพ่อคนนั้นคนนี้พลิกไปเปิ่นใครหันหน้าท่านอาจารย์ขนาดอ่านกลับไปห้องมาปะ เขียเพื่อนไปห้องกันว่าปีกไปห้องกันว่าอาตมาก็ฉันเพลนแล้วพอดีก็มาอุมาจากกับศรัทธาญาติโยมเปิ้นก็ถวายปัจจัยเหมือนเดิมไปทำมาพิวัตรซื้อที่ดินซื้อที่ดินวัดเหล่ามณฑาอีนะอันนี้ถวายกันน้ำกับไฟอันนี้ถวายไปหาหลวงปู่อีวะดีศรัทธาญาติโยมเป็นสะพานบุญคือเปิ้นเสร็จจากนั้นก็โซดไปบ้านฝาแมวไปหาพ่อผู้ใหญ่จรันป่อนันตันนะป่อนันตันบ้านฝาแมวนะก็เป็นผู้รักผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือกันตอนที่อาตมาเดินธุดงค์ธรรมยาตราไปอาศัยนอนประจาที่บ้านเปิ้นได้รับการต้อนรับครับสู่ดูแลจากเปิ้นแล้วก็เปิ้นก็ติดตามรายการขึ้นสีขาวมาเมินแต่บ่ค่อยได้ได้โทรบ่ได้นะอีปอก็บอกว่าเขาบ่เป็นหยังขอให้ติดตามเถอะบ่ได้โทรบ่สำคัญเขาก็ฟังจัดรายการไปเขาก็คิดถึงบ้านอีปออีแม่ไปหมดนะเปิ้นอยู่หั่นเปิ้นอยู่นี่นะพอเขาไปแอวแล้วมันจำได้มันนึกได้ซะถ้าผาแมวบ่เดี๋ยวนี้ใจมันอยู่พุ่นแล้วหรอกอยู่นากวางนาฟ้าเนี่ยมันไปปุ๊บมันก็หันมันเคยหันน่ะเนาะเคยไปแต่บ้านใดเมืองใดที่บ่เคยไปกับเรือและศรัทธาเพิ่นก็โทรมาก่อนนึกว่ามันอยู่ทัดใดนะถ้ามีโอกาสศรัทธาอาตมาจะแวะไปแอวแหมดบ้านใดเอาเพิ่นฟังอยู่ถ้าเพิ่นโทรมาเพิ่นเจิญเพิ่นจวนเพิ่นนิมนต์ไปแอวนี่ก็จะไปแอวจะได้หันว่าบ้านนั้นบ้านนี้เพิ่นฟังเพราะว่าเวลาไปแอวหาเพิ่นมีกำลังใจศรัทธาเปิ้นเล่าให้ฟังว่าอันฟังกุตนกุองค์นะตัวนั้นเปิ้นว่าจะได้ตัวนี้เปิ้นว่าได้หมดนะลูกเจ้ากินพักตั้งป่ายลูกขวายกินพักตั้งเก้าลูกเจ้าได้หลายลูกขวายได้น้อยถามว่าไผพระครูอภิวัตนะกะเปิ้นเปิ้นฟังทุกตนทุกองค์เขาก็เหมือนกับว่าไปดูความเป็นอยู่ของพี่น้องเจ้าบ้านตัวแล้วก็ไปติดตามว่าการจัดรายการของครูบาอาจารย์จัดรายการไปมีคนฟังแต่กามีคนฟังในลำปางต่อใดประมาณใดนะฟังไปแล้วมีประมาณนักหนาศรัทธาที่เปิ่นบ่ได้โทรไปมีนักกว่าคนที่เปิ่นโทรนะบางฝ่องเคยโทรมาแล้วก็ห่างหายไปอีแม่บ่โทรว่าคนใหม่โทรพ่องนะอันนี้ก็มีเยอะเหมือนกัน
ก็ต้องขอบคุณเมื่อละถึงคนที่โทรคนที่บัดโทรเนาะจากผาแมวแล้วอาตมาไปหาปอดจรันเนาะก็ไปเจอผู้ฟังรายใหม่แห่มหลายคนที่เปิ่นฟังมาเมินละเปิ่นฟังรายเก่าอีกนะแล้วก็แต่บอกว่าได้พบปะกันวันนั้นไปพบปะกันก็ดีใจบางพองโอ้อีแม่ได้หันแล้วมันเหมือนกับลูกกับเต้าของแม่อีนะคนเปิ่นฟังถึงวันเนี่ยเนาะมันคุ้นเสียงแล้วเปิ่นก็คิดไปจินตนาการไปหันกันแล้วก็ชื่นใจแล้วจากนั้นก็จากวัดบ้านผาแมวก็มาบ้านสามขาจากบ้านสามขาก็โซดออกมาหายมแม่ตั้งหลายแม่ลองเขาแม่พิมพ์ใจแม่พิมพ์หนูใจนะบ้านท่านอาจารย์เซเว่นตีบ้านใหม่ตีวัดบ้านใหม่โอ้วัดบ้านใหม่นี่วัดของท่านอาจารย์เซเว่นเปิ่นเป็นเจ้าอาวาสอยู่หันไปบูรณะปฏิสังขรณ์ศาลาเก่าซึ่งมีครูบาอาจารย์จากกรุงเทพกรุงไทยเปิ่นมาวางศิลาฤกษ์เนี่ยไว้เอาปรากฏว่าเปิ่นมามรณภาพละไปเหี่ยสถาหลังคายังบัดได้ขึ้นกำเตื้อมีขึ้นโครงยังบัดแล้วกำเตื้อเปิ่นมาละจากไปก็ปล่อยทิ้งล้างเป็นสนิมขึ้นหลายปีจนท่านอาจารย์เซเว่นเนี่ยไปเป็นเจ้าอาวาสก็ได้ปาศรัทธาญาติโยมพัฒนากันมาจากวันนั้นจนวันนี้หลายปีมาแล้วก็ทำให้หลังคาหลังนั้นเสร็จสิ้นและศรัทธาหลังคามุงเรียบร้อยแล้วก็ตั้งในนั้นยังบ่ได้ปูกระเบื้องใบยังกำเตื้อเปิ้นก็ก่อยยะไปเลยช่วงที่โควิด19ระบาดเนี่ยโอ้ตังก็หาเข็มศรัทธาก็บ่ค่อยมีมาจองกฐินจองพระป่าหยังก็ได้อาศัยพลังของเจ้าบ้านศรัทธาญาติโยมมาช่วยกันเปิดไปวัดกันตึงวันศรัทธาอีแม่พิมพ์หนูใจอีแม่ลองเนี่ยหลายคนหลายท่านด้วยกันเป็นวันละเป็น10คนไปช่วยการช่วยงานในวัดรอพระเจ้าผ่องไปทำนั้นทำนี้ช่วยกันอยู่หันโอ้เป็นตามวนตานันหอไปหันเปิ่นไปหันท่านอาจารย์เซเว่นไปหันญาติโยมตั้งหลายตึงปนยิงปนชายเปิ่นไปช่วยงานที่วัดอีแม่เปิ่นบอกว่าตื่นบ่เจ้าใส่บาตรเนี่ยอย่างเรียบร้อยทำการบ้านการจองเรียบร้อยก็ห่อข้าวมากินกันที่วัดมาช่วยครูบาอาจารย์ก็ว่าโอ้ดีแล้วอีแม่เฮ้ยวัดวาอารามมันเป็นสถานที่แห่งบุญเป็นเนื้อนาบุญถ้าเป็นไหนาก็ทองคำเต็มนั่นนะทองคำในที่นี่ก็คือบุญคุณกุศลที่จะเอาเป็นเสบียงไปหน้ามาช่วยกันมาเนี่ยครูบาอาจารย์จะได้มีกำลังใจอีกเนาะอุจากันไปท่านอาจารย์ครับศรัทธาญาติโยมก็ฝากปัจจัยมาเพื่อร่วมทำบุญหลายอย่างนะเพิ่นก็ร่วมกันมาบ่ได้ระบุไว้อาตมาก็ส่วนหนึ่งก็นำมาถวายช่วยการช่วยงานของหลวงพ่อพระครูสุจิตานุรักษ์ที่เมืองฝางศรัทธาเสร็จเรียบร้อยก็กลับไปจัดรายการไปปะน้องสาวซึ่งทำงานอยู่สถานีวิทยุของมจร.วิทยาลัยสงฆ์นครลำปางน้องแอมพัชรีได้มาไปแอวมาแล้วก็ทราบข่าวว่าอาตมาจะปาเมืองฝางเพิ่นก็ฝากมีของฝากมาให้อีแม่ด้วยนะก็ใจหวานน้องเพิ่นไปซื้อของฝากฮื้อต้ยก็ไปซื้อของฝากฮื้อเพิ่นก็เอามาส่งฮื้อก็ได้นั่งนั่งจากันเป็นชั่วโมงเหมือนกันเนาะเป็นชั่วโมงจาเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับการพัฒนาวิทยุแล้วก็หลายเรื่องหลายราวที่ควรจะรู้ในการได้รู้จักกันอาตมาก็ได้เล่าถึงเรื่องนั้นเรื่องนี้คือน้องเขาได้รู้ว่าภูมิหลังในการเข้ามาช่วยงานของครูบาอาจารย์เป็นจะได้ในคลื่นสีขาวเนาะแล้วก่อนนโยบายหรือว่าการทำงานของเครือข่ายคลื่นสีขาวเป็นจะได้แล้วยังพ่องที่จะเชื่อมร้อยกับวิทยุวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางแล้วก็ได้ขอบคุณที่น้องๆเปิ่นได้ดูแลรายการของครูบาอาจารย์เป็นอย่างดีศรัทธาโดยเฉพาะช่วงเวลาที่หมู่เฮาจัดรายการละอ่อนเขาบ่จะได้พักเหมือนกันเนอะศรัทธาคอยฟังอยู่ที่บ้านที่จองท่าเสียงบดีกาบดีมันเป็นโน้ตบุ๊กเป็นคอมพิวเตอร์เป็นอย่างที่เข้าไปจัดการหรือว่าเข้าไปดูแลตั้งสถานีใดเพิ่นก็ใช้คอมพิวเตอร์ในการควบคุมดูแลให้ตลอดก็ขอบคุณกับเพิ่นไปอันนี้เจ้าหน้าที่ผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จ
ที่อีป่ออีแม่ฟังอยู่ตั้งบ้านเนี่ยบ่ใจว่าโอ้มันนั่งอู้แล้วก็อู้คนเดียวนี่ก็ออกพุ่นเลยหรอมันต้องมีการเชื่อมสัญญาณการเกาะสัญญาณเนี่ยบัดเจ้านี่คนที่ตื่นเจ้าก็อาตมาก็คือท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมท่านอาจารย์จำเริญแสนศรีนะที่วัดพระบาทอุดมน้ำบ่อสวัสดิ์ตื่นก่อนบรรลุกุ๊กกักตื่นก่อนแล้วอาตมาโอ้มาตื่นพบโอ้ไกลจากเวลาแล้วโลกก็เข้ารายการมาสถามันมีความร่วมมือกันหลายฝ่ายที่สำคัญก็ต้องขออนุโมทนาบุญขอบคุณกับสถานีวิทยุทุกสถานีที่รับสัญญาณออกอากาศอยู่ในขณะนี้โดยเฉพาะในเครือข่ายคลื่นสีขาวของเขาก็หลายสถานีวัดพระบาทอุดมห้วยตรองซักแล้วก็วัดพระบาทอุดมแล้วก็ของห้วยตรองซักของสถานีวิทยุวัดบุญญาวาสวิหารเนาะหลายๆสถานีที่ออกอากาศกันในยามเช้านี้นะเยอะเลยสถาญาติโยมซึ่งก็โดยการประสานงานของครูบาอาจารย์ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมได้ประสานงานได้ทำงานกันมาเมินแล้วตั้งเวียงป่าเป้าก็ฟังได้ตั้งเมืองเวียงสาเมืองน่านนะเมืองน่านเมืองแปะเมืองน่านเมืองไผ่เยาเมืองเชียงรายนี่เกือบจะทุกอำเภอตั้งเชียงใหม่ก็เช่นเดียวกันบนเสียงธรรมที่แม่แจมก็ฮับไปอยู่เนาะตอนนี้นะพี่น้องเมืองฝางตอนนี้พ่องก็รับอุตุอยู่นอนในมุ้งอยู่ก็ฟังไปตัวพี่น้องเมืองฝางวันนี้นะคนต่างบ้านต่างจองเพิ่นมาหลายโอ้มาไปสู่ขวัญหลวงป่ออันโรงทานเขาก็มีหรอแต่ว่าบ่มีคนอีนะ พี่น้องทั้งหลายศรัทธาทั้งหลายคนเมืองฝางไปให้ได้อายเพิ่นนะถ้าไม่ไผมาอาจารย์มาจะแซวไปเป็นปีเพิ่นนะวันนี้เด้อเตรียมเนื้อเตรียมตัวให้โอ้กำลังฮู้บัดเดียวนี้นะท่านอาจารย์สมชาติบอกเองนะฮู้ก็มาบ่ได้เตรียมอย่างก็เตรียมตัวเตรียมใจมาพบกันเด้อมาพบอาตมาไผบ่หันหน้ากันเตื้อมาหันหน้าฮือพอกำสาวกำละสาวถ่ายรูปใบละสาว มาเอวหากันว่าพอกันเด้อหลายรูปหลายองค์นะเพิ่นจะมาแล้วบ่ใช่กับอาตมานะแล้วก็วันนี้มีคนที่เพิ่นเอาหงตาลมาหลายท่านหลายคนด้วยกันศรัทธาถ้ากำลังฮู้ตอนนี้จะเตรียมมาก็ได้เนอะไปกาดไปรีซื้ออย่างมาร่วมกันกินนี่ก็ได้เอาหงตาลมาหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดลำพูนนี่นำเลียงเสียงธรรมบัดต้องอู้ถึงแล้วศรัทธาปัตตโรทั่วภาคเหนือนี่บ่ว่างสักวันนะเพิ่นเป็นตนเตศมัดซีเป็นตนที่เตศดีเตศเก่งเสียงเพิ่นนี่เจ้าตั้งเป็นสามเณรมาจะได้จะนั้นรักษาเสียงได้ดีมากวันนี้หลวงพ่อเมตตาจะมาสู่ขวัญวันนี้ขออนุญาตอัดเทปกันเถอะ จะอัดไว้ฝึกไว้ฟังหรอดีวันนี้จะแกว่นอย่างเพิ่นบ่ฮู้เนาะจะถ่ายปล่อยแม่ทั้งหลายก็มากันนะมากันอาตมานี่เดินทางตะวันตื่นเช้ามาบิณฑบาตเรียบร้อยดูแลหมูหมากะไก่ที่อุทยานธรรมสุนทรมุนีเอาข้าวเอาน้ำฮือปูฮือปลาเนาะจะถาภาระสปะนะบิณฑบาตมายังบัดตันเนี่ยอย่างกับเตี่ยแมวมันเอ็กใส่แล้วลูกเงาน่ะเอาเข้ามาฮือนะต้องเอาเข้าไหนเข้าเนี่ยอย่างเกี่ยเข้าแมวเหี่ยก่อนจะถาเกี่ยเข้าแมวถ้าบาก็ดูแลหมาแฮมนะถ้าบาดูแลเขานี่เขามากวนตอนเขาฉันเข้านะ อารมณ์บดีฉันเข้าอยากสงบเดี๋ยวหมามาจิขี้ข้างเดี๋ยวแมวมาห้องฟอหน้าจะได้บ่ฮื้อเช็คเตี่ยนะฮื้อเขาเหี่ยก่อนจบไปเลยแบ่งของเขาไว้เหี่ยแล้วก็ฮื้อเขาอาหารหมูหมากะไก่ปุ้นสดไปแผ่วนกแล้วก็สดไปแผ่วปลาแล้วก็ตึงหมาจรจัดที่มาอยู่ตัวสถาฉันเข้าเรียบร้อยแล้วก็เดินทางเนาะเดินทางมา แวะบ้านห้วยฮีบ้านสีดอนใจโยมแม่อนงใจเปี้ยพร้อมกับลูกหลานแล้วก็ญาติพี่น้องญาติธรรมบ้านสีดอนใจบ้านห้วยฮีเพิ่นก็เอาปัจจัยมาฝากคือหลวงพ่อพระครูสุจิตานุรักษ์โดยงานอื่นๆเรามณฑาสถาบันธรรมาภิวัตรการน้ำกาไฟสปะสปันจากนั้นก็โซดมาที่อำเภอเมืองปานแวะบ้านแม่ย่าแวะบ้านอาตมาเพราะว่ามีคนเอาปัจจัยมาฝากที่หั่นเนาะ
เอาปัจจัยเอาซองมาฝากที่หันแล้วจากนั้นก็สดมาตีเวียงปะเป้าตีเวียงปะเป้าตีอันหลวงปู่พระครูปฏิภาณธรรมทินเป็นอยู่เวียงปะเป้าศรัทธาจะแวะหาเปิ่นตวยแล้วก็แวะหาศรัทธาญาติโยมตวยซึ่งก็หลายท่านด้วยกันเพิ่นนำปัจจัยถวายฝากไว้ที่อาตมาเพื่อจะมาถวายหลวงปู่พระครูปฏิภาณธรรมทินก็มีหลวงปู่ท่านพระครูสุจิตานุรักษ์ก็มีก็ขออนุญาตเนาะอ่านให้ศรัทธาญาติโยมได้ฟังอีกส่วนหนึ่งเนาะอาตมาได้เอาถวายหลวงปู่ไปแล้วเพราะฉะนั้นที่ถวายไปแล้วก็บ่ได้อ่านนะศรัทธาอีพ่ออีแม่ทั้งหลายเพราะว่าถวายไปแล้วเนาะถวายไปแล้วอยู่ที่หลวงพ่อไปแล้วก็รอหลวงพ่ออ่านก็แล้วกันซึ่งตอนเช้านี้จริงๆแล้วเป็นกระเดียวประมาณ7 โมงป่า7 โมงป่าเป็นเวลาของหลวงพ่อแหมแต่หลวงพ่อเพิ่นไปได้เข้ากระเดียวจะพอว่าถ้าหลวงพ่อเพิ่นจะให้อ่านปัจจัยที่ศรัทธาญาติโยมมาก็จะได้รับผิดชอบดูแลอ่านให้หลวงพ่อเพิ่นเนาะอาทิตวาที่มาแวะมาที่วังเหนือบ้านแม่บัวรวยเนอะบ้านแม่บัวรวยบ้านป่อนนักเนาะแรงจริงวังเหนือพร้อมกับครอบครัวเปิ่นแล้วก็มาแวะที่บ้านของแม่ปราณีแม่โดเนาะบ้านของน้องเจ้าขุนที่ชมรมคนพิการจากนั้นก็มาบ้านแม่ไลภาพเตจะพบกับแม่ไลพบกับแม่เทียมจันทร์มากราบหลวงปู่พระครูปฏิภาณธรรมทินเอาปัจจัยที่หลวงพ่อเมืองฝางศรัทธาเมืองฝางแม่บัวพัดกุลานแม่ลำจวนศรัทธาหมู่เฮาทั้งหลายฝากไปถวายครับหลวงพ่อพระครูปฏิภาณธรรมทินนะมีของแม่ยายแก้วแม่ยายลบแม่ยายแรงแหมติลำปางฝากมาตังโยมแม่นงใจเปียแหมก็ฝากมาหลายคนด้วยกันซึ่งอันนั้นอาตมาจำมาได้แล้วตอนนี้นะเดี๋ยวหลวงปู่เพิ่นก็คงจะประกาศแหมเนอะเอาถวายเพิ่นไปแล้วก็บ่ได้ประกาศให้ละว่าหลวงปู่เพิ่นจะประกาศเองกันแล้วกันศรัทธาญาติโยมโอ้บ้านแม่คำนวณเจ้ซ้อนแหมโลตะวานี้มาแวะบ้านโยมแม่คำนวณที่อันบ้านดินดำเนาะพี่น้องตำบลแจ้ซ้อนโยมแม่ก็ฝากมาก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ประกาศอนุโมทนาบุญให้กับเปิ้ลเด้อโยมแม่คำนวณกำลังแข่งบ้านดินดำตำบลแจ้ซ้อนอำเภอเมืองปานจังหวัดลำปางถวายเป็นกระน้ำกาไฟของอาตมาภาพ100 บาทโยมแม่อุ้ยนางคำอ้ายบ้านเด่นศาลาสันสลีเวียงปะเป้าฝากหลวงปู่ไว้เนาะเอาแทนท่านมหาสมชาติอีแม่บอกให้เพื่อนหอมไปถันแล้วอีนะหอมตั้งแต่เตียนพุทธไปเมียงแป่ฝากหลวงปู่ไว้หลวงปู่ก็เก็บไว้อินดูแต่แล้วก็พอดีแม่มอยทิพายเนาะบ้านปงเหนือเวียงปะเป้าพร้อมครอบครัวถวายไปวัดเหล่ามนทา200เนอะเก็บไว้เดี๋ยวจะส่งโอนไปให้วัดเหล่ามนทาแม่คำอายประสานบ้านดินดำร่วมบุญซื้อติดดินวัดเหล่ามนทาสัตุอนุโมทนาบุญอีแม่แล้วก็แม่นางคำอ้ายถวายลูกมหาเป็นก้านน้ำกาไฟเอาบุญกุศลไว้ไปหน้าแหม200แม่ฉลาดแจ้ซ้อนถวายเป็นกระเบื้องที่โรงเรียนบ้านตุงโป่งโอ้แล้วไผ่ตะวานิยมแม่ไลภาพเตจะเปิ่นตาลกว่าเข้าแหมตัวใดบ่ฮู้เนาะแล้วโยมแม่สีไลภาพเตจะหอมต้นไม้ที่สถาบันธรรมาภิวัตน์1 ต้นอันนี้เป็นแตนอาตมาเพราะว่าหอมให้อีแม่ไปแล้วพอดีแม่มอยปงเหนือถวายอาตมาภาพมาเป็นการน้ำกับไฟการเดินทางแห่ง200 บาทโยมแม่เพ็ญศรีเมืองสุวรรณแม่เพ็ญศรีเมืองสุวรรณอยู่บ้านร่องเคาะวังเหนือลำปางเอามาฝากโยมแม่รวยโยมแม่รวยกำลังแข็งเนาะที่บ้านปรนพึงตะปะขาแต่ว่าอีแม่เป็นใครหาหน้าท่านมาหาปะวันนี้จะแวะไปหาอีแม่ตอนบ่ายนึกโยมพ่อเหลิมโยมแม่บัวรวยพ่อนักว่าเขาว่าโอ้บ่ใจโยมพ่อเหลิมพ่อบุญเหลิมแม่บัวรวยแรงจริงนะพร้อมครอบครัวบ้านป่าคาวังเหนือก็ถวายแล้วแต่อัตยาศัยนะก็จะว่าร่วมบุญกับหลวงพ่อโดยวันนี้แม่บัวแก้วที่สมบ้านทุ่งโป่งมุทิตาโอ้หลวงพ่อพระครูสุจิตานุรักษ์อยู่นี่แห่ง2เอาหล่ำมาเพ่เนยอีแม่มณีสมบูรณ์บ้านห้วยฮีร่วมบุญซื้อกระเบื้อง102 บาท
แม่เตรียมบุญฟูบ้านห้วยฮีร่วมบุญกับเบื้อง100 บาทแม่มณีสมบูรณ์บ้านห้วยฮีถวายค่าน้ำค่าไฟท่านมหายมน้องอมราวันดวงมณีหอมกับเบื้อง100 บาทพี่น้องบ้านห้วยฮีแม่ดวงจันทร์พินโยโรจนกรบ้านห้วยฮีร่วมบุญกระเบื้องแหม100 บาทแม่ปราณีชัยวงศ์บ้านห้วยฮีร่วมบุญซื้อกระเบื้องแหม100 บาทเนาะแล้วก็โยมแม่เทียมจันทร์คนเที่ยงได้ร่วมบุญถวายปัจจัยเป็นค่าเดินทางแหม100 บาทแล้วก็ถวายหลวงปู่โดยของหลวงปู่ถึงแล้วเนอะโยมแม่อาตมาวันพุธว่าหลวงปู่เขาคงจะประกาศแห่งคำเนาะก็อนุโมทนาบุญให้ทุกท่านนะที่ร่วมบุญมาหลายท่านที่ได้ประกาศก็อยู่ที่ครูบาอาจารย์ไปแล้วเนาะหลายท่านที่ฝากมาหาหลวงปู่ดอยอาตมาก็เอาไปถวายแล้วเนอะแต่ว่าก็รอฟังจากหลวงปู่เพิ่นจะอนุโมทนาผ่านรายการกันแล้วกันเนาะศรัทธาญาติโยมอูจากกันอูไปอูมาจากตี 3มาถึงตี 3บัดเดี๋ยวนี้ตี 3:50 นาทีจากก่อนจะฟักเบรกก็ฟังน้ำเนียงเสียงปากอีปออีเมลว่าฟังอยู่ที่ไหนกันพ่องโทรมาเนอะ0808844173 0808844173โทรมาได้เลยช่วงหลังเดี๋ยวก็จะพักเบรกสักกำนะจะพักเบรกสักกำตี 4นี้ก็จะเปิดเพลงให้ฟังสักเพลงนึงแล้วก็จะได้จากนั้นเข้ารายการมาแห่มกรรมก็จะได้นำเรื่องราวของธรรมบรรณาการมาฝากกับศรัทธาญาติโยมแล้วจะได้เชิญชวนเรื่องการมาร่วมงานของหลวงพ่อพระครูสุจิตานุรักษ์ในวันนี้ศรัทธา0808844173เน้อเจริญปอนโยมแม่โอ้ยตื่นมาเร็วนี่ตื่นบัดเดี๋ยวนี้กะเจ้าตื่นบัดเดี๋ยวนี้ได้ฟังบัดเดี๋ยวนี้เนาะตื่นมาก็โทรศัพท์เลยลูกอีแม่นี่หมานนี่นี่ตู้ลูกออกมากับแม่กับโทรเลยดีแล้วเนอะเดี๋ยวลุกไปล้างหน้าล้างตาก่อนเดี๋ยวฟังตอนนะตี 4ถึงตี 5เนอะแม่เนอะจ้ะลูกจะไม่ได้ไปปุ้นนี่ก็วันที่15นะแม่15เนอะวันที่15เดือนหน้านี่ก็จ้ะ15เปิ้นจะอันอย่างก็ฉลองกุฏิใหม่ทำบุญกุฏิเจ้าอาวาสครับกุฏิอันอาคารตุกะนะเปิ้นแปลงกุฏิไว้ก็จะฉลองเห็นน้อยค่ะ15ปะกันเนอะพี่น้องตังดอยหล่อพี่น้องตังเชียงใหม่จอมตองเจริญปอนนะแม่นะเอาละแบ่งกันครับสายที่อื่นพ่องพ่อบุญมีจอมตองอีป้อว่าไว้สามบุญมีจอมตองเจริญปอนฟังท่านเด้อขอบคุณอีปอนเนอะจอมต้องฟังชัดเจนดีเนาะดีกะวันที่10สาธุวันที่15จะไปอันปากทางเจริญจะไปเหล่ามณฑามีเวลาก็ไปแอวหากันเด้อพ่อเด้อสาธุสาธุเสียงดีเสียงดังฟังชัดอีกป่อเจริญปอนโยมแม่สุแก้วคำอ้วนศรีโพธารามฟังอยู่นะเจ้าฟังอยู่เนาะตื่นแล้วเนาะตื่นมาแล้วมาฟังแล้วเนาะเจ้าแม่อยู่เมืองฝางแล้วเจ้าแม่จะฟังอยู่ขอบคุณฟังแล้วบอกตี 3ตายขอบคุณนี่แม่เนอะขอบคุณให้หลายเจ้าแม่สาธุเจริญปอนแม่จันศรีสุขาอีแม่เตรียมตัวแล้วยังเดินทางแล้วยังอีแม่จันศรีจะไปเปิดวิทยุขอนกันแน่ลูกกำลังตื่นกำลังมุดมุ้งออกมาอีแม่ลูกควายนั่นจับเขาฟังเขาคอหันอยู่ฟังอยู่ไม่ตื่นมาตั้งตัวได้ฟังอยู่นะจ้าเดี๋ยวปักกันนะแม่มาถึงกี่โมง8:08เพื่อเจ้า
เอาเจ้าได้ละ8 โมงปลายเขาจัดรายการแล้วพอดีอะเนาะ เจ้า เดี๋ยวจะเข้าแตนหลวงป่อแหมน้อยหนึงอยู่สา เจ้า สาธุ เจ้า สาธุพี่น้องเมืองฝางเด้อจะไปละกันนะ มากันหลายๆนะเอ้าแม่อ้อยแม่อ้อย ไม่สาเจ้า เอาไปขายหนมหรือยัง กำลังจะออกเจ้า แหมโทรให้ก่อนเนาะเอ๊ะ เจ้า โทร ฟัง ให้ มา ก่อน เจ้าละ โอ้เจ้าอินดูอีแม่ด้วยนะตื่นเจ้าไม่โยม สานะเจ้า โยมแม่เกี่ยงคำโทรมาหาอยู่กะ ไม่เกี่ยงคำมาโทรมาเจ้า โอ้สั่งลัง อันแต่วันนั้นแม่โทรไปหาปืนแล้ว อ๋อ อันใดยินนะเจ้า เจ้าสาธุแม่ ไม่สาเจ้าเป็นกำลังใจนะเจ้า เจ้าเจริญพรโยมแม่น้อยกัดนัดแม่น้อยกัดนัดเน้อ เจ้ากาไงตาเจ้า อันนี้ก็กำลังลุกเหมือนกันนะเจ้า น่ากำลังลุกเหมือนกันมีอย่างมาฝากลุกมาแล้วเอาอะไรมาฝากกัน เจ้าก็ขอบคุณอันวันเสาร์เนาะเป็นโอริพรวันคือพี่ยายนะเจ้า โอ้ ก็เที่ยวได้นะเจ้าขอบคุณหนักๆขอบคุณหลายๆขอบคุณบ่ได้บ่มีหยังคือมีแต่น้ำใจยายมีเป็นตื่นขอบพรย้อนวิกไปอยู่ดีมีสุขผู้ฟังทั้งหลายอย่ามีขอภัยอันใดมาตอกลุยกันเด้อพี่น้องๆโควิดอย่าต้องกายาขอรัตนะปกปักรักษาพี่น้องเอาอาผู้คนเลยเจ้าจนเดินกลางเดินหรือได้ตามเป่าคูณหารพวกเจ้าอยู่ได้เล็กปิงเปลี่ยนจากรถเครื่องเป็นรถเก๋งขอหึงเฮงเฮงคนเลยเจ้าที่3ที่4ก็ลูกกันเจ้านะเจ้าฟังตูลุงเฮาเลยเจ้านายเอ้ยเจ้าไอ้ สา เจ้า ธุวันเกิดตะวากะแม่ เจ้าวันนี้ต้องเลยเจ้า อนุโมทนาอายุมันขวัญยืน100 สาวเพิ่นเด้อ เจ้าสาธุ สาธุแม่มาริวันพิเคราะห์งานฮับบัตตันอีแม่ตะกี้อันนี้เราใส่ตั้งได้6178 6178จากไหนแม่อันนี้เปิ่นโทรมาใหม่อีแม่6178อีแม่ต้องเบาวิทยุก่อนแล้วก็ถึงโทรศัพท์เนอะเดี๋ยวเอาแหมไม้เนอะแม่เนอะเวลาโทรมาอีแม่เบาวิทยุกรรมเจริญปอนแม่สีทอน จ้าไม่สาเจ้านะ วันนี้มาก่อนนี่ วันนี้มาเมืองฝางก่อนนี่ เจ้า ป้ากันนะหมาจดขาดนะ เจ้า กำลังลุกเหมือนกันด้วยกำลังตื่นเหมือนกันด้วยพี่แม่เนี่ย มาใช่ตั้งแต่เจ้าแล้วเจ้า อีกะมากันห เจ้า ลายๆเนอะ ชัดเจนดีเนี่ยท่าน มาหลายๆนะพี่น้องใช้ประการนะเจ้าไม่สาเจ้า สาธุขอบคุณแม่เจ้าแม่สีทอนหนองบัวชัยประการเจริญปอนโยมแม่นวลเทพเสด็จอีแม่ตื่นเจ้าละนอมาตื่นมาตี 3ละดีกะฟังกันแต่เจ้ามาแล้ววันนี้มาลืมละฟังกูเตือนลืมล่ะก็แค่จังลืมจะตื่นมาล่ำไปไหนล่ะถ้าบัดได้เป็นวันติดก็กึดเติงหากาวันติดวันนี้วันติดวันผูกลูกเบาออกแล้วอีกเนอะไม่คิดว่าพักตะวันแล้วหรอนั่นกะมันต้องกึดก่อนนั่นน่ะแต่ว่าวันผูกวันจันทร์ขอตื่นเจ้าว่าอุปมออีน้องนั่นกะจะได้ฟังลูกออกรายการเนี่ยดีแล้วกึดเติงหาแม่เนอะเจ้าแม่ก็คิดถึงเหมือนกันเนาะสาธุบุญรักษาแม่เจ้าต่อไปสายจากแม่น้อยอุตุดีบรรให้น้าน้อยพี่น้องลำปางเจ้าไว้สาเจ้าแม่ฟังอยู่เนอะฟังแม่ตี 3บ่อาจารย์ตื่นเจ้านะแกเจ้าบางข้างกับตี 2ฟังถูกตรงทุกองค์นะเจ้าตลอดถึง6 โมงกว่าแม่จบแม่จะรับแม่จะตื่นเลยธรรมะของพระพุทธเจ้าตู่ต้นกูองค์เนาะ
ดีแล้วเป็นกันสาธุเจ้าแม่เอาสายนี้จากตังใดแม่สุดแก้วสีเตี้ยสีลาพรเจ้าแคบไว้สาเด้อท่านมาเจ้าแม่สุเกียวฟังอยู่เด้อได้ไว้พระโดยท่านมาแต่เจ้ามาแล้วนะเจ้าเอาขอบคุณนี่แม่เด้อติดตามตลอดเด้อชัดเจนดีเด้อขึ้น98.75ว่าน้อยกองซักชัดเจนดีเด้อเจ้าขอบคุณอีแม่ตั้งสถานีเปิ้นต้อยเนาะแม่เนาะอนุโมทนาบุญครูบาอาจารย์นะเจ้าตื่นมาก็ได้ยินเสียงน้ำเสียงธรรมเด้อเจ้าเด้อโอ้บุญเฮาละแม่เนาะสาธุสาธุเจ้าโอ้อีแม่เสียงดังฟังชัดรายงานสถานีพร้อมแม่น้อมสุภาวงศ์เจริญปอนแม่เจ้าฟังกี่ละเด้ออีแม่ฟังจากสถานีหยังก็ไม่ต้องซักเจ้าเหมือนกันเนาะไม่ต้องซักเหมือนกันเนาะเดี๋ยวนี้เดินดงหนังละก้าเดินดงอีแม่นั่งดงนะเดี๋ยวนี้นั่งรถมาเมืองฝางวันเดินนั่งเขาว่าสาเดินบ่ได้อีแม่ฝนตกและอีกอย่างมันบ่มีระเบียบเปิ้นบ่ฮื้อเดินเนาะเจ้าก็เพิ่นก็ออกภาษาลาวพระเจ้าแล้วเพิ่นน่ะแล้วเดินหยีบว่าจะเดินได้กันแม่สาธุนะแม่นะบุญรักษาเด้อรับสายสุดท้ายสายตะกี้เนี่ย6178อีแม่ว่าได้เลยปังโมกครับโอ้ปังโมกหลวงตาเลยนึกว่าใครโอ้ยจับแม่นเนาะผมมีหลายเบอร์หลวงตาถวายความเคารพหลวงตาเน้อได้ฟังแล้วโอ้เก่งเนาะขอบคุณมากขอบคุณมากครับขอบคุณหลวงตามากไว้ลาครับถวายความเคารพหลวงตาขอเป็นสายสุดท้ายจริงๆแม่สายทองบ้านห้องละปูนอีแม่ว่าเลยเจ้าฟังเจ้าเลยนะเจ้าแม่ฟังนะฟังธรรมแม่แก้วว่านะเจ้าโอ้ดีแล้วขอบคุณอีแม่เนี่ยเพราะเราเก้าหมิ่นสิบหมิ่นเยอะหมิ่นประมาทเก้าขาดสิบขาดแต่ขาดสินขาดธรรมนะเจ้าเก้าทำที่ทำมาถ้าทำบุญเก้าคุณสิคุณถ้าคุณพ่อคุณแม่เก้าแผ่สิบแผ่พระถ้าแผ่เมตตาเก้าหาสิบหาพระหาพระนิพพานนะเจ้ากำลังใจเก้าหาเจ้าสาธุเจ้าแม่ขอบคุณเนอบุญรักษาอีแม่ศรัทธาญาติโยมทุกขั้นทุกคนขอแหมสายบุญมานี่แล้วแม่แม่คำนวณดินดำสุมาตราอีแม่เขากดพิษนะกดใจสีแดงเห็นดูตายละอีแม่สีนวลแม่คำนวณดินดำเอาแหมกำโทรมาแหมกำก็ได้แม่คำนวณแม่คำนวณขอเป็นเบอร์สุดท้ายแต๊ะแล้วแม่คำนวณดินดำในเบรกนี้เนอแม่ว่าได้เจ้ากลับไปศาลเจ้าแต่ว่าเสียอกเสียใจเรื่องเสียใจหันมาน้ำได้สำน้ำจะกำอีแม่เขากินน้ำแล้วก็ออกจากบ้านมานะมันก็บ่อยหิวกันนะมอแต่อู้กันนะมันเป็นอย่างกันมอแต่ดีใจนะคะมันธรรมดารู้เนาะต่างค่ะแม่เตียทันไปแล้วแบบไม่หลวงต้มมาเอาน้ำมาถวายทำสักคำลืมไปก็ว่าก็เลยว่ากันเสียใจแต่น้อยมองมาดีอกดีใจนะกายเดี๋ยวเป็นอย่างบอดี้เสียใจกะถ้าเสียใจมันจะมนมองบ่เสียใจลืมไปได้กับใครหัวเหียนแล้วไปเนาะสาธุบุญรักษานะแม่นะเศร้าเก่าคำว่าคำใจเป็นอย่างเนาะเป็นอย่างเป็นอย่างกะเขาก็อิ่มแล้วเขาก็หนัวเหมือนกันนะเจริญปอนปนานประเสริฐนาน้อยอีป่อไว้สาครับท่านพระอาจารย์พอที่จำเราฟังที่นี่ตั้งแต่ตีสองแล้วครับสาธุกะขอบคุณอีป่อหลายๆเนออันเป็นหวานแสงไฟสว่างตาเสียงคำสว่างใจนอนน้ำท้องนักเสกเราใหญ่นั่นแหละติ้งแต้ครับไปฟังให้คำนำคำทำคำสั่งคำสอนของพระอาจารย์เหมือนอกใจครับขอบคุณพ่อเนอเอาละจะฟังเวทกรรมในต่ออรุณสวัสดิ์ธรรมสวัสดีเบรกที่2ศรัทธาญาติโยมตั้งหลายอีพ่ออีแม่ตั้งหลายบางพ่องก็ตอนเจ้าตะกี้ตี 3 ถึงตี 4มันบ่ใครลุกแต่นอนฟัง
พอได้โทรศัพท์มามาจากันแล้วก็ตื่นแล้วบัดเดี๋ยวนี้เตรียมครอบเตรียมครัวอาจจะไปธุระปะปางพ่องก็จะมาเมืองฝางนะวันนี้ทำไมถึงมาเมืองฝางก็วันนี้เปิ่นจะสู่ขวัญให้หลวงปู่เขาหรอท่านพระครูสุจิตตานุรักษ์หลวงพ่อหลวงปู่ตุนาตุอาวของศรัทธาเท่าแก่พี่น้องทั้งหลายถ้าลูกถ้าหลานก็เป็นปุตตานั่นลุงแล้วอายุพรรษาการก่อนนักอายุของอันนี้ก็หลายแล้วเนาะวันนี้คนทั้งหลายจะมามุทิตาบัจจัยมุทิตาที่หลวงพ่อเพิ่นเจ็บนะสตามุทิตาก็ที่เพิ่นจะดีขึ้นเพิ่นจะหายเนี่ยค่ะเยี่ยมอาพาธเพิ่นดีขึ้นเพิ่นรักษาถูกทางแล้วถูกต้องแล้วสุขภาพก็ดีขึ้นเรื่อยๆแล้วก็มามุทิตาดูแลหลวงพ่อเยี่ยมอาพาธเพิ่นแล้ววันนี้กิจกรรมที่จะทำก็มีการเพิ่นจะมีการสู่เข้าเอาควันเนี่ยตามประเพณีตั้งเหนือตั้งล้านนาของเฮาลำพังหลวงพ่อก็บ่อยากให้รบกวนไผนะจ้าเริ่มตั้งแต่หันเปิ้นเจ็บเนี่ยก็ฮู้เฉพาะคนภายในบางคนอยู่ภายในยังบอกฮู้เลยพี่น้องเมืองฝางยังบ่ทราบเลยหลวงพ่อเปิ้นเป็นคนที่ขี้เกรงใจถ้าคนอื่นเปิ้นบอกว่าบ่ต้องเกรงใจหลวงพ่อบอกเถอะแต่ตัดตัวนี่ เกรงใจคนอื่นกว่าคนอื่นฮู้พอคนทั้งหลายฮู้มันก็ลูกศิษย์ลูกหาเนาะครูบาอาจารย์ได้รับอุบัติเหตุประสบายอย่างนี้ก็อยากจะอย่างให้มันเป็นการปัดเป่าขจัดพิษภัยพิษภัยที่มันเกิดขึ้นบ่อยากให้ได้เจ็บได้เป็นอย่างแฮมจริงๆแล้วบ่ได้เป็นอย่างนักหลวงพ่อว่าบันนักอีนะเข้าเผือกโปโคอยู่หั่น เดินไปไหนก็บ่สะดวกบ่เป็นอย่างนักเป็นคนแข็งแรงเป็นคนที่ใจแข็งแต่ลูกศิษย์ลูกหาก็บ่ยอมบ่เป็นอย่างก็จ้างจะสู้ขวัญให้หลวงพ่อเนาะท่านอาจารย์ท่านหนึ่งเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อซึ่งเป็นพระสังฆาธิการทำงานรับใช้หลวงพ่อที่เมืองฝางเนี่ยเป็นเจ้าภาพจัดหาเจ้าภาพไปกราบนิมนต์หลวงพ่อละปูนขอหลวงพ่อท่านเจ้าคุณมาสู่ขวัญให้หลวงปู่พระครูสุจิตตานุรักษ์เปิ้นก็ได้รับนิมนต์แล้วจะมาวันนี้ศรัทธาอีพ่ออีแม่ทั้งหลายเนอะพี่น้องตั้งเมืองฝางของเฮาก็เป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธานะพี่น้องตั้งเวียงป่าเป้าตั้งแม่สวยท่าก้อเพิ่นจะมาแอวได้หรอน้องสมพินบุญหาอีจ้ะบันตากก็ได้ข่าวว่าจะมาเหมือนกันที่แรกว่าจะมาก่อนมาโดยอาตมาก็เลยบอกอันตุจะไปนอนพุ่นอีแม่เนาะก็เลยมาด้วยกันได้จะเอารถมาพี่น้องตั้งเชียงใหม่พี่น้องตั้งเชียงดาวพี่น้องตั้งแม่แตงนะก็พี่น้องตั้งแม่แจ่มม่อนแจ่มแม่แจ่มก็ได้ข่าวว่าจะมากันนะแต่พี่น้องเมืองฝางของเฮานี้บ่ได้ข่าวก็เดียวนะได้ข่าวจากแม่บัวพัดกุลันแม่บัวพัดกุลันเฮียแม่จันทร์ศรีสุขาเฮียอีกอีแม่บ้านแม่อย่างหมอเฮาลืม อีแม่ว่ามาแวะบ้านแม่จิ้มเด้ออีนะแต่มันต้องย้อนออกไปตะวันนี้ตุจะไปมันจะจัดรายการบัตันอีแม่เลยหีบมากราบหลวงพ่อแล้วก็มาตั้งเครื่องจัดรายการเนอะบัดได้ไปแอวหาอีแม่สักกรรมขอสุมาอภัยพี่น้องตั้งชัยประการโยมแม่สีทรเปรมจิตเนาะชัยประการหนองบัวชัยประการก็จะปากันมาพี่น้องตั้งแม่อายถัดตอนพี่น้องแถวใกล้ๆเคียงเนาะแม่อายถัดตอนของเฮาก็คงจะมากันหลายเพราะฉะนั้นก็ฝากกับอีพ่ออีแม่บ้านเฮาเปิ่นมากันหลายหมู่เฮาเป็นเจ้าภาพเนอะหลวงพ่อเป็นคนบ้านเฮาหลวงพ่อเป็นคนที่ดูแลเฮามาเฮาก็ดูแลหลวงพ่อมาวันนี้ศรัทธาต่างบ้านต่างจองเปิ่นมามุทิตาอาการอาพาธของหลวงพ่อที่ดีขึ้นเปิ่นมาร่วมแสดงความยินดีที่ดีขึ้นบ่ได้ยินดีที่เจ็บ ขอจะว่ามุทิตาไอ้อย่างเพิ่นเจ็บไปมุทิตาไอ้อย่างมุทิตาให้เพิ่นเจ็บก็บ่ใจมุทิตาให้เพิ่นหายแล้วหรอมาเดี๋ยวเพิ่นดีขึ้นนะก็มามุทิตาให้หลวงพ่อหายไปเลยได้กำลังใจก็จะหาย
วันก่อนมาปะหลวงป่อที่แรกอาตมารูปเดียวก่อนโอ้อยู่ในห้องหันคนเดียวสีหมองไว้นะโอ้กระเดียวชะทาญาติโยมปุ๊บพับคนนั้นมาคนนี้มาแม่จันสีแม่จำรันจวนแม่บัวพัดมาอู้กันเศร้านะโอ้หลวงป่อยิ้มกังยิ้มไข่หัวมีความสุขชะทาเปลี่ยนไปเลยนะคนเฮานี่กำลังใจนี่แปลกนะถ้าญาติโยมที่รู้จักกันเปิ้นมาหามันมีกำลังใจเนาะวันนี้เปิ้นก็ต้องอาศัยกำลังใจเนอะศรัทธาญาติโยมหลวงป่อก็ต้องการกำลังใจจากศรัทธาญาติโยมนะหลวงป่อนี่ถือว่าเป็นศูนย์กลางแห่งความรักของคนเมืองฝางตึงฝ่ายสมณะศรัทธาหลวงป่อก็เป็นครูบาอาจารย์เป็นอธิบดีสงฆ์ในอำเภอฝั่งของเขานี่หลวงป่อเป็นใหญ่ที่สุดแล้วถ้าได้ด้านการปกครองลูกศิษย์ลูกหาในวัดในวานี่ก็นับถือเป็นครูบาอาจารย์เก้าเคารพนับถือเคารพยำเกรงแล้วก็ครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สังฆเจ้าในพื้นที่อำเภอฝางก็นับถือเนาะหลวงป่อเป็นครูเป็นครูเป็นอาจารย์เป็นเจ้าคณะปกครองเจื่อฟังอยู่ถ้อยฟังคำหลวงป่อตลอดมีหยังในเมืองฝางเป็นปัญหาความขัดแย้งกาหลวงป่อก็ไปแก้ไขบรรเทาเบาบางทำให้คณะสงฆ์ได้สามัคคีปรองดองกันทำหน้าที่อย่างอีมาเมินนานซะนะเมินนานตั้งแต่บอกเป็นเจ้าคณะอำเภอก็ดูแลงานด้านหลายด้านการศึกษาด้านการปฏิบัติด้านการพัฒนาบ่มีหยุดยั้งเอาในวัดพระบาทอุดมก็ศรัทธาไปพอเถอะเนาะมีคุบมีข่วยเหียกูอย่างกูประการแล้วก็ศูนย์วิปัสสนานี่แหมก็สร้างโดยงบประมาณบัจจัยซะหน่อยอันนี้ก็เป็นปารมีธรรมของหลวงปู่ที่ทำมากับศรัทธาญาติโยมพี่น้องเมืองฝางวันก่อนอาตมาได้ไปหันเสี้ยวหนึ่งของความมานะพยายามปารมีธรรมของหลวงป่อพระครูสุจิตานุรักษ์วัดม่อนปินศรัทธาญาติโยมปอดโตพระเจ้าองค์หลวงองค์ใหญ่อยู่บนปุ่นจึงครึ่งพอลงมาตั้งลุ่มหานมดศรัทธานึกขึ้นปาใดว่าเหมือนครับวัดม่วงที่อ่างทองมีพระเจ้าองค์ใหญ่เนี่ยพระพุทธรูปองค์ใหญ่เนี่ยประดิษฐานเหมือนกันแบบนี้เลยปางประธานพรนั่งอยู่ตรงนั้นแล้วมองลงมาปกป้องคุ้มครองศรัทธาญาติโยมเมืองฝางของเฮาแล้วก็ตั้งอาคารในอาคารศาลาของเปิดรู้ใหญ่โตโอโถงตั้งหลุมนั้นก็ใจเป็นสถานที่ในการปฏิบัติธรรมของศรัทธาญาติโยมเปิดว่านอนวัดนอนจำสวดมนต์ไหว้พระนอนวัดกันที่ม่อนปินหันศรัทธาหลายคนด้วยกันได้ไปหันแล้วก็ชื่นใจในปารมีธรรมของหลวงปู่เปิดไปพัฒนาสถานที่แห่งนั้นมีต้นไม้มีธรรมชาติที่งดงามเป็นธรรมชาติที่ดูแล้วสมบูรณ์จากการที่หลวงพ่อและครูบาอาจารย์เปิดไปพัฒนาที่หั่นศรัทธาญาติโยมอันนี้ส่วนหนึ่งเนาะส่วนอื่นๆแถมนักหนาที่ไปช่วยสร้างก็ดีเป็นไปสร้างเองก็ดีไปช่วยครูบาอาจารย์วัดวาอารามต่างๆสร้างก็มีนักมีหลายตึงฝั่งไทยก็มีตึงฝั่งเมียนมาก็มีศรัทธาญาติโยมของหลวงพ่อเป็นนักศรัทธาเปิ้นเป็นศูนย์รวมแห่งความฮักความเคารพนับถือของคนเมืองฝางตั้งส่วนราชการวันนี้ก็คงจะมากันหลายอันนี้ปัจจัยงานใหญ่แต่คนทราบข่าวที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาก็จะมาหลวงป่อเปิ้นเป็นคนเอื้อเฟื้อเอื้ออารีแต่คนทุกชาติทุกกลุ่มเผ่าพันธุ์วันนี้พี่น้องไตก็จะมาแล้วนี่ดีก็มาลำอย่างก็เป็นยังเชิดสิงโตนี่นะแต่บัดใจเชิดสิงโตสถาปัตย์จื่ออย่างอาจจะมาจำมาได้วันนี้ก็ถ้าจะมาอวยพรให้หลวงพ่อนะพี่น้องไตนี่ฮักหลวงพ่อเนอะพี่น้องไตพี่น้องเผ่ามาพี่น้องชนเผ่าเนี่ยหลวงพ่อไปที่ไหนถ้าไปเมียนมาเนี่ยคนมาต้อนรับขับสู่ดูแลโดยเฉพาะที่เมืองฝางบัดเดี๋ยวนี้พี่น้องเผ่าไตเปิ่นมาทำงานมาอยู่ในไร่ส้มไรอย่างมีบุญมีตานติพระบาทอุดมเป็นวัดใหญ่เปิ่นก็ปากันมากันวันนี้เป็นวันจันทร์บ่ฮู้ว่าเปิ่นจะมากันได้ถ้าเป็นวันหยุดวันติดกายจะมากันหลายอยู่เนาะหลวงพ่อเป็นผู้ที่มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ดูแลเอาใจใส่งานของ
ต่างพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าอาพาธกาอายังกามีปัญหาอย่างต่างๆหลวงพ่อเพิ่นจะเอื้อเฟื้อไปช่วยเหลือช่วยดูแลศรัทธาญาติโยมก็เหมือนกันถ้าคนอยากคนจนมาเนี่ยโอ้ต้องการยังใครได้ยังบ่มีกินกะบ่มีไว้กะบ่มีตั้งใจตั้งใจเนี่ยเล็กๆน้อยๆหลวงพ่อก็แบ่งปันเอื้อเฟื้อคือกับศรัทธาญาติโยมจึงบ่แปลกใจว่าทำไมคนเมืองฝางถึงรักหลวงพ่อเคารพศรัทธาหลวงพ่อบ่ใจเต้าคนเมืองฝางเนอะศรัทธาหลวงพ่อมีเมตตานะทุกวันศุกร์นะหลวงพ่อวันศุกร์วันที่เปิ่นออกรายการไปขึ้นสีขาวเปิ่นสวดมนต์นะปัดเป่าปิดไปอย่างต่างๆสวดมนต์สวดโยโกห้องสวดมนต์เจริญพระพุทธมนต์มีคาถาอาคมอย่างต่างๆสวดไปมุดไปเสี่ยงเพื่อจะฮื้อศรัทธาทั้งหลายที่ฟังอยู่ต่างบ้านต่างจองในรายการธรรมะเอาน้ำมนต์ก็ดีเอาน้ำมนต์ทำน้ำมนต์ไปประพรมบันจ่องห้องหอหรือว่าบางคนนี่เปิดเอาน้ำมนต์มาดื่มมากินมาล้างหน้ามาตาเนื้อตาตัวที่เปิ่นเจ็บเปิ่นป่วยบางคนหายนะศรัทธาอยู่ที่ความศรัทธาเริ่มใส่แล้วก็พระพุทธมนต์นี่บทสวดที่เป็นบทสำคัญหลายอย่างนี่หลวงพ่อเปิ่นสวดแล้วมีพลังมันพลังจิตนี่สำคัญนะคนที่สวดต้องมีพลังจิตมีปารมีธรรมเป็นคนที่มีวัดปฏิบัติดีรักษาศีลวินัยอย่างเคร่งครัดเวลาสวดไปเนี่ยมันวาจามันศักดิ์สิทธิ์มันมีอภินิหารศรัทธามีคาถาอาคมอยู่ในหันจึงแบบแปลกใจว่าบางคนเนี่ยโอ้ได้น้ำมนต์ของหลวงพ่อไปตาเนื้อตาตัวมันหายเจ็บหัวเข่าแข้งขาสุขภาพมันดีขึ้นอันนี้ก็เป็นเรื่องอัศจรรย์แปลกใจเนอะปัจจตังเวทิตาภูหูตัวไผ่ตัวมันคนนี้เป็นอย่างอีไปไปฟังบ่ได้บางเถื่อว่าโอ้อุปทานไว้นะกะกึดเอาคนเดียวนะกะเฮาบ่ใจเขาบ่ใจเฮาบ่ฮู้ศรัทธาจะไปดูหมิ่นดูถูกเนอะคาถาพระพุทธมนต์นี่นะโดยเฉพาะออกจากปากของหลวงพ่อไปเนี่ยโอ้เป็นคนมีน้ำมีธรรมเป็นคนที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบลูกมันก็เลยเป็นมนต์อันศักดิ์สิทธิ์ไปหลวงพ่อนี้มีคุณพิเศษลักษณะพิเศษเปิ้นคือเป็นผู้ที่มีปิยวาจาศรัทธาปิยวาจานี้เป็นอย่างไรปิยวาจาก็คือคนหม่วนจาวานนะหม่วนจาวานไข่หัวยิ้มแย้มแจ่มใสหน้าตาอิ่มเอิบเบิกบานกำจากะมัวหลวงพ่อจัดรายการมาเมินแล้วศรัทธาญาติโยมบักเคยเบื่อที่จะฟังธรรมะจากหลวงพ่อเลยเป็นแฟนครับเป็นคนฟังติดตามหลวงพ่อตลอดนะพี่น้องตั้งไม่แจ่มเนี่ยนะศรัทธามาเป็นรถตู้มีเวลาก็มาละบาใจของใกล้มากราบหลวงพ่อติเพปากันมาหลายผู้หลายท่านอาตมาเจอที่นี่ก่อนย้อนว่าหลวงพ่อเป็นผู้มีปิยวาจาเป็นคนมีเมตตานั่นแหละปิยวาจานี้มันตรงข้ามกับการคำหยาบการโปดปดมดเท็จการส่อเสียดการให้ร้ายคนอื่นวจีทุจริตนั่นนะพูดส่อเสียดพูดเพ้อเจ้ออันนี้ปัจจัยแต่หลวงพ่อนี้เป็นผู้ที่มีปิยวาจาน้ำเสียงนุ่มนวลศรัทธานุ่มนวลลุ่มลึกน้ำเสียงกองกังวานแล้ววาจาที่เอ่ยออกมานั้นเป็นวาจาที่สุภาพอ่อนโยนอันนี้ประกอบรวมกันแล้วเพิ่นเรียกว่ามีปิยวาจาจาอย่างออกไปศรัทธาญาติโยมมีกำลังใจมีความชื่นใจอำนวยอวยพรให้ไผก็ออกมาจากกรรมจิตใจที่บริสุทธิ์เบิกบานจึงเปล่งวาจาออกมาเป็นกรรมที่เป็นมังกละเป็นมงคลเปิ้นเรียกว่าปิยวาจาหลวงพ่อเป็นผู้ที่มีปิยวาจาโดยปกติบ่โคตรบ่ง้าบ่โคตรบ่เกียดไผกับพระภิกษุสงฆ์องค์เนรศรัทธาอาตมาอยู่ใกล้ชิดติดเคียงมารับใจหลวงพ่อหลายครั้งหลายครากับเนรลูกเนรลูกตุท่านเนี่ยได้แล้วคนฟังมันสบายใจเนาะท่านเนอะจัดการนี้นะวันนี้ท่านมาหาเพิ่นนอนนี่ดูแลเพิ่นกำเนอะท่านเนอะเนี่ยลูกเนรดูแลเพิ่นกำเนอะพอน้ำพอท่าให้เพิ่นกำอันนี้เพิ่นเรียกว่าปิยวาจาศรัทธาห
หลวงพ่อเป็นผู้ที่มีปิยวาจาโดยปกติทุกสถานการณ์แม้จะทั่งจะสอนจะยังแม้กระทั่งจะดุจะด่าจะตักจะเตือนก็ใจปิยวาจาบ่ใจกูมึงกุโมโหโกธาคนอย่างอีนี่มีเสน่ห์สถาไผก็อยากอยู่ใกล้นะไผก็อยากจะอู้ตยมาหาหลวงพ่อมาพอเตอะสถาเท่าทามีการมีงานทำให้บ่มีเวลาได้อู้ดีสถาญาติโยมมาหานักใส่คนนั้นยิ้มใส่คนนี้บางเถื่อได้ก็ยิ้มบริตักก็มีเนี่ยแสดงว่าคนศรัทธาเริ่มใส่ในตนต่อของหลวงพ่อผู้มีปิยวาจานี้เป็นอย่างยิ่งมีปิยวาจามีอัตถจริยามีสมานัตตาหลวงพ่อนี่นะเปิ่นเป็นผู้ฮื้อตานโดยปกติเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ก่อการฮื้อตานสถาแล้วก็มีปิยวาจาอัตถจริยาสมานัตตาอัตถจริยานี้มีความประพฤติที่เป็นประโยชน์เกื้อกูลแก่หมู่แก่คณะโดยเฉพาะคณะสงฆ์หลวงพ่อรับงานรับเป็นภาระเป็นอธิบดีสงฆ์บัจจัยว่าด้วยความมักใหญ่ไฟสูงนะสถาหลวงพ่อเป็นผู้ที่ฮักสงบอยากจะอยู่แบบสงบแบบสันติอยากปฏิบัติธรรมก้นอ่านเปิ่นบ่สร้าง สำนักปฏิบัติธรรมทุกวันเสาร์วันอาทิตย์นะมีคณะปฏิบัติธรรมญาติโยมมาปฏิบัติธรรมวันเสาร์มากันนักกันหลายตอนที่บัจจัยโควิดนี่นะสถาเต็มศาลาตั้งบนนี่อาตมานอนตั้งร่มศาลาตั้งบนบรรจุคนได้เป็นร้อยยุคที่บ่มีโควิดกำเตือนนิศรัทธาในพื้นที่ใกล้เคียงนี่มาปฏิบัติธรรมวันเสาร์กันที่นี่เป็นชมรมเปิ้นเลยนะหลวงพ่อเป็นผู้ที่ขวนขวายสร้างโอกาสให้คนทั้งหลายได้มีโอกาสทำคุณงามความดีอันนี้เรียกว่าเป็นผู้ที่มีความประพฤติเกื้อกูลต่อประโยชน์ของคณะสงฆ์ของส่วนรวมจัดงานอย่างต่างๆนี่ก็จะได้รับความร่วมมือก็จากศรัทธาญาติโยมหลวงพ่อเปิ้นมีความเอื้อเฟื้อเปิ้นมีความปิยวาจาแล้วก็เป็นผู้ที่หันประโยชน์แก่ส่วนรวมเป็นผู้ที่มีจิตอาสาโดยธรรมชาติช่วยเหลืองานของพระสงฆ์ช่วยเหลือพี่น้องชาวบ้านอยู่ตลอดศรัทธาญาติโยมมีความประพฤติที่เป็นประโยชน์แก่คนทั้งหลายอันนี้คือพระสงฆ์สุปฏิปันโนเป็นพระสงฆ์ของพระพุทธเจ้าเป็นลูกของพระพุทธเจ้าจาริถะภิกขเวจาริกังพหุชนายะพหุชนายะนะก็ไปประโยชน์กับชนอันมากพหุชนะหิตายะพหุชนะสุขายะอันนี้คือเกื้อกูลแก่ประโยชน์ของคนทั้งหลายเรียกว่าเป็นผู้บำเพ็ญประโยชน์แก่ส่วนรวมแก่คณะสงฆ์แก่วงการพี่น้องคนเมืองฝางของเฮาเนี่ยหลวงพ่อเป็นศูนย์กลางเป็นหัวใจของความฮักความสามัคคีสมานัตตาเนี่ยหลวงพ่อเป็นผู้ที่เสมอต้นเสมอปลายบ่ฮักเบียงอย่างแม่มแคมบ่มีเรียกว่าบ่มีความลำเอียงในคนทั้งหลายญาติพี่น้องฮักญาติพี่น้องจะใดก็ฮักศรัทธาญาติโยมแบบนั้นเคยทำอะไรอย่างเคยเป็นคนอูดีอูม่วนก็อูดีอูม่วนเป็นคนชอบทำประโยชน์ต่อส่วนรวมส่วนสังคมส่วนคณะสงฆ์เป็นคนที่มีความกตัญญูต่อครูบาอาจารย์เป็นคนที่มีความเคารพนอบน้อมต่อผู้มีอายุที่สูงกว่าเหนือกว่าอันนี้เป็นอุปนิสัยของหลวงพ่อแต่เดิมหลวงพ่อเพิ่นสม่ำเสมอแม้กระทั่งมาเป็นเจ้าคณะปกครองแล้วศรัทธาญาติโยมมาใจว่ามือแข็งเนอะหันไผ่นี้ยกมือก่อนละเนี่ยอันนี้คือตัวตนของหลวงพ่อแม้กระทั่งลูกศิษย์ลูกหาแม้กระทั่งว่าเจ้าคณะปกครองเพิ่นก็บ่ได้ข่มเหงรังแกเปิ้นปกครองโดยธรรมปกครองโดยความฮักมีความสม่ำเสมอดูแลอย่างอิตลอดมีพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าที่สูงอายุมีอาพรรษาการสูงกว่าบางครั้งบรรลุบางองค์เป็นแก่เจ้าทำอาวาสธรรมดาเนี่ยบ่มียศถาบรรดาศักดิ์ในทางสงฆ์บ่มียศถาบรรดาศักดิ์ในการปกครองแต่ต้องหลวงพ่อก็ไหว้ก็สาด้วยความเคารพศรัทธา
ไหว้สาครูบาอาจารย์ต่างๆตามอายุพรรษาการของเปิ้นอันนี้เรียกว่ามีความสม่ำเสมอเป็นผู้ที่มีสมานัตตาจึงแบบแปลกใจที่ศรัทธาญาติโยมพี่น้องเมืองฝั่งของเฮาเนาะได้เคารพนับถือได้เชื่อถือได้เลื่อมใสศรัทธาในตนตัวของหลวงพ่อพระครูสุจิตตานุรักษ์วันนี้เราก็จะมาร่วมจิตร่วมใจกันวันนี้เป็นงานที่ลูกศิษย์ลูกหาเขาจะทำมุทิตาสักการะในกรณีที่หลวงพ่อเปิ้นประสบอุบัติเหตุแล้วก็อาการดีขึ้นแล้วจะสู่เข้าเอาขวัญวันนี้ก็จะร่วมจิตร่วมใจในเมื่อหลวงพ่อมีกุลต่อเฮาก็ต้องระลึกถึงกุลของเปิ้นศรัทธาอาตมาภาพได้อู้กับพี่น้องหมู่เฮามาเมินแล้วตั้งแต่ที่เริ่มโครงการธรรมยาตราเพื่อการศึกษาแล้วศรัทธาพี่น้องไปต้อนรับขับสู่ดูแลอาตมาที่บ้านตงโป่งอำเภอเมืองปานจังหวัดลำปางที่โรงเรียนบ้านตงโป่งหั่นวันนั้นหลวงปู่หลวงพ่อก็นำศรัทธาญาติโยมในเครือข่ายคลื่นสีขาวอำเภอฝางแม่อายชัยปราการท่าตอนไปต้อนรับอาตมาเป็นพระนวกะบวชใหม่ได้พรรษาเดียวศรัทธาแต่ครูบาอาจารย์บอกกี่พรรษาแล้วศรัทธาญาติโยมคนเฒ่าคนแก่อายุ90 ปลายก็มีสวกเต้าไปก็มีบางพ่องพิการทางตาไปเป็นภาพความทรงจำที่อาตมาบอกมีวันลืมวันนั้นได้ตั้งใจไว้ว่าครูบาอาจารย์มีการมีงานที่วัดที่ว่าเพิ่นจะไปสนองงานไปให้ได้เดินไปก็เดินเบื้องฝั่งนี้เดินมาแล้วนะบอกว่าจะเดินมาก็เดินมาได้เดินมาแล้วมีความสุขแล้วมันได้ยะแล้วมันได้ทำมีความสุขแล้วงานของหลวงพ่อที่เมืองฝั่งอาตมาเตียวมาหลายรอบแล้วสถาบัดเดียวบอกหู้ซื้อไก่นะพี่น้องทางเมืองฝั่งมีอย่างอาตมาจะมาอยู่ฉะนั้นนะเพราะมันลืมกันมาได้สิ่งที่ครูบาอาจารย์มีต่ออาตมาแล้วศรัทธามีต่ออาตมาเกิดจากความเมตตาของหลวงพ่อพระครูสุจิตานุรักษ์ที่มอบความฮักความเมตตาให้กับอาตมาตลอดเต้าตายมันศรัทธาจะบ่ลืมกุลลืมบุญของป่อของหลวงพ่อแล้วก็ของศรัทธาญาติโยมปรากฏว่าหลวงพ่อนี้เป็นเปลี่ยนได้สหายรักกับอุปชาของอาตมาเซลได้สหายรักกันท่านพระครูวินิจวรการหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอแจ้ห่มซึ่งเป็นอุปชาของอาตมาอยู่วัดดงหนังคีรีใจเปิ้นก็ทราบข่าวหลวงพ่อบ่สบายอาพาธบาดเจ็บครั้งนี้จากอาตมาเหมือนกันแล้วก็ได้อู้กับหลวงพ่อแล้ววันที่30ท่านพระครูวินิจวรการอุปชาของอาตมาแล้วก็รองเจ้าคณะอำเภอแจ้ห่มแล้วก็รองท่านพระครูโสพลพัฒนวิกรมรองเจ้าคณะอำเภอเมืองปานทุกปียิ่งทุกปีดอนพระครูสุจิตานุรักษ์วัดตุ่งปิ่งวัดหัวเมืองวัดบันตอมก็จะเดินทางปากันมากราบมุทิตาเยี่ยมอาพาธของหลวงพ่อที่อาการหายวันหายคืนจะมาวันที่30ก็หลวงพ่อมีบุญคุณนะศรัทธาสำคัญที่สุดก็เป็นครูบาอาจารย์ที่อาตมาเคารพนับถือเป็นเปื่อนสหายธรรมเป็นกัลยาณมิตรกัลยาณธรรมกับครูบาอาจารย์ของอาตมาอุปชาของอาตมาโดยเท่ากับว่าเปิ้นก็เป็นครูบาอาจารย์เป็นอุปชาของอาตมาคนหนึ่งเหมือนกันเนาะก็จะรับใจดูแลกันอย่างอีวันนี้ศรัทธาจะไปลืมนะมาแอวหากันเนาะมาแอวหากันบางครั้งคนเฮาเนี่ยเคาะหามย่ำร้ายเกิดอาพาธเกิดบาดเจ็บมาก็ต้องการกำลังใจจากศรัทธาญาติโยมเป็นการเช็คเรตติ้งไว้ในตัว แต่ก็บัดแต่เป็นห่วงหลวงพ่อนับถือหลวงพ่อหลวงพ่อเป็นอย่างบหันหน้าสู่สักเตี่ยอันนี้เปิ่นเจ็บเป็นเย็นอุ่นอย่างอีกก็มาเยี่ยมมาเยือนเปิ่นจะได้มีกำลังใจศรัทธาเอาแล้วก่อนจะจบเรื่องวันนี้ขออู้เรื่องที่มันเป็นข้อคิดสะกิดใจคือศรัทธาญาติโยมสักหน่อยญาติโยมทั้งหลายเคยดูดวงดูชะตาดูโหราศาสตร์ดูปฏิทินเคยคงหันคำว่าวันอุบัติ วันมงคลนะวันชิดที่โชควันมหามงคลวันพญาวันดีวันจมวันผู้วันสปะสปันมีอยู่หันวันที่บ่ใครหันคือวันอุบัติถ้าหันคำว่าอุบัติแล้วบดีแล้วศรัทธาเนาะเป็นวันอุบัติเป็นอายังอุบัตินี่นะมันบัดดีนะ
ศรัทธาทั้งหลายก็บางคนก็เข้าใจคำว่าอุบาทบางคนก็บ่เข้าใจคำว่าอุบาทนี้ศรัทธาญาติโยมมันจะเติมตั้งนาไปวันโลกาภินาศก็ได้นะวันอุบาทก็คือวันบัดดีถ้าคนอุบาทก็เรียกว่าคนอุบาทชาติชั่วคนบัดดีนี่เพิ่นจะต่อซ้อยต่อเติมขึ้นหรอมันอุบาทนะอุบาทมันบัดดีนะอุบาทชาติชั่วอีนะ อุบาทบ่ปล่อยชาติชั่วครับอุบาทนี้มันมีความเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาจะได้มันตรงข้ามนะศรัทธาตรงข้ามกับความฮักความสามัคคีถ้าคนมีความฮักความสามัคคีจะบ่มีสิ่งที่เป็นอุบาทจันไรเกิดขึ้นแต่ว่าถ้าคนบ่ฮักสามัคคีกันทะเลาะเบาะแว้งบาดหมางโกรธเคืองแตกแยกกันอันนี้เรียกว่าเกิดอุบาทเกิดเพศเกิดภัยขึ้นในหมู่ขึ้นในคณะหันเนาะแตกแยกชิงดีชิงเด่นกันซึ่งก็คนเฮาทั้งหลายต้องระมัดระวังส่วนปีกย่อยก็มันเป็นเรื่องราวของความขัดแย้งกันโดยส่วนใหญ่แล้วศรัทธาความอุบาทมันจะเกิดจากการถือดีถือเด่นถือรั้นบาดเจือฟังไผ่บาดเจือฟังเปิ้นว่าอันนั้นบาดดีนี่บ่ฟังนะอันนี้เป็นต้นอย่างเนี้ยวันอุบาทคือวันบาดดีเนี่ยปลูกพักปลูกไม้ใช้เคียอย่างบ่ได้นะดินฟ้าอากาศบาดดีอันนี้ผูกพันธัญญาหารบาดดีเปิ้นบอกว่ามันเป็นวันอุบาทเนี่ยนะ บางคนมันอุบาทจะได้เขาบ่สนใจบ่สนใจบ่ใส่ใจอย่างอีก็มีเหมือนกันแต่ว่าเป็นเรื่องของวัดนั่นก็ว่ากันไปแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของความประพฤติของคนก็ความขัดแย้งความบาดหมางเกิดการทะเลาะเบาแว้งสิ่งเหล่านี้เป็นเรียกว่าอุบาทซะท่าอู้ถึงเรื่องอุบาทนี้มันต้องยกถึงเรื่องมีนิทานประกอบเห็นหน่อยเนาะเรื่องเล่ามันมีอยู่ว่ามีพระราชาองค์หนึ่งเสด็จตรวจตาความทุกข์สุขของพี่น้องประชาชนไฟฟ้าประชาชนผ่านไปตามบันตามตอกชอกซอยในเมืองของเปิ่นนั้นนะแวะหันแวะเข้านี่ในพระนครเสด็จผ่านไปเรื่อยๆสถานพระองค์ได้ไปทอดพระเนตรหันบ้านหลังหนึ่งเป็นบ้านหลังใหญ่โตในโตโอฬารน่าอยู่เพราะจะเต่าวังของพระองค์แต่แปลกสถานบ่มีคนอยู่นะปล่อยเป็นฮื้อลกล้างลุงลังเป็นบ้านร้างอยู่หันพระราชาก็แปลกพระไทยแปลกใจว่าไออย่างนี้บ้านหลังจัดใหญ่บ่มีคนอยู่ก็เลยรับสั่งฮื้อเสนาอำมาตย์คนขับรถพระที่นั่งจอดรถพระที่นั่งแล้วก็ตัดถามคนอยู่ที่อยู่ใกล้ๆกับบ้านหลังนั้นว่าลุงบ้านหลังนี้เขาไปไหนเนี่ยจะได้บ่มีคนอยู่บ้านหลังจัดใหญ่จัดงามตาลุงนั้นก็กราบถวายบังคมว่าบ้านนี้คนอยู่บ่ได้พะยะค่ะไม่ใหญ่แปลงบ้านแล้วยายอยู่บ่ได้คือว่าอันอุบาทมันลงพะยะค่ะวะ ถ้าฝนตกกายอย่างกายน่ะมันลงไฟไหม้กายเอกว่าไปอย่างก็อุบาทอุบาทลงมันเป็นยังไงลุงอุบาทมันลงยังไงพระราชาก็งงว่าบ่าวหันคำกล่าวว่าอุบาทมันลงบ้านมันเป็นจะได้บ่อยู่บ้านอยู่จองกันนะตาลุงนั้นก็เลยเล่าให้ฟังซะท่าอันผมก็บ่หันสักเถื่อนนะพะยะค่ะว่ามันเป็นจะได้แต่เขาว่ากันว่าอุบาทมันลงพระราชาก็คิดในใจว่ามันเป็นใหญ่อุบาทไออย่างที่มันลงพระราชาได้ฟังอย่างอันก็คิดบ่ออกก็เสด็จกลับไปวังด้วยความสงสัยในพระราชาฤทัยว่าอุบาทตัวมันเป็นใหญ่จะใดมันมีฤทธิ์เดชมากนักบ้านหลังจัดใหญ่มันอย่างหื้อล้างใดมันเกิดอย่างขึ้นเพื่อจัดทราบเพื่อพระองค์จะเอาไปปราบเพื่อใดนะพระราชานี่เป็นดูความทุกข์สุขของประชาชนหรอศรัทธาญาติโยมใครหัวตัวอุบาทมันเป็นจะได้มันมีฤทธิ์เดชจะได้เมื่อทราบแล้วจะได้ไปปราบเพื่อมันได้มันตายหลับขับไปเหี้ยประชาชนคนพลเมืองจะได้มีความสุขความสงบร่มเย็นเมื่อบ่มีทางอื่นที่จะทรงทราบได้จึงรับสั่งให้มีการประชุมใหญ่ณท้องพระโรง
เสนาอำมาตย์ข้าราชการผู้น้อยผู้ใหญ่เข้าเฝ้าพระราชาอย่างพร้อมเพรียงเฮียงหน้ากันพระราชาเสด็จออกมหาสมาคมนั้นก็ได้ตรัสขึ้นว่าเอ้าท่านมหาเสนาบดีท่านเคยพบเคยเห็นหรือไม่ว่าอุบาทตัวมันเป็นจะไดถามทีละคนสถาห้าวจากเสนาบดีก่อน มันลวกเขาเปิดหรอเสนาบดีเนี่ยข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ถ้าบ้านเฮาก่อนนายกรัฐมนตรีแล้วกันเนาะถามเสนาบดีเสนาบดีบอกเคยหันพระยาค่ะได้ยินกระจื้อ ขยังหมู่เฮานั่นเนาะสถานเนาะพระองค์ก็จี้ไปอันนั้นเหรอท่านมหาอมาตย์เคยหันก็อุบาทนี่ตัวมันเป็นจะไดเสนาอามาตย์ก็ลุกลี้หัวมนเช่นเดียวกันพระยาค่ะบอกเคยหันได้ยินกระจื้อเหมือนกันพระเจ้าค่ะนะรับสั่งถามเสนาอามาตย์ราชการจนหมดได้แต่ตั้งแต่ผู้ใหญ่ลงไปถึงเสนาผู้น้อยก็บ่มีไผผู้ใดเคยหันสะดัดมิแต่เคยได้ยินชื่อโดยอำนาจคัตติยะมานะพระราชาถ้าจะเอาอย่างถ้าจะหู้อย่างต้องหู้ใดนะเปิ่นเรียกว่าคัตติยะมานะสถานเมื่อมีพระราชประสงค์จะทรงทราบก็ต้องเขี่ยวเข็นเอาจนได้จึงตัดถามสั่งบังคับเสนาอามาตย์คนหนึ่งว่าเฮือไปเที่ยวหาเฮือไปจับตัวอุบาทมาเฮือใดภายใน7 วันถ้ามึงจับมาบ่ได้นี้กูจะประหารชีวิตตัดคอมึงวะโอ้ตายเสนาอามาตย์เสนาคนนั้นบอกหู้เรื่องหู้ราวเที่ยวตะลุดตุดเตตุลัดตุเลไปสถานต้อยตับหมู่บ้านตำบลต่างๆไปเจอไผก็ถามว่าก้อยหานแมงอุบาทก็ตัวเป็นใหญ่วะก็บอกปากกฏว่ามีผู้หนึ่งผู้ใดได้พบเห็นก็ได้แต่บอกกันว่าก็ได้ยินนะแต่บอกก้อยหันตัวมันว่าเวลาล่วงไป6 วันแล้วเหลือเวลาอีกวันเดียวสถานที่จะครบกำหนดเสนาอามาตย์จึงชุกเสนาคนนั้นจึงชุกคิดขึ้นมาได้ว่าตัวเฮานี้เห็นที่จะจัดตาขาดเนี่ยคงจะตายฟรีแล้วอุบาทนี้มันเป็นของบ่มีตัวไผก็บอกก้อยหันมันได้ยินกับชื่ออันนี้6 วันไปแล้วนะยังบ่ได้แม้แต่ข่าวว่ามีไผเคยหันตัวอุบาทเป็นจะได้ตัวอุบาทบ่มีแน่ๆแต่ธรรมดาพระราชามหากษัตริย์ตัดแล้วบอกขึ้นคำไม่ว่าจะประหารก็ต้องประหารเนี่ยเขาจะแยกจะใดไปเดี๋ยวนี้จึงคืนเขากลับไปคงแบบป้นหัวขาดขายหน้าเจ้าบ้านจากเมืองเขาเปล่าๆอย่างกันนั้นเลยเขาไปตายในป่าหิมพานต์ดีกว่าคิดแล้วก็บายหน้าเข้าป่าหิมพานต์ไปซะเถอะเข้าป่าหิมพานต์ไปเมื่อเข้าป่าหิมพานต์ไกลมากเข้าไปก็ไปถึงกลางป่าได้ไปเจอพระฤาษีพระฤาษีองค์หนึ่งนั่งบำเพ็ญภาวนาตบะอยู่ในอาสมพระฤาษีหันเข้ามาก็แปลกใจจึงถามว่าท่านเสนามีมีดมีฟ้ามีดาบใส่ชุดเรียบร้อยเนี่ยไปที่ใดมีธุระอย่างบุกมาถึงป่านี้กะมาเงียบอาตมากะวะอันเสนาบอกว่าใจโน้ท่านผู้เจริญกับผมมีธุระคือพระเจ้าอยู่หัวประสงค์จะทอดพระเนตรหันแมงอุบาทหันตัวอุบาทรับสั่งให้กับผมเนี่ยมาหาจับตัวอุบาทไปถวายเพื่อจะให้พระองค์ได้ทอดพระเนตรหันคือเวลาข้าพระองค์7 วันทรงขาดโทษเอาไว้ว่าถ้าหาไปถวายมาได้จะประหารชีวิตกับผมพระเจ้าค่ะอันจะประหารชีวิตผมอันนี้ผมเดินมา6 วันแล้วบอกปะคนแต่เขาว่าหู้จักแต่ว่าบักเคยหันผมหมดความหวังแล้วก็เลยว่าถ้ากลับไปจะโดนฆ่าคงบ่พ้นอาญาโดนตัดคอเนี่ยก็เลยว่ามาขออาศัยอยู่ในป่านี่เห็นน้อยนึงถ้าจะไรก็ตายในป่าดีกว่าตายโดนบั่นคออีกวะอันพระฤาษีก็บอกว่าอันนี้กะคือเหตุผลเจ้าเอี้ยกะท่านเสนาทุเละเพียงต่ออีนี่ต้องตกใจบัดต้องตกใจไปตัวอุบาทที่นี่มีท่านเสนาไปตัดก็บอกไม่ไผ่มาละเขาจะเอาใส่ตัวอุบาทอีกวะ
โอ้เสนาบดีดีใจซะท่าเอากูได้แล้วมึงเอ้ยวะเสนาดีใจหีบไปตัดบอกไม้ไผ่มาฮือท่านราศีกระบอกยาว2 ป้องทะลุข้อกลางป้องเห็นหน่อยลักษณะก็คงจะคล้ายๆกับน้ำอย่างก็เปิ้นว่าน้ำขอกวันเฮานะที่มันใส่น้ำนะที่เขาเปิ้นเอาใส่น้ำไปขายใส่น้ำขอกน้ำอย่างดอกจะทาไปแพะไปปลายอย่างเนี้ยพระฤาษีฮับกระบอกไม้ไผ่มาแล้วก็เข้าไปในอาสลมวิธีการของเปิ้นก็คือขายหมากลงไปใส่ในบอกแล้วเอาใบไม้ม้วนปิดปากไว้จนเนียนดีแล้วก็เสร็จแล้วก็เอาบอกไม้ไผ่ฮื้อเสนาพร้อมกับสั่งว่าท่านเสนานี่กระบอกของอุบัติท่านอย่าไปเปิดดูต่ำตังเป็นอันขาดนะถ้าขืนเปิดมันจะหนีไปเนอะไปเนี้ยชักเม็ดนะมันเร็วไปฮื้อมันได้มีช่องนะมันจะหนีไปเลยแล้วก็จะหาแหมมาได้เลยเมื่อนำไปขึ้นทูลเกล้าถวายก็จงกราบทูลว่าต้องก่อยเปิดแล้วถอดพระเนตรลงไปในกระบอกอย่าเทออกเป็นอันขาดประเดี๋ยวจะดูบัดตันเสนาดีใจซะท่าดีใจขนาดเป็นว่ามีแต้อีวะ รีบนำกระบอกอุบัติกลับไปเมืองท่ามกลางเสนาอามาตย์ข้าราชการมหาสันนิบาตณท้องพระโรงเดิมเสนาตั้งหลายเสนาก็ได้ไปถึงพอไปถึงแล้วก็เอากระบอกไปแล้วเนาะประสบความสำเร็จงดงามในการล่าจับตัวอุบาทครั้งนี้มีคนต้อนรับแน่นหนาได้นำกระบอกอุบาทขึ้นทูลเกล้าถวายอย่างระมัดระวังทุกสายตาในท้องพระโรงรวมมาสู่อยู่เป็นจุดเดียวคือที่กระบอกอุบาทกระบอกไม้ที่ว่าใส่แมงอุบาทนั่นนะก็บอกว่าพระเดชะพระอาญาบ่พ้นเก่าตัวอุบาทนี้โตหายากเหลือเกินพระเจ้าค่ะข้าพระองค์เดินไปกว่าจะปะมันเวลาทอดพระเนตรพระองค์จะต้องทอดพระเนตรลงไปในกระบอกห้ามเทออกมาเป็นอันขาดเน้อพระเจ้าค่ะมันเร็วมันจะออกเร็วมันโอ้โหกว่าจะจับได้วะโมใส่เสียหน่อยพระราชาทรงเปิดจุกกระบอกอุบาทอย่างระมัดระวังแล้วโดยความกระหายเพื่ออยากจะหันตัวบัดเช็ดแล้วก็ทอดพระเนตรลงไปในกระบอกมันมืดสถาญาติโยมทอดพระเนตรเห็นบ้างบ่หันบ้างสักครู่ก็รับสั่งว่าอุบาทนี้ตัวมันเหมือนกบเนาะมหาเสนาบดีรู้ล่ะแล้วก็ส่งกระบอกนั้นไปคือมหาเสนาบดีฝ่ายมหาเสนาบดีดูแล้วก็บอกมาใจพะยะค่ะเหมือนตัวอึ่งนะวะ หมอนั้นว่ากบหมอนั้นว่าอึ่งสถาแล้วก็กระบอกอุบาทก็ถูกส่งต่อไปมหาเสนมหาสันนิบาตจนกระทั่งถึงพวกเสนาผู้น้อยแม้เมื่อดูต่างคนต่างดูแล้วต่างคนต่างหันฝ่ายผู้ใหญ่ก็บอกว่าฝ่ายผู้ใหญ่บอกว่าเหมือนกบเหมือนอึ่งอ่างเหมือนจิ้งจกฝ่ายผู้น้อยบอกว่าเหมือนตุ๊กแกแล้วก็เกิดประชันความหันกันสถานเขาว่าเหมือนจิ้งจกนะปะอีวะผู้ใหญ่ว่าผู้น้อยก็ว่าเหมือนตุ๊กแกเจ้าฮัตนะผู้ใหญ่ว่านะเจ้าพวกเขาเถอะพวกเขาเถอะเขาหันหน้าตาเขาดีกว่าท่านนะท่านเท่าแล้วนะมาใจจิ้งจกเป็นตุ๊กแกเด็กก็เด็กกับเถียงผู้ใหญ่ก็เถียงเด็กตัวเพิ่งรับราชการมาเมื่อวานเนี่ยมีหน้ามาเถียงผู้ใหญ่ท่านเองก็แก่เข้าลงอยู่แล้วยังมีหน้ามาเถียงละอ่อนอยู่ก็เขาตาดีกว่านะวะเถียงกันซะท่าเหตุการณ์ในท้องพระโรงตึงเครียดขึ้นไปซกเถียงกันเซ็งแส่ไปหมดบักกว่าต่อพระอาญานักเขาจะวางมวยกันต่อหน้าพระที่นั่งผู้ใดซะท่าอุบาทลงแล้วลูกพอเปิดปุ๊บมันก็กลายเป็นคนทั้งหลายมาเถียงกันหันท่าจะบันได้เรื่องพระราชาจึงได้รับสั่งให้เอากระบอกอุบาทมาคืนตกลงพระไทยว่าบันได้เรื่องแน่แล้วคืนเก็บตัวอุบาทนี้ไว้ในเมืองมันจะทำให้ยุ่งไกลกันใหญ่เพียงแต่แค่หันแต่บันไดเนี่ยก็เป็นเรื่องพอดูอยู่แล้วปล่อยมันคืนไปในป่าดีกว่า
แต่ไหนๆจะปล่อยมันไปแล้วก็เทออกมาดูมันเหี่ยกรรมแล้วจากนั้นพระองค์ก็ต้องเทกระบอกอุบาทนั้นออกมาและสิ่งที่เกยที่ออกมาก็คือชั้นหมากโอ้ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายขี้หมากของท่านฤาษี ท่านผู้ฟังทั้งหลายก็คงจะหันแล้วนี่เนาะอีปออีแม่ทั้งหลายอุบาทคือไอ้หยังความจริงก็บอกบ่ได้ใส่อุบาทชั้นหมากบ่ใจตัวอุบาทแล้วอุบาทมันคือไอ้หยังอันนี้มันอยู่ในหัวสมองของคนเฮาเนี่ยความรั้นความถือดีความหันของตัวเก่าของเฮาเนี่ยอันตรายมันจะเป็นสิ่งที่เป็นอุบัติจันไรที่ว่ารั้นนั้นก็คือคนเฮามันบ่ยองลงหัวคือไผทั้งที่บางครั้งก็หู้อยู่ของเขาทุกหรือว่าหรือตัวก็หู้ว่าความเห็นของตัวนั้นมันบ่ค่อยถูกนะแต่ก็เอาตัวเองเป็นใหญ่เถียงข้างคู่เอาขี้ข้างเข้าถูเลยไปถ้าคนเฮารั้นอยู่ที่ไหนก็ตามสถาความเล้าฉานความแตกแยกมันก็อยู่ที่หั่นถ้าเฮาฮักกันดูแลกันอันเข้าใจเข้าอกเข้าใจกันถ้อยทีถ้อยอาศัยกันบ่มีความถือดีวัดดีบ่ถือรั้นตัวอุบาทก็จะบ่มีเพราะฉะนั้นตัวอุบาทนี่ก็คือไอ้หยังจะถ่ายญาติโยมทั้งหลายไฟลึกไฟลืนไฟบ่ฟังคนเฒ่าคนแก่ไฟบ่ฟังพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าเอาตัวเองเป็นใหญ่เอาความคิดตัวเองเป็นใหญ่อันนี้มันก็จะกลายไปนักเข้าเป็นคนรั้นคนถือดีไผก็บ่ฮักบ่หุมถ้าใครฮือคนฮักคนหุมก็ทำตัวเหมือนหลวงพ่อนี้หลวงพ่อนี้เป็นผู้ที่มีปิยวาจาเป็นคนที่มีตานเป็นปกตินะท่านปิยวาจาอัตถจริยาสมานัตตาควรจะมีคุณธรรมเหมือนกับที่หลวงพ่อเพิ่นมีเนอะศรัทธาญาติโยมวันนี้เป็นวันที่ครูบาอาจารย์ลูกศิษย์ลูกหาจะได้ช่วยกันทำพิธีเสิร์ฟหุราจตาสู่ขวัญให้หลวงพ่อศรัทธาญาติโยมอาตมาเหลือเวลาแหม10 นาทีนะขออนุญาตประกาศประชาสัมพันธ์ให้ได้ทราบพี่น้องเมืองฝางได้ให้หอมกระเบื้องมุงหลังคาอาคารเอกประสงค์กับอาตมาไปซึ่งได้ผ่านสะพานบุญคือโยมแม่จงดีเชื้อกันทาโยมแม่เปิ่นอยู่ปูนภูเก็ตปูนก็เป็นสะพานบุญฮือแจ้งมาตั้งเครือข่ายโยมแม่ลำจวนเขาติอยู่กลุ่มผู้ปฏิบัติธรรมวันเสาร์เนาะก็มีคนที่เป็นเจ้าภาพกระเบื้องเฮืออาตมาครั้งนี้ป้าหมออินทร์แม่จงดีเชื้อกันทา12 แผ่น600 บาทแม่คำน้อยสุกัญญา2 แผ่น100 บาทแม่ศรีนวลสิทธิวัง6 แผ่น300 บาทนายสราวุฒินางวนิดาสิทธิวังพร้อมครอบครัว6 แผ่น300 บาทตานไปหาพ่อศักดิ์สิทธิ์สิทธิวัง600 บาทเนาะ26 แผ่นวันนั้นแล้วก็ต่อมาก็มีพ่อกำนันทวีแม่กำนันสุนา4 แผ่น200 บาทแม่นิพามูลเทียน2 แผ่น100 บาทแล้ววันที่27 สิงหาพี่น้องปังปอยส่งโดยนางสาวบัวเราเนาะส่งปัจจัยไปให้โยมแม่ซึ่งก็มีรายนามดังนี้รายนามพี่น้องปังปอยรวบรวมโดยนางสาวบัวเราวันที่27 สิงหา65มีแม่มีชัยพิญโยภาส10 แผ่น500 บาทและถวายอาตมาแหม200 บาทเนาะนายวัชรกรชัยพิญโย10 แผ่น500 บาทตันไปหาพวกเราตอนชัยพิญโยพ่อ3แม่ติ๊บพร้อมครอบครัว4 แผ่น200 บาทแม่อามกรดคำ2 แผ่น100 บาทพ่อกำธรแม่โอยอดคำ4 แผ่น200 บาทแม่แดงปัญญาแม่อีนามจอยนะแม่อีนามจ้อยนะ1 แผ่น50 บาทแม่อามสุวรรณ1 แผ่น50 บาทนางสาวบัวเรา1 แผ่น50 บาทแม่ลาวันชัยพิญโยภาส1 แผ่น50 บาทรวมเป็น36 แผ่นเนาะรวมถึง36 แผ่นตอนนี้ แล้วก็รวมยอดนะวันนี้ตะวาเนาะเป็น68 แผ่นสายโยมแม่จงดีนะเป็นปัจจัยอยู่ 3,400 บาทโอ้อีแม่ได้เป็นสะพานบุญฮือได้นักได้นากระเบื้องจะใจอยู่900 กว่าแผ่นสถาบัดเดียวนี้ได้68 แผ่นแล้วสายของพี่น้องเมืองฝาง
แล้วก็ที่อื่นๆเนาะก็มีอยู่เหมือนกันส่วนหนึ่งตังตีหอมมาตังอีแม่จงดีก็มีหอมไปเป็นพิเศษก็มีหอมไปส่วนตัวก็มีพี่น้องเมืองฝั่งหลายท่านด้วยกันเนอะคุณโยมที่เปิ่นประสงค์ออกน้ำก็มีเนาะที่เมืองฝั่งเขาหอมไปวันก่อน2,000 ปลาย 2,500กันอย่างก็อนุโมทนาบุญก็เปิ่นเนอะเพิ่มแม่นงนุชสุขสถานแห่ง2 แผ่น100 บาทรวมกันเป็น69 แผ่นเนาะตอนนี้ก็อนุโมทนากับโยมแม่จงดีมีเวลาแหมเล็กน้อยคือสถาญาติโยมได้โทรมา0808844173เด้อแบ่งปันกันคนเหลือเวลาแหมสัก 2-3 นาทีแต่อันนะขอสุมาตรสถาเจริญปอนโทรมาได้เลย0808844173อนุญาตพี่น้องเมืองฝั่งโทรมาเลยนะพี่น้องเมืองฝั่งเจ้าภาพเจ้าสถาวันนี้นะไผมีกับข้าวลำมาเป็นโรงตาลวันนี้เนอะทุกเจ้าลำปางมาแอวแล้วอยากจะกินของดีเมืองฝั่ง ของลำปางบ่มีใครที่เตรียมมาก็มาใครจะเอาห้องตาลมาโทรแจ้งคือทราบกำละที่ได้ทราบไปวันนี้มีห้องตาลของคุณกนกพิชัยนาเจ้าของผู้จัดการร้านนานาพันธุ์เพิ่นจะเอาเข้าอย่างหุตุจำมาได้เองไหมจะเป็นข้าวแจกก็บ่ใจข้าวพัดก็บ่ใจข้าวอย่างสักอย่างเนี่ย เพิ่นว่าเคยกินก็วันนั้นบอกว่าบ่เคยกินนะโยมคุณโยมจะไปลองชิมพวกนั้นนะ0808844173เนอะหลวงพ่อมณิตกะเจริญปอนโยมแม่อมรบันท่าดอยบันทาดอยหลังทาดอยคลั่งบันทาหลับปูนไว้สาเจ้าท่านพระมหาเจ้าโยมแม่ฟังดิเจ้าแล้วเนอขอบคุณนี่แม่เจ้ามันไก่กันน้อมได้เข้าหากันเด้อมาตั้งปุ่นไก่เข้ามาตั้งกันก็ขจารย์เสียงก็เหมือนจะฮู้จักเนาะนักกะขอบคุณอีแม่เนอเป็นกำลังใจให้กันไปเจ้าคือกำลังใจยินเด้อสาธุขอบคุณขนหน่อยแล้วเจริญปอนแม่เพ็ญคนสู้ชีวิตเจ้าแม่พระครูว่าอาจารย์เด้อเจ้าแม่มันชัดเจนดีเด้อกำลังใจเด้อสาธุมีอย่างฝากวันนี้แสงไฟสว่างสาแสดงว่าสว่างจ่อยเนาะสาธุได้แสงไฟสว่างจ่อยได้แสงธรรมเจ้าชัดเจนนี่นะเจ้าสาธุขอบคุณอีแม่เนอจะเลิศปอนโยมแม่น้อยกัดนัดอีแม่ว่าได้เจ้าก้าวไปเจ้าท่านมาหาจ้าแม่เจ้ายายไข่ทานบรรยายวงกิริยาวัตถุดีเนาะวันหลังเพราะว่าเก่าก่อนั้นเขาสรุปฮักทำใดที่เรื่องของการเทศนาใหม่เขาทำใดมันจะทำโดยที่ได้อย่างที่เขาตายปัญหากันนี่ก็ธรรมะเหมือนกันนะครับเจ้าน่าจะถามฟังเลยเจ้าบรรยายจะถามฟังเลยเจ้าสาธุขอบคุณอีแม่เนอะอีแม่เปิดสนใจเนอะบุญกิริยาวัตถุ4881จากทางใดจากทางใดจ้าเบอร์ใหม่ไผจากอำเภอแม่ทาครับ4881เนาะอำเภอแม่ทาเนาะบ้านดอนใจครับแม่ทาบ้านดอนใจแม่ทาอีป้อชื่อหยังเจ้าครับบ้านดอนใจป้อหยังก็นานพันครับป้อนานปันเนาะขอบคุณอีป้อนเด้อขอบคุณนักเนาะป้อนเนาะเวลาใกล้จะหมดแล้วป้อนเด้อปันกันคนน้อยแหมสายสุดท้ายนี้ก่อนแล้วกันเด้อสาธุป้อแม่จันศรีสุขาคนนี้โชคดีเป็นสายสุดท้ายว่าจะได้อีแม่เรื่องแม่จะเอา2 แผ่นเนี่ยบุตรจะประจักษ์ได้คือมาจุติเพ่กับ10 แผ่นเหมือนกันอุตส่าห์มาแล้ว2 แผ่นก็แล้วจะเฮ็ดกันได้เดี๋ยวป้ากันได้แม่เนอะจ้าพี่น้องจอมตองมานี่แหมบุญขยุกมานี่แม่เปิ้ลจอมตองอีแม่เลยมาจากการเจ้าจากหลังการแม่สาวอำเภอแม่อายเจ้ากะแม่อายนี่กะเจ้า
วันนี้ก็จะเข้าไปให้กำลังใจเจ้าแต่หลวงพ่ออยู่เจ้าโอ้ดีกันเนาะมาปักกันเพื่อนเนาะแม่เนาะเจ้าให้กำลังใจนะเจ้าราชการเจ้าขอบคุณอีแม่สายสุดท้ายเหตุกรรมแม่อุ้ยอินแม่ทราบเสมงจะลวดลาก็แม่อุ้ยนี่ล่ะแม่ขาเจ้าไปว่าสายสุดท้ายแต่กับแม่อุ้ยก็คิดถึงอยู่เรื่องธรรมะเจ้าขอบคุณอุ้ยเนอะบุญรักษาบุญรักษาศรัทธาญาติโยมชุผู้ชุท่านชุผู้ชุคนวันนี้ขอทุกท่านมีความสุขความเจริญพญาติอปาได้กากาดแก้วอักจตนจากตัวจัตตารุธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลาธุสาธุ
ไงบุญไปนักบุญยังมาติดตามการเสียดมาได้แน่เสียงคำว่าว่าเล็กแล้วว่าอากาศร้อนไอ้เปิดไปแล้วฟังเสียงนับจากมาฟังเสียงคำน้อมนำอย่างไรยังจะว่าเป็นแล้ววัดอาดอนได้เป็นสุขแล้วฟังเสียงยังนับจากมาอย่างไรขอนอบน้อมเอากุณพระแก้วเจ้าดังสามประการอันมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์กุณพ่อกุณแม่กุณครูบาอาจารย์กุณศีลธรรมกรรมฐานจงมาปกห่มรักษาครูบาอาจารย์พระเจ้าประสงค์ทุกรูปปกห่มรักษาปออกไม่ออกศรัทธาท่านสาธุชนคนดีผู้สนใจใฝ่ในธรรมทุกท่านขอถวายความเคารพ
แสดงความนับถือพระมหาเถระพระเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการครูบาอาจารย์เจ้าที่เปิดวิทยุฟังอยู่ที่วัดที่ว่าเวลานี้เจริญพรศรัทธาญาติโยมท่านสาธุชนคนดีผู้สนใจใฝ่ในธรรมทุกท่านได้เวลาแล้วเนอได้เวลาแล้วถึงเวลาแล้วได้เวลาสำหรับการรับฟังธรรมะอันเป็นสาระประโยชน์ต่างด้านพระพุทธศาสนาน้ำธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้าได้มาปะมาพบมามาเล่าสู่บรรดาพ่อแม่พี่น้องพ่อออกไม่ออกศรัทธาท่านสาธุชนคนดีทั้งหลายแล้วไผที่ยังบ่ลุกก็เตรียมตัวลุกมาได้แล้วเนอเตรียมตัวลุกมาได้แล้วหลับลุกเจ้ากินพักดังปายหลับลุกขวายกินพักดังเก้าลุกเจ้าได้หลายลุกขวายได้น้อยหลับลุกเจ้าเป็นเจ้าดังหลายหลับลุกขวายป่าเฮอลูกหลานเป็นหนี้เป็นค่าเนอตื่นมาเหียเนอลุกมาเหียเนอลุกเนอลุกเนอลุกตื่นตื่นได้แล้วลุกได้แล้วญาติโยมท่านทั้งหลายลุกเจ้าตื่นตัวเจ้าบัวกับหันเยื่องนาพังพร้อมลุกควายบดตันหนต่างกีดก้อมกล้าตัวบดต้อมปูนอายจุงเก่งเข้าไว้อย่าไปฮือขวายต่อหน้าสบายจำไว้เนอเจ้าจำไว้เนอเจ้าอรุณสวัสดิ์ธรรมะสวัสดีสวัสดียามเจ้าญาติโยมท่านผู้ฟังทั้งหลายยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รุ่งอรุณวันใหม่ปะกันเจ้านี้เป็นเจ้าวันจันทร์ที่29เดือนสิงหาคมพุทธศักราช2565วันนี้เป็นวันเดือน12เหนือขึ้น3ค่ำเดือน12เหนือขึ้น3ค่ำพร่ำว่าเป็นวันจันทร์29สิงหาคม2565เวลาตี5กับ12นาทีเหลือเวลาแถม2วันก็จะหมดละเดือนสิงหาคมนี่เดือนสิงหาคมมีอยู่31วันวันนี้วันที่29วันพุธวันที่30วันฮือกะหมดเดือนสิงหาคมก่อนที่จะอู้ถึงเรื่องราวธรรมะวันนี้ฮือหัวข้อธรรมะเรื่องอาจินกรรมหัวข้อว่าอาจินกรรมคำว่าอาจินกรรมเป็นอย่างใดเรื่องราวเป็นอย่างใดก็คำเดียวก็ก้อยฟังต่อไปก่อนที่จะอู้ถึงเรื่องอาจินกรรมนั้นก็ประชาสัมพันธ์เหตุกรคำเดียวจะลืมวันนี้วันที่29สิงหาคมต่างคณะสงฆ์คณะศิษยานุศิษย์พี่น้องศรัทธาวัดพระบาทอุดมน้ำบ่อเสาว่าเปิ้นจะจัดงานฮ้องขวัญ
เจริญพุทธมนต์เพื่อเป็นสิริมงคลโพชฌงคปริตคือกับหลวงพ่อพระครูสุจิตานุรักษ์ด็อกเตอร์หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอฝางท่านก็ประสบอุบัติเหตุหกล้มก็แต่ว่าวันศุกร์นี้อาตมาไปเอี่ยวหาก็ดีขึ้นนักญาติโยมเดินไปได้ไกลแหมสักเกินเดือนนี้ก็คงจะปกติดีแล้ววันนี้เพิ่นจะมีงานที่วัดพระบาทอุดมนำบ่อสาวาเวลา9 โมงพระเดชพระคุณพระเทพรัตนนายกเจ้าอาวาสวัดพระธาตุหริพุนชัยเจ้าคณะจังหวัดลำพูนพระเดชพระคุณจะได้ไปห้องขวัญให้กับหลวงพ่อพระครูสุจิตานุรักษ์เจ้าคณะอำเภอฝางวันนี้ที่วัดพระบาทอุดมญาติโยมว่างเว้นจากภารกิจการงานจะไปร่วมก็ได้ไปคือกำลังใจวันนี้ก็กิจกรรมการงานก็ในห่วงเดือนกันยายนนี่ในกลุ่มเครือข่ายคลื่นสีขาวเขาก็มีกิจกรรมอย่างเนาะเพราะว่าช่วงเดือนกันยายนนี่เป็นช่วงเดือนที่ญาติโยมเขาทำบุญอุทิศบุญตานหาพ่อแม่บรรพบุรุษในช่วงเดือน12ตามจารีตหีดหอยบ้านเมืองเฮาล้านนาเฮาก็จะมีการทำบุญกินตานให้พ่อแม่บรรพบุรุษที่ถึงแก่กรรมไปก็ช่วงเดือนกันยายนนี้มันมีกิจกรรมอะไรอย่างแต่ว่าช่วงเดือนตุลานี่ก็ค่อนข้างจะมีทีน้อยเดือนตุลานั้นก็12 ตุลาเชิญชวนญาติโยมมาร่วมทอดกฐินแล้วก็วางศีลฤกษ์สร้างศาลาการประเรียนที่เหล่ามนทาอำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่นี่วันที่12 ตุลาที่เหล่ามนทาทอดกฐินปีแรกของอารามแล้วก็วางศีลฤกษ์สร้างศาลาที่เหล่ามนทา13 ตุลาก็ที่ทุ่งเศรษฐีสันตออำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายอันนั้นทอดกฐินแล้วก็ตานศาลาที่เหล่ามนทานี่ก็วางศีลฤกษ์เริ่มสร้างแต่ที่สันตอทุ่งเศรษฐีนี่สร้างแล้วจะตาน13 ตุลาอันนี้ก็ญาติโยมตั้งเวียงป่าเป้าตั้งแม่สวยตั้งวังเหนือเนาะก็ว่าญาติโยมจากเชียงใหม่จะไปเอวด้วยก็ได้นะ13 ตุลา14 ตุลาอันนี้วางศีลฤกษ์สร้างเจดีย์ที่วัดสันกวานตำบลแม่กาอำเภอสันปะตองจังหวัดเชียงใหม่รายละเอียดก็ถ้าเข้าสู่เดือนตุลาก็ค่อยมาว่ากันเนาะไว้เมินแหมไก่อยู่ถ้าว่านักถ้าประกาศนักมันทีล้ำคนเฒ่าก็จำยากบางเตื้อก็จำสับสนวันใดเป็นวันใดบางครั้งบางทีก็จังจำผิดจำถูกเนาะเอาไว้อย่างอีญาติโยมทั้งหลายชีวิตของสรรพสัตว์ทั้งหลายในสังสารวัฏเป็นชีวิตที่เสี่ยงต่อภัยหลายอย่างรอบด้านที่จะมาคุกคามเฮาถ้าผู้ใดรู้จักใจชีวิตด้วยความประมาทใจชีวิตอย่างคุ้มค่าในการสร้างบุญสร้างกุศลในการสร้างความดีส่งสมบารมีก็จะมีบุญติดตัวเพราะบุญความดีเป็นสิ่งที่มีค่ามีความหมายยิ่งใหญ่กว่าอัญมณีใดๆในโลกบุญจะส่งผลให้ชีวิตเฮาดีแล้วก็บุญนั่นก็จะกีดกั้นขัดขวางอกุศลหรือว่าบาปสิ่งที่บดีทั้งหลายให้ห่างออกจากตัวเฮายิ่งเฮามีความดียิ่งเฮามีบุญที่เต็มเปี่ยมอุปสรรคต่างๆปัญหาต่างๆก็มาลายหายสูญฉะนั้นเฮาทั้งหลายก็ควรที่จะหมั่นประพฤติปฏิบัติเจ้ามาอย่างเฮาทั้งหลายเนี่ยเจ้ามาเฮาก็เปิดวิทยุฟังเอาแต่สิ่งดีๆเข้ามาสู่ในจิตในใจ
ทำให้ใจของเฮาจื่นเบิกบานการเกิดมาเป็นมนุษย์นี่เฮาทุกคนจะต้องพอหันภัยในปัจจุบันเนี่ยที่เกิดมาจากอกุศลเกิดมาจากการทำความชั่วแล้วถ้าเฮาไปเผลอทำบาปทำอกุศลมันก็สามารถจะหลีกหนีพ้นตราบใดที่ยังบ่หมดสิ้นกิเลสตราบใดที่ยังมีอาสวะกิเลสเนี่ยมันก็จะบังคับมือเฮาไปสร้างกรรมสร้างเวรไปในที่สุดก็ได้ผลคือวิบากที่เฮาจะต้องได้รับถ้าเป็นกรรมดีเป็นวิบากที่ดีเฮาก็ได้รับในทางที่ดีห้องว่ากุศลถ้าเป็นกรรมชั่วกรรมบดีเฮาก็ต้องได้รับห้องว่าอกุศลที่เฮาได้ทำไปนะที่ผ่านมาเฮาคงจะพอเข้าใจถึงผลตามลำดับของกรรมในสังสารวัฏตั้งแต่คลุกรรมกรรมนักที่คือผลอันดับแรกรองลงมาก็คืออสัญกรรมคือกรรมในเวลาที่ใกล้จะดับจิตใกล้เวลาจะตายแต่ยังมีกรรมแห่งอย่างหนึ่งที่คือผลลำดับรองลงมาจากกรรมถึงสองนะถ้าว่าเฮาบ่ได้ทำกรรมนักคลุกรรมเฮาบ่มีอาสัญกรรมเฮาก็ปรากฏนะกรรมถึงสองอย่างมามีก็จะมีกรรมชนิดที่สามที่มีบทบาทเข้ามากรรมชนิดที่สามในห้องว่าอาจินกรรมก็เป็นหัวข้อของการการบรรยายธรรมในเจ้านี้ห้องว่าอาจินกรรมเป็นกรรมที่มีบทบาทในชีวิตบางครั้งห้องว่าพหุลกรรมก็คือกรรมที่เขาทำมันทำเป็นประจำอาจินเปิ้นยังมีหรอเวลากินอาจินจำอาจินจำทำพระเจ้ามีหรอเว้าจ๋าก็คืออาจินนี่คืออันอย่างที่ทำเป็นประจำเขาขับรถเป็นอาจินนี่มันคล่องบ่ต้องไปพอเกียร์พออย่างละบ่ต้องก้มพอพวงมาลัยพอตั้งหน้าอย่างเดียวตีนมือมันไปคนเดียวนี่อันนี้ทำเป็นอาจินตื่นเจ้ามาก็เปิดวิทยุฟังธรรมะไหว้พระสวดมนต์ใส่บาตรทำบุญอันนี้ทำเป็นอาจินกรรมใดที่คนเฮาสั่งสมไว้คือทำเป็นประจำกรรมนั้นห้องว่าอาจินกรรมอาจินกรรมอุปมาเหมือนหยาดน้ำทีละหยดที่ก้อยๆตกลงในภาชนะย่อมเต็มภาชนะเติมภาชนะให้เต็มบ่วันใดกับวันหนึ่งอาจินกรรมก็ยังเดียวกันญาติโยมทั้งหลายถ้าว่าสั่งสมประจำสม่ำเสมอมันก็ฝังลากลึกเป็นอุปนิสัยกลายเป็นความเคยชินแล้วก็ติดอยู่ในใจอาจินกรรมแบ่งเป็นฝ่ายกุศลกับฝ่ายอกุศลคนที่มีใจขุ่นมัวจิตใจมืดบอดก็ไปทำอกุศลบ่ว่าตั้งกายบ่ว่าตั้งวาจาบ่ว่าตั้งใจอกุศลนั้นก็พอกพูนสะสมแต่สิ่งบดีไว้ในขันธสันดานจนกลายเป็นอุปนิสัยวันไหนถ้าบ่ได้ทำอกุศลก็รู้สึกงุดหงิดเนี่ยพออันยังก็ขวางหูขวางตาอย่างนี้เปิ่นห้องว่าเป็นอาจินกรรมฝ่ายอกุศลคือคนเวลาทำอันยังเป็นอาจินนี่เป็นนิสัยนะญาติโยมคนที่เคยชอบเล่าชอบนินทาถ้าบ่ได้เล่าบ่นินทาเนี่ยงุดหงิดตื่นเจ้ามาก็ต้องหาเรื่องละหาเรื่องนินทาหาเรื่องเล่าหาเรื่องในสิ่งที่บ่ดีแต่ถ้าคนที่เบิ่นทำความดีอันนี้ก็เป็นฝ่ายกุศล
นะผู้ใดที่มีใจสะอาดบริสุทธิ์ทำความดีตึงกายวาจาใจหมั่นฮือตานใส่บาตรทำบุญทุกวันบ่เคยขาดปั่มเพ็งศีลภาวนาเจริญสมาธิกรรมนี้ก็จะพอกพูนเพิ่มพูนอยู่ในใจฝังแน่นอยู่ในใจก่อให้เกิดเป็นอุปนิสัยที่ดีก็เป็นบุคลิกประจำตัวอันนี้เปิดห้องว่าอาจินกรรมฝ่ายกุศลถึงแม้การทำบุญในแต่ละครั้งก็คนนั้นเปิ่นก็จะมีปีตินะปีติคือว่ามันบันทึกอยู่ในใจจุ่มใจอยู่หันนะม่วนใจอยู่หันนี่ถึงแม้จะทำแล้วก็ตามผ่านมาปีแล้วเดือนแล้วกึดถึงเมื่อใดก็ปีติก็ยังเกิดขึ้นเมื่อทำบ่อยๆทำเป็นประจำทำจนใจตัวเก่าเกยกับคุณงามความดีก็มีปิติทุกครั้งที่ได้ทำอันนี้เปิ่นห้องว่าอาจินกรรมเหมือนกันแต่ว่าเป็นอาจินกรรมฝ่ายกุศลฝ่ายกุศลกับอกุศลนี่มันจะต่อสู้กันตลอดเวลาความดีความชั่วเนี่ยมันจะจักขยเยอใจเฮาจักไปทางดีก็ดีจักไปทางให้ก็ให้นะไผมีกำลังนักกว่ากันก็จะให้ผลก่อนเหมือนกับนักมวยปล้ำ2 คนที่ต่อสู้กันบนเวทีคนใดมีกำลังนักคนนั้นก็เป็นผู้ชนะการให้ผลของอาจินกรรมถึง2 ฝ่ายก็ยังได้กันฝ่ายใดมีกำลังนักก็ไปย่ำยีฝ่ายหนึ่งที่มีกำลังน้อยแล้วฝ่ายที่มีกำลังนักกว่าก็บังเกิดผลเป็นวิบากขึ้นมาทันทีดังเรื่องราวที่จะเล่าให้ญาติโยมทั้งหลายได้ฟังพอเป็นตัวอย่างเป็นอุทาหรณ์เรื่องนี้เกิดขึ้นในแผ่นดินของพระเจ้าทุตถคามมณีอภัยใจอภัยมณีนะพญาเจ้าเมืองทุตถคามณีอภัยพญาเจ้าเมืองนี้ครองราชอยู่ที่เกาะลังกาพระองค์ต้องการทำสงครามเพื่อปราบโจรทมิฬมีอยู่ครั้งหนึ่งที่พระองค์ได้รับความพ่ายแพ้เหล่าบรรดาเสนาอามาตย์ทหารหารทั้งหลายก็ล้มตายจำนวนนักพระองค์ทรงหันเหตุการณ์อย่างนี้ว่ามีความคับขันก็เลยเสด็จขึ้นไปหลังม้าตัวหนึ่งเสด็จหนีพร้อมกับพระพี่เลี้ยงคนสนิทแล้วก็มีอมาตย์ติดสอยห้อยตามไปคนหนึ่งชื่อว่าติดสะอมาตย์หนีไปบ้านเมืองแตกระสำระสายแล้วพระองค์ก็เสด็จขึ้นบนหลังม้าหนีไปถึงป่าใหญ่พระองค์ก็ทรงพักเหนื่อยหลังจากที่วรกายของพระองค์ก็ได้รับความบอบช้ำพระองค์ก็เกิดความหิวกระหายบอกให้อมาตย์ว่าจะได้ดีติดสะอมาตย์เป็นคนรอบคอบก็ตอบว่าก่อนจะหนีข้าศึกมาข้าพระองค์ได้นำอาหารใส่ขันทองคำแล้วก็ปกผ้าไว้ห่อผ้าไว้พอที่จะบรรเทาความหิวได้พระเจ้าข้าเสร็จแล้วอามาตย์ก็แก้ห่อผ้าปกออกมานำเอาอาหารออกมาถวายพระราชาเพื่อให้พระองค์ได้เสวยบรรเทาความหิวแต่พระราชาเป็นผู้มีศรัทธาตั้งมั่นในพระรัตนตรัยพระราชาก็บอกคืออมาตย์แบ่งอาหารไว้เป็น3 ส่วนก็ทำให้ติดสะอมาตย์เกิดความแปลกใจก็ตัดสินใจถามขึ้นมาว่าข้าแด่พระองค์บัดนี้เฮามีกันอยู่2 คนเหตุใดพระองค์จึงแบ่งอาหารออกเป็น3 ส่วนพระเจ้าข้าพระราชาเป็นผู้หื้อตานบ่เคยขาดก็เลยตอบอมาตย์ว่าท่านฮู้ก็ถ้าว่าเฮาบ่ได้ถวายอาหารบ่ได้ทานเนี่ย
เฮาก็ย่อมจะบ่บริโภคอันหยังเฮาต้องฮื้อตานเหี่ยก่อนแล้วเฮาก็กินอามาตย์ก็เลยเอ่ยขึ้นมาว่าในป่านี้มันป่าลึกซึกหนามีก้าสิ่งสารสัตว์เฮาจะไปซ่อหาพระคุณเจ้าได้ที่ไหนพระเจ้าข้าแล้วก็แบ่งอาหารที่มีอยู่น้อยเนี่ยแบ่งออกเป็น3ส่วนตามพระราชประสงค์ของพระราชาแล้วพระราชาก็ตรัสถามว่าเมื่อท่านแบ่งเรียบร้อยก็นิมนต์พระคุณเจ้าเฮากรรมเมื่อตรัสแล้วนะพระองค์ก็ทรงรับพระเนตรคือรับตาอามาตย์บ่ฮู้จะเนี่ยจะได้ดีจะไปนิมนต์ที่ไหนวัดที่ไหนอามาตย์นี่ก็เลยเตียวออกไปก็เอิ้นนิมนต์ตะโกนกลางป่าหั่นเลยแต่ก็บ่มีวี่แววที่จะมีพระรูปใดผ่านมาดังนั้นญาติโยมทั้งหลายโพธิยมลกติสสะมหาเถระเป็นผู้ที่มีกุลในพุทธศาสนาได้ฟังเสียงด้วยทิพยโสตตรวจด้วยญาณแห่งอรหันต์เจ้าพระมหาเถระนี้ก็ฮู้เรื่องราวถึงหมดก็ดำริในใจว่าจะไปโพธพระราชาเพราะว่าพระราชาพระองค์มีพระราชศรัทธาอย่างยิ่งเมื่อมหาเถระได้พิจารณาอย่างนี้แล้วก็เหาะขึ้นไปโดยฤทธิ์อรหันต์ปรากฏกายต่อหน้าพระพักตร์พระราชาพระราชาที่มีพระทัยเปี่ยมล้นด้วยความเลื่อมใสเมื่อพระราชาทอดพระเนตรหันพระมหาเถระปรากฏต่อหน้าแล้วมหาปิติก็แผ่ซ่านไปบ่ฮู้จบพระองค์ก็ทรงน้อมพระวรกายที่แสนจะอ่อนล้านี่ไปไหว้ไปนมัสการพระเถระแล้วก็บอกว่าขอพระคุณเจ้าจงรับภัตตาหารที่โยมตั้งใจถวายทานในยามยากถึงหมดนี้อย่าเป็นห่วงโยมเพราะโยมเนี่ยดีใจที่ได้ถวายอาหารมื้อนี้แด่พระคุณเจ้าอามาตย์กู้ใจหันพระราชาตัดสินใจถวายอาหารถึงหมดถึง2 ส่วนหันพญาเจ้าเมืองตาลก็เกิดปีติขึ้นมาเลยอามาตย์ผู้นี้ก็เลยตัดใจตัวเก่ายกตาลให้กับพระเถระพระเถระรับบิณฑบาตแล้วก็อนุโมทนากับพระราชากับอามาตย์แล้วก็เหาะปิกไปที่อยู่ตนเมื่อไปก็จัดแจงแบ่งภัตตาหารถวายแก่พระสงฆ์เป็นสังฆทานเพื่อให้ได้เกิดอานิสงส์แก่พระราชาแล้วก็อามาตย์เขาจะทานกันทานสังฆทานเนี่ยเขาต้องแปลงใจว่าทานไว้ให้กับหมู่สงฆ์ได้ใจสวยถ้าเขาไปทานเจาะจงอานิสงส์มันก็ได้น้อยแต่เขาทานแปลงใจของเขาเป็นของสงฆ์ก็ได้อานิสงส์มากมายเมื่อคอยหลังพระเถระไปความหิวที่ถูกปิติทับไว้เนี่ยมันบังไว้หน่อยความหิวก็แสดงออกมาแสดงอาการออกมาพระราชาก็ดำริในใจว่าจะเนี่ยอย่างใดถึงจะได้อาหารมาบรรเทาความหิวพระเถระก็อยู่ในวิหารปุ่นก็หู้ความคิดของพระราชาพระเถระก็เลยเอาอาหารที่เหลือจากภิกษุสงฆ์ใส่บาตรจนเต็มแล้วอธิษฐานแล้วก็เอาบาตรนั้นจ่งบนอากาศบาตรของพระอรหันต์เจ้าก็ลอยมามัดตกลงที่มือของพระราชานี่ญาติโยมตึงพระราชาตึงอามาตย์ก็เกิดความปีติแล้วก็เสวยอาหารหมดนั่นแล้วก็อยากจะตอบแทนพระเถระก็เอาผ้าเนื้อดีเอาใส่ในบาตรแล้วอธิษฐานเอาบาตรนั่นจ่งขึ้นบนฟ้าบาตรก็ลอยไปหาพระเถระนี่ญาติโยม
ประเดี๋ยวนี้เขาทำบุญทางอากาศกันก็เหมือนเดียวกันเนี่ยกะแต่เหมือนกับเหมือนกับปัญญาเจ้าเมืองทำบุญทางอากาศเอาบาตรจงไปเหมือนเขาทั้งหลายทำบุญเนี่ยเนาะทำบุญออนไลน์มันก็ใช่จะอย่างเดียวกันนี่เป็นบุคลาธิฐานเนอะเขาก็อุปมาอุปไมยแต่ในสมัยนั้นนี่เขาจะไปประมาณในอานุภาพของพระอรหันตานะมันบ่มีก็เขาไปประมาณอย่างอันไปปรามาสอย่างอันนี้มันบ่ดีเนาะต่อมาญาติโยมภาพแห่งการทำความดีครั้งนั้นก่อนย่าให้พระองค์มีความเชื่อมั่นในอานุภาพของบุญหักในการสร้างกุศลหลังจากที่มีกำลังดีแล้วก็รวบรวมกองทัพรวบรวมแผ่นดินเป็นปึกแผ่นพระองค์ก็ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาสร้างวัดสร้างวาสร้างเจดีย์วิหารแต่ความประทับใจในการทำความดีวันนั้นบ่มีวันลืมเลือนหายไปจากใจภาพตอนที่พระองค์ตาลในยามยากแก่พระเถระสิ่งนี้ได้สลักติดแน่นติดตาตรึงใจเหมือนเปิ้นสลักลงในแผ่นศิลาความดีเนี่ยทีนี้เมื่อพระองค์เข้าสู่วัยชราตามธรรมดาของสังขารตอนที่พระองค์ป่วยอยู่บนเตียงเป็นคนป่วยนะแต่ว่าพระองค์กลับเป็นคนป่วยที่สดชื่นหน้าตาเบิกบานถึงในยามที่มรณะภัยมาถึงอาจินกรรมฝ่ายกุศลก็บันดลให้พระองค์นึกถึงแต่ความดีที่ทำผ่านมานึกถึงบุญก็มาหนุนใจตอนที่ใกล้จะดับจิตใกล้สวรรคตเทวดา6จันทร์ฟ้าที่เฮาอู้กันน่ะ16จันทร์ฟ้า15จันทร์ดินเนี่ยมันบ่มีมันเป็นกรรมอู้แต่ที่ความจริงนี่คือเทวดาเนี่ยบนสวรรค์นี่นะเปิ้นมีเพียง6จันทร์ฟ้าตอนเนี่ยก็มาพอภพภูมิเฮานี่กะญาติโยมทั้งหลายเต้เปิ้นว่าภพภูมิ31ภูมิเนี่ยมันบ่จะมีหรอมัน16จันทร์ฟ้าเปิ้นอาจจะไปรวมถึงพรหมพุ่นกะเนาะญาติโยมเนาะเปิ้นอาจจะรวดไปถึงพรหมอรูปพรหมเปิ้นอาจจะกล่าวจะไปถึงตัวนั้นตัวนี่ญาติโยมนะมันบ่จะมีหรอก16จันทร์ฟ้ามันก็จะมีอย่างมนุษย์1สวรรค์6พรหม20อบายภูมิ4ก็มีแต่อย่างอบายภูมิ4เนาะญาติโยมทั้งหลายมันก็ไปมีอย่างนอกเหนือไปกว่านี้สูงไปกว่านั้นกับปนจากพรหมอรูปพรหมไปปุ้งกับพวกก็ไปเป็นไปนิพพานปุ้นกะนี่ศรัทธาพ่อแม่ศรัทธาญาติโยมมันบ่มีถ้าว่าเป็นเดรัจฉาน4ก็เป็นอบายภูมิ4ก็มีเดรัจฉานอสุรกายเปรตนรกอันเนี้ยเปิ้นฮ้องว่าทุกขติภูมิมี4มนุษย์เฮานี่อยู่กลางเนี่ยมนุษย์1สวรรค์6สวรรค์ก็มี6ดาวดึงยามาทุสิตานิมานลดีปรินิมัสสวัตตีตีก็แล้วก็คงจะพูดถึงรูปประพรมปุ้นก็16จันทร์รูปประพรมมันเปิ้นมีอยู่16จันทร์รูปประพรมถ้าเป็นอรูปประพรมนี่มี4จันทร์สังสารวัฏหรือว่าภพภูมิเนี่ยมี31ภูมิมนุษย์1อบายภูมิ4มนุษย์1สวรรค์6จตุมหาราชิกานี่เนาะ
แล้วก็ตัวขั้นระหว่างจตุมหาราชิกาถึงดาวดึงส์นี่เพิ่นก็จะมีเขาพระสุเมนเนี่ยแล้วก็เลื่อนจากดาวดึงส์ก็ยามาตุสิตานิมานนารดีปละนิมิตสวัตตีสูงกว่าจันทร์ปละนิมิตสวัตตีนี่ก็เป็นรูปประพรมภูมิมี16แล้วก็อรูปประพรมมี4อู้นี่นี่คนเท่าก็งงหมะเอาก็ลืมไปเหี้ยเนาะฟังบอกเป็นความรู้ทีนี้ก็เมื่อใกล้จะสวรรคตนี่เทวดาถึง6ชั้นนี่ก็มาทูลเจิญให้ไปอยู่ตัววะให้พระราชาไปอยู่ตัวพระราชาก็น้อมนำใจที่จะอุบัติเกิดขึ้นในสวรรค์ชั้นดุสิตก็ไปชั้นดุสิตทันทีนะด้วยหมายใจว่าชั้นดุสิตจะเป็นสวรรค์ชั้นที่ประเสริฐกว่ากู้ชั้นเนาะเพราะว่าเป็นที่ประทับของโพธิสัตว์ทั้งหลายโพธิสัตว์เวลาเปิ้นปั่มเป่งเต็มเปี่ยมแล้วก็เปิ้นก็ไปอยู่บนสวรรค์ชั้นดุสิตปูนโลเปิ้นรอลงมาเกิดบัดเดียวพระพุทธเจ้าองค์เก่าก่อนที่เปิ้นมาเนี่ยพระพุทธเจ้าจะมีกับสมณโคดมเฮานะมีเป็นปันพระองค์ก่อนหน้านั้นเปิ้นเป็นโพธิสัตว์เปิ้นก็อยู่สวรรค์ชั้นดุสิตนะบรรดาโพธิสัตว์เจ้าทั้งหลายเนี่ยฉะนั้นอาจินกรรมฝ่ายกุศลก็ส่งผลให้ปัญญาเจ้าเมืองมีใจผ่องใสแล้วก็ไปอุบัติเกิดขึ้นในสวรรค์ชั้นดุสิตนี่ญาติโยมจากเรื่องราวที่เล่าให้หมู่เฮาทั้งหลายได้ฟังเนี่ยเฮาจะหันว่าอาจินกรรมที่เฮาทำอย่างสม่ำเสมอจะมีผลต่อการเปลี่ยนภพเปลี่ยนภูมินะคือสิ่งที่เฮาทำไว้จนเกิดความเกยเนี่ยความเกยชินเนี่ยจะปรากฏเป็นกรรมารมณ์ก่อนที่เฮาจะละสังขารที่เฮาจะละร่างกายตัวเนี้ยเมื่อใจเฮาคุ้นเคยกับสิ่งใดสิ่งนั้นก็จะมามีบทบาทต่อระหว่างรอยต่อชีวิตของเฮาก่อนที่เฮาจะลับตาจากโลกนี้ฉะนั้นญาติโยมจะไปคิดว่ามันบ่ใช่บ่สำคัญนะมันสำคัญเลยทีเดียวเฮือเฮามันสั่งสมอาจินกรรมฝ่ายกุศลเฮือนักยังก็ตามที่พ่อแม่บรรพบุรุษปู่ย่าตายายเฮาเปิ้นคิดว่าดีเปิ้นบอกคือเฮาอย่าเอาทำทานศีลภาวนาสร้างบุญสร้างบารมีสร้างความดีกันไปเฮาบ่ต้องเอาหยังมาเป็นข้อแม่ข้ออ้างบ่ต้องเอาหยังใดๆมาเป็นเงินไขเป็นข้ออ้างในการที่บื้อเฮาได้ทำความดีเนี่ยญาติโยมเมื่อเฮาทำกุศลอย่างดีทำความดีเต็มที่ญาติโยมครูบาอาจารย์แม้กระทั่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเปิ้นก็รับประกันเลยบ่ไปสู่อบายแน่นอนเนี่ยญาติโยมเนี่ยมันประพฤติปฏิบัติปั่มเป่งปฏิบัติไปเนี่ยบุญกุศลก็จะเกิดกับเฮาทุกคนเนาะวันพวกนี้นี่ก็วันพวกนี้ได้ตื่นเจ้าน้อยนะเนาะวันพวกนี้นี่ก็เจ้ามืดนี่มาฟังเรื่องมหาสุบินของพระพุทธเจ้าวันพวกวันการถ้าบ่มีอย่างผิดพลาดนะถ้าลูกเจ้านะตี 3 ถึงตี 4 เกิงเนอะวันพวกนะมาฟังเรื่องมหาสุบินของพระพุทธเจ้านี่เนาะแล้วก็ตี 4 เกิงวันพวกนี้ก็เป็นวันการก็ฟังท่านสาธิตธีระปัญโยสถาบันธรรมภิวัตรอำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปาง
ซึ่งท่านก็จะมาจัดรายการให้กับญาติโยมทั้งหลายได้ฟังในเวลาตีสี่เกิงถึง7 โมงแล้วก็สำหรับการดำเนินรายการภาคกลางวันบ่าย3 ถึง 5 โมงนี่ก็อาตมาเขาก็จัดสรรปันเวลากันไว้วันจันทร์วันการนี่ก็เป็นท่านชัยวัฒน์นาคเสโนหรือว่าตุลุงยองวันพุธพัดศุกร์นี่อาตมารับผิดชอบนะเมื่อวันนะบ่าย3 ถึง 5 โมงวันพุธอาตมาสนทนากับท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีส่วนวันพฤหัสบดีก็ยกเวลาให้กับท่านสมชาติชาตปัญโยอุทยานธรรมพระสุนทรมุนีท่านก็จัดเวลาไว้เป็น2 ช่วงแรกท่านจัดรายการช่วงที่2ก็ถวายเวลาให้กับท่านพระครูสิริธรรมบัณฑิตผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางท่านผอ.วิทยาลัยสงฆ์นครลำปางท่านดำเนินรายการเนาะก็จะสมบูรณ์เต็มที่ก็เนี่ยตั้งแต่เดือนกันยาไปเนาะวันพฤหัสบดีที่1ก็เริ่มต้น1เริ่มต้น1กันยานี่เนาะทุกวันพฤหัสบดีผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางท่านพระครูสิริธรรมบัณฑิตด็อกเตอร์ท่านจะมาจัดรายการร่วมกับเครือข่ายคลื่นสีขาวเฮาทุกวันพัดเวลา 16 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกานะแต่ถ้าว่าท่านมาหาเปิ้นเน็ตหน่อยเปิ้นเดินทางเปิ้นก็จะถวายเวลาให้กับท่านพระครูสิริถึง2 ชั่วโมงก็แล้วแต่เปิ้นจะบริหารกันก็ถึงยกวันนั้นเพื่อเปิ้นไปส่วนวันศุกร์นั้นอาตมาก็มาปะญาติโยมทั้งหลายนะถ้าเป็นเมื่อเจ้าอย่างนี้อาตมาก็มีเวลาในตี 5ก็มีวันจันทร์วันพุธแล้วก็วันพัดเนาะวันการนี้ท่านสาธิตส่วนวันศุกร์เมื่อเจ้าอย่างนี้ก็ท่านพระครูชลทานพิทักษ์วัดแม่ฮ่องไคกับท่านอาจารย์ไมตรีเคเวสโกถ้าเป็นเมื่อแรงญาติโยมอยากจะฟังตอนเย็นเมื่อแรงก็ตั้งแต่ 18:10 นาทีจนถึง 2 ทุ่มอันนี้วันเสาร์วันอาทิตย์อาตมารับผิดชอบส่วนวันพัดวันศุกร์ก็ตุลุงยองหรือว่าท่านชัยวัฒน์นาคเสโนเปลี่ยนกันเปิ้นก็ทำหน้าที่แทนท่านพระครูปริยัติชัยวัฒน์วัดสันมณะท่านพระครูเปิ้นอาพาธบ่สามารถจัดรายการได้เตื้อถ้าท่านพระครูเปิ้นสะดวกจัดรายการเปิ้นก็จะมาจัดตามปกติเมื่อแรงส่วนเมื่อคืนนั่นก็อาตมาก็จะมีวันพุธต้นเดือนแล้วก็วันพุธสุดท้ายของเดือนเนาะเมื่อคืนนะ วันพุธต้นเดือนนี่ก็ถวายให้กับท่านอาจารย์ไมตรีเคเวสโกอาตมาเข้ารายการ1 ชั่วโมงแล้วก็วันพุธสุดท้ายของเดือนก็เดือนสิงหาคมนี่ก็วันที่31นี่ก็ปะกันวันพุธเมื่อคืนนะวันพุธเมื่อคืนนี่ก็วันพุธที่31นี่ก็อยู่ด้วยกันตลอด2 ชั่วโมง2 ทุ่มถึง 4 ทุ่มอันนี้ก็แจ้งญาติโยมทั้งหลายระยะหลังมานี่อาตมาก็พยายามจะถวายเวลาให้ครูบาอาจารย์เปิ้นเนาะให้ญาติโยมได้ฟังอันอย่างที่หลากหลายจะเตือกก็เมื่อค่ำเมื่อคืนก็ละเลยสถานีเปิ้นเพราะว่าเมื่อคืนนี้สถานีเปิ้นฮับหลายตี้ประเด็นนี้ก็เพิ่มเข้ามาเป็น26 สถานีเมื่อคืนแต่อาตมาบ่ได้มาดำเนินรายการเลยท่านที่เปิ้นตั้งใจถวายเวลาเปิ้นก็แจ้งบอกว่าท่านพระครูเข้ารายการพ่องเปิ้นอุตส่าห์เอาเวลาให้ท่านเองก็ไปจัดสรรปันเวลาให้พระคุณเจ้ารูปอื่นความจริงอาตมาก็ใครให้ญาติโยมได้ฟังอย่างที่หลากหลายนั่นนะแต่ก็เป็นอย่างก็ปฏิบัติไปตามแนวที่เปิ้นแนะนำบอกไว้ก็อาจจะเข้าสักเกินชั่วโมงเนาะอาจจะสักเกินชั่วโมงถ้าบ่ได้ไปไหนนะแต่ละวันเมื่อคืนนะเข้าสักเกินชั่วโมงแล้วก็จากนั้นก็เข้าสู่รายการครูบาอาจารย์เปิ้น2 ทุ่มเกินอีนะปรับใหม่ก็บางอัน
เจ้าของสถานีผู้อำนวยการเปิ้นน้อยใจโอ้เอาเวลาให้ท่านอาจารย์ถ้าอาจารย์มาอู้เลยก็มาอ่านจะเอาเวลาคืนเนอะก็ดักปิ้งตึงหมู่เนอะ ก็น่าก็บ่ได้ออกสักตนเพราะว่าเจ้าของสถานีแต่ละที่โดยเฉพาะเครือข่ายของคุณโยมดารุณีเนี่ยเปิ้นมีความเปิงใจพอใจเต็มใจที่จะยกเวลาให้กับครูบาอาจารย์แล้วเปิ้นก็ฮู้จักมักเกยอาตมาก็รับเวลาที่เปิ้นยกฮือนั่นก็เอามาจัดสรรให้ครูบาอาจารย์วันจันทร์ตนนี้วันการตนนี้วันพุธตนนี้วันพัดถึงวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ปุ่น7 วันถึง7 วันตลอด 2-3 ปี 4-5 ปีมานี่แล้วเนาะโอ้ถ้าเราคิดเป็นมูลค่าของเงินแต่ละชั่วโมงเนี่ยโอ้เปิ้นก็จะได้ไปเท่าใดล่ะเนาะแต่ว่าเปิ้นเอาเวลานั้นมาถวายมาฮื้อกับครูบาอาจารย์พระสงฆ์ทุกเจ้าพระนายได้อู้ธรรมะฮื้อกับศรัทธาญาติโยมเฮามาเจ้านี่ก็เหมือนกันหลายคลื่นหลายสถานีที่เปิ้นประกอบธุรกิจแต่ว่าเปิ้นใจดีเปิ้นเอาเวลานั้นมาทำบุญเจียดเวลาอันมีค่าโดยเฉพาะมาเจ้าเนี่ยมันเป็นเวลาที่โอ้คนเปิ้นติดธรรมะกันเอาล่ะเนาะจะได้นั่นก็ขอบคุณทุกคลื่นทุกสถานีขอบคุณศรัทธาญาติโยมที่ตั้งใจฟังกันใครจะโทรมามาจากก็ปั่นเวลาให้10 นาทีสุดท้ายที่หมายเลข0998366322 ไผจะจะแจ้งผลการรับฟังอยู่ใกล้อยู่ไกลอยู่ที่ไหนจังใดก็เจริญปอนโทรเข้ามาร่วมรายการกันได้บางท่านก็โทรมาแรงบัดตันโทรมาเจ้าบัดตันก็โทรมาคืนเมื่อคืนนี้จำตันลู่กันหลายมาเจ้านี่ก็ยังแควนน้อยบางคนก็ยังบ่ลูกเตื้อเฮาก็บ่ได้ศูนย์นะเวลามันได้ศูนย์กัน0998366322อ้าวรับก่อนจะเลินปอนอ้าวโทรจากที่ไหนนี่คลองเหนือเจ้าแม่คลองเหนือฟังท่านสมมติตี 3มาแล้วฟังตี 3เป็นท่านสมชาตินะโมทนาเนอคนน้อยคนน้อยเวลามีน้อยเหลือแถม8 นาทีกำเดียว104นี่ก็ฟังหลวงพ่อพระครูวิสิตศิลาพรวัดวังสิงห์คำส่วนเครือข่ายขึ้นสีขาวก็ฟังท่านพระครูสังวรศิลาภิลักษ์วัดชายมูลตำบลแม่ก้าอำเภอสันปะตองจังหวัดเชียงใหม่เป็นประจำทุกวันจันทร์นะท่านพระครูเปิ้นก็มาเทศน์ธรรมให้ญาติโยมเมื่อจันทร์แล้วนี่เสียงบ่ค่อยดีเสียงไม้เสียงถ้าจะเป็นตะสายไม้ท่านพระครูโอ้ดังจี้ดังโวว่าก็อดทนฟังกันไปจันนี้ท่านพระครูคงจะแก้ไขแล้วนะบางครั้งบางทีก็สายไม้เปิ้นระบบสายไม้บางทีเขาเคลื่อนอย่างน้อยมันก็ไปดังบีวอเจริญพรอาจารย์เจ้าฟังอยู่เด้อแม่ไล่ภาพเดชะฟังอยู่เจ้าโมทนาแม่ไล่สายต่อไปเจริญพรเจ้ากับพระเจ้าท่านพระครูเจ้าโทรจากที่ไหนแม่ขันแก้วปลาแดงเจ้าแม่ขันแก้วปลาแดงปลาแดงโอ้เจ้าแม่อายเนาะเจ้าปลาแดงแม่อายเจ้าฟังอยู่เจ้าแต่บ่ได้โหเป็นยังล่ะมนไหนก็โทรมา
เมินไหนโทรมาเตือนเจ้าฟังอาจารย์สมชาติมาแล้วเจ้าโมทนาเจ้าเป็นกำลังใจให้ฟังพระปูนะเจ้าสายต่อไปเจริญพรโทรจากที่ไหนฮะสีโพธารามเจ้าสีโพธารามโอ้วันนั้นมาเรามนทาก่อนฮะมาจานห้องน้ำตัวอาจารย์อินคำก่อนบ่ได้ไปโอ้เปิ้นจะมาแห่มกรรมวันที่12ตุลามาเอวเนอะวันนั้นหมู่หนองแฝกหมู่สีโพธารามมาจัดหลายลูกโอ้เปิ้นมากันนักหนองแฝกก็อยู่ทั้งที่อ๋อเปิ้นปากันมาหลายหัววัดเหรอหลวงพ่อรองเจ้าคณะอำเภอท่านมหาอภิวัตรฮะตุลุงก็มาลองถามเขาพ่อกะไผไปพ่องว่านั่นอีกอ่ะยินดีเนอะก็น่าคิดถึงว่าสีโพธารามก็อู้ปนไอ้แม่เขาก็ฟังท่านโลยน่ะมีโยมมาตักอยู่2-3ท่านฟังอยู่วันนั้นเปิ่นมาจานห้องน้ำกับท่านอาจารย์อินคำวัดหนองแฝกแล้ววันที่12ตุลานี่เปิ้นก็จะป้ากันมานักมาหลายหลวงพ่อรองเจ้าคณะอำเภอสารปีก็มาโอ้หลายตนหลายองค์มาวันนั้น9ตนที่เรามนทาไว้นะใจวัดปัตตังเลินนะมาที่เรามนทาพุทธ09983666322เจริญพรเจริญพรนมัสการจ้าโอ้ยายพรล่องวัวแดงฟังทางหาเจ้าเลยนะรับละบ่บ่รับละกะบ่รับละเปิ้นกะรับละโมทนาเจริญพรสายต่อไปจากที่ไหนห้วยใส่ครับห้วยยาใส่เมืองลี่ฟังชัดชัดเจนดีครับชัดเจนเนาะครับอนุโมทนาสาธุเจริญพรติดแล้วกราบนมัสการเจ้าโทษจากที่ไหนจะเรียงบอกว่าแม่ล่าพรบ้านแม่ล่าพรแม่ล่าพรบ้านป่างิ้วเวียงป่าเป้าอยู่ดีมีสุขเอาคนน้อยเนาะเวลาก็ไล่มาติ๊กๆเมืองน่านอย่างดักปิ้งฮะวังนี้เจริญพรลำปางก้านโลนี่ฮะอยู่ไหนอยู่ที่ไหนเจริญพรอย่างได้กับเจ้าฮะน้องแก้มบุ๋มเจ้าน้องแก้มบุ๋มน้องแก้มบุ๋มมันน้ำโตแม่กลางอ่ะฟังตุลุงเหมือนกันรู้นี่เนาะแล้วบัดตันสักเทื่อโทมตันสักเทื่อรับลูกเจ้าเป็นใดรับลูกเจ้าเป็นใดรับลูกเจ้ากินผักต่างตายรับลูกผัดรับลูกผัดกินผักต่างตายอันก็ได้หลายลูกควายได้น้อยลูกเจ้าได้หลายลูกควายได้น้อยฟังตัวอันไม่เป็นกำลังใจมาได้อันก็เป็นวันจันทร์มาได้เนาะวันนี้เนาะต้องไปเรียนหนังสือเก่งๆเนอะอยู่ดีมีสุขน้องแก้มบุ๋มเราอ่อนก็ฟังรู้นี่ได้ทุกวัยรู้นี่รุ่นน้อยถึงรุ่นใหญ่เราอ่อนเขาฟังกันมาเดี๋ยวนี้พ่องก็ใหญ่เป็นเบาเป็นสาวไปนักไปเจริญพรจากภาษาทำสักครูเจ้าโทรจากที่ไหนแม่สิกูตั้งแต่ทุระบ้านเราเลย
แม่ ของ ศรี มัน กุล เป้าอำเภอเมืองจังหวัดลำปางเจ้า มาเป็นตัวแทนเปิ้นเกือบบัดตันเกือบบัดตันเกือบบัดตันเนาะสาธุหมดเวลาหมดอ่ะเจริญพร เอาไว้เจอเจ้าเมืองลีนะเจ้า เมืองลีเมืองลีก็มาแม่อำพรหลังอำเภอ เจ้าไม่ได้โทรมาเมื่อแล้วแต่ว่าฟังตลอดเจ้า สาธุเจริญพรเจริญพร มาเจอกันเจ้าอันนี้แม่ดาราหนองแฝก โอ้แม่ดาราวันนั้นมาก่อ เจ้า ฮะ นอนนี่แม่พิดหวังสักกล่อมเนาะหลังหน้าโอกาสหน้าคงจะมีบุญบ้างเนาะ วันที่12เนอะ ของเป็นต้นทานคำไป ต้นมานะกะวันที่12ตุลาพุ่นกะ ตุลาแถมกรรมเนาะ ตุลานี่ท่านอินคำเปิ้นมานะมาโดยเปิ้นกะ หรือท่านก็เทศม้วนหรือแม่ฟังตั้งแต่ปูนแล้วนะท่านสมจัดมาแล้ว มากะวันที่12ตุลาเนาะ โอเคก็ถึงยอดเยี่ยมแท้ๆเลยเนาะ โมทนาเนอ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงของท่านแต่เนื้อแต่ตัวเนอสอนเจ้าแม่ไปอย่างเงี้ยม้วนอกม้วนใจเจ้าได้บุญกับบุญจูนแม่เขาตัวเป็นสิริมงคลเข้าบ้านเข้าจองแม่โอ้ยยกมือไหว้จ้าสุนะเจ้า อนุโมทนา เจ้ากราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเจ้า ลาไปก่อนญาติโยมใจก็ใครอู้กับญาติโยมไปติ๊กๆแต่ว่าเวลาเป็นตัวกำหนดลาไปก่อนโชคดีมีใจอายุวันโนสุขังปลังท่านกำลังติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนาแห่งชาติและสังคมคลื่นเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมระบบ FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์รายการต่อไปเป็นรายการ